กันที่เก้าไปเป็นตีเรียบร้อยแล้วกันที่10ยังบ่มีเจ้าศรัทธาตัวเน้อไผ่แค่ตาลทำกันที่10นี่สักกบันนี่43คาถาเนาะคนใดเกิดปีลักกาหรือปีไก่นี่ตาลทำกันที่10เนอสักกบันบ้านเฮาปนอปีเล่า ยังบ่มีเจ้าศรัทธาแต่กันที่11กันมหาราช69คาถาคนที่เกิดปีจอไผแค่ตาลทำปีจอมหาราชนี่โอ้ได้อานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่เนอะคำว่ามหาราชนี่ถือว่ายิ่งใหญ่ใครเป็นเจ้าภาพก็โทรมาบอกได้เนอะอยู่ต่างบ้านต่างจองโอ้อีแม่ใครฮับกันนี่ฮะเกิดปีจอก็แจ้งความจำนงมาได้ที่ฟังรายการอยู่หรือว่าจะให้จะหอมตามจิตเจตนาศรัทธาคิดได้ค่อยใจตึงก็มาฮับเป็นเจ้าภาพได้ส่วนกันที่12นี่มีเจ้าภาพละคือคุณโยมคุณแม่ทัศนียาวังพฤกษ์ได้มาขอรับเป็นเจ้าภาพกันชกติเนาะกันที่12นี่มีอยู่ด้วยกัน36คาถาเป็นกันจตาปีเกิดปีใกล้หรือว่าปีกุลปีกุลหรือว่าปีหมูศรัทธาคุณแม่ทัศนียาวังพฤกษ์ได้รับเป็นเจ้าภาพกันที่13นี่กันละกอนี่เป็นเรียกว่ากันจยมงคลนี่ยังบ่มีเจ้าภาพตัวเน้อไผกึดจะได้ค่อยจะตึงก็มารับเป็นเจ้าภาพได้ตลอดเวลาตลอดวันเน้อกันใหญ่นี่เปิ้นเอากันละ 3,000 บาทเน้ออย่ามานั่งสืบโหราจตาตยโอ้ตุเจ้าเปิ้นประพรมน้ำพระพุทธมนต์แต่ศรัทธาญาติโยมที่อยากจะเติมบุญต่อบุญเสริมบุญก็สามารถที่จะไปปักตามต้นตามกันโอ้ตาณบดีผู้ใจบุญมาลาท่านอาจารย์สังวรโอ้เอากันสุดท้ายละกรใจยะมงคลดิถีแท้ๆขอช่วยบอกชื่อเตเนอโอ้สาธุสาธุบุญใหญ่บุญหลวงมาแล้วนะบุญก้ำบุญจูแห่งศรัทธาประกาศอนุโมทนาแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลมาขอฮับกันสุดท้ายละกัน13กันละกรหรือว่านครกันนี่โอ้กำเดียวกันละกรเตศนี่ก็ฝน5 แก้ว7ประการนี่จะตกลงมาละนะโอ้ไผข้าได้ฝน5 แก้ว7ประการนี่ก็มาเนอะมานั่งฟังธรรมกันสุดท้ายเนอะก็ประมาณพุ่นนะทุ่ม2 ทุ่มว่าเนอะทุ่ม2 ทุ่มว่าเนอะกันสุดท้ายนะโอ้ตอนนี้ฝน5 แก้วนี่ตั้งเข้าละเนอะตั้งเข้าละ3,000ละเนอะโอ้อนุโมทนาสาธุกับคุณโยมที่เป็นตาณบดีคือคุณโยมอภินันท์คุณโยมธนพันธ์สิริโยธิพันธ์โอ้อันนี้เป็นเจ้าของร้านนนทพันธ์การพิมพ์เนอะสาธุสาธุโอ้ได้มาฮับบุญกันที่13เด้อขอปัตตาอนุโมทนากับคุณโยมพินันคุณโยมธนพันธ์สิริโยธิพันธ์เจ้าของผู้จัดการร้านนันทพันธ์การพิมพ์ได้มาขอฮับบุญเป็นเจ้าภาพไปแล้วกันที่13คือกันละกรหรือว่านครยังเหลือกันที่11กันที่10กันที่8กันที่6เน้อเชิญชวนศรัทธาญาติโยมเน้อในช่วงนี้ก็ปักตามกำลังศรัทธาได้เน้อใครเกิดปียังก็ไปปักติดต้นคาหันได้เน้อตั้งเหนือวิหารนี่ในพระวิหารได้ตั้งต้นกันเอาไว้เชิญชวนศรัทธาญาติโยมได้ปักปัจจัยต้อยกันตามเฮาเกิดปีอายังก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมทำบุญต้อยกันเน้อต่อไปก็จะได้อาจารย์ท่านอาจารย์สังวรฟองคำได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนศรัทธาญาติโยมตั้งบ้านก็ดี
ตั้งในวัดเฮานี่ก็ดีเนอะจะได้ไปฉันภัตตาหารเพลอาจารย์ชัดพัฒน์ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องสาธุชนทุกท่านที่อยู่ในวัดพระสิงห์วรมหาวิหารและที่กำลังรับฟังอยู่ต่างบ้านนะครับในขณะนี้พ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านกำลังรับฟังการถ่ายทอดการเทศน์ธรรมมหาชาติ13กันครับพี่น้องครับของวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโดยมีโรงเรียนธรรมราชศึกษาร่วมกับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับได้จัดเทศมหาชาติ13กันในวันนี้นะครับซึ่งก็ได้เริ่มมาตั้งแต่เจ้าแล้วครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งขึ้นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ FM 96 เมกะจุด0 เมกะเฮิรตซ์นะครับด้วยความอนุเคราะห์ของพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพและคลื่นที่2ที่กำลังถ่ายทอดเสียงอยู่ในขณะนี้คือคลื่นวัดฝ่ายหินครับพ่อแม่พี่น้องครับ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ด้วยความเมตตาอนุเคราะห์ของด็อกเตอร์พระครูปริยัตยานุศาสตร์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่และท่านพระครูวิสุวัฒน์ท่านผู้อำนวยการคลื่นวัดฝ่ายหินเชียงใหม่นะครับและนอกจากนั้นยังได้ทำการถ่ายทอดสดภาพทางช่อง YouTube วัดฝ่ายหิน2นะครับพ่อแม่พี่น้องครับท่านที่บ่มีโอกาสได้มาสดับตรับฟังในพระวิหารวัดพระสิงห์ในวันนี้ก็ท่านก็ยังสามารถที่จะรับฟังได้ตั้งคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่และนอกจากนั้นก็ดูการถ่ายทอดสดตั้งช่อง YouTube วัดฝ่ายหิน2นะครับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านครับโอกาสนี้ขอประกาศและอนุโมทนาคุณสุรัตน์สวัสดีจันรัตน์ครับร่วมทำบุญปีเกิดปีมะเสงอีก200 บาทครับขอบคุณและอนุโมทนาขอบุญกุศลที่คุณสุรัตน์สวัสดีจันรัตน์ได้ร่วมกระทำบำเพ็ญในครั้งนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยโดนบันดาลให้ท่านมีความสุขความเจริญสมบูรณ์พูนผลในสิ่งพึงปรารถนาตราบชั่วกาลนานเทินนะครับและนอกจากนั้นขอบคุณและอนุโมทนาครับคุณพยงสีทองบริจาคบำรุงการศึกษาของสามเณรโรงเรียนธรรมราชศึกษาจำนวนเงิน10,000 บาทครับขอบคุณและอนุโมทนาเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ที่คุณพยงสีทองได้ร่วมบริจาคจตุปัจจัยบำรุงการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรโรงเรียนธรรมราชศึกษาจำนวน 10,000 บาทครับและก่อนในวันนี้เช่นเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องครับได้รับความอนุเคราะห์จากกลุ่มญาติธรรมรายการธรรมะรับอรุณโดยท่านพระครูอุปถัมภ์ภกิจโกศลอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรได้มาตั้งโรงทานนะครับบริการเครื่องดื่มตลอดงานตั้งแต่ตี 5มาแล้วนะครับและก็จะบริการเครื่องดื่มไปให้กับญาติโยมศรัทธาที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลมาร่วมอนุโมทนามาฟังธรรมในวันนี้ไปจนถึงหมดเวลาการถ่ายทอดนั่นก็คือประมาณ20 ทุ่มนะครับเพราะนั้นก็ขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านเรามาร่วมกันรับฟังสดับตับฟังเพื่อเป็นอานิสงส์ติดตัวหมู่เฮาไปนะครับในการสดับตับฟังพระธรรมเทศนาเทศมหาชาตินั้นก็เป็นเรื่องที่ยากมากกว่าเขาจะได้สดับตับฟังครบ13กันครับพี่น้องครับในวันนี้ก็ได้เทศไปแล้วทั้งหมด5กันด้วยกัน
5 กันด้วยกันนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ครับพ่อแม่พี่น้องครับในการเทศมหาชาติในวันนี้นั่นก็เพื่อจะได้นำจตุปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องบอกว่าจะอยู่ที่วัดพระสิงห์ในพระวิหารหลวงนี่ก็ดีหรือว่าอยู่ที่บ้านกำลังรับฟังการถ่ายทอดอยู่ก็ดีนะครับวัตถุประสงค์นั้นก็เพื่อจะได้นำจตุปัจจัยบำรุงสนับสนุนการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษานะครับพ่อแม่พี่น้องครับโรงเรียนธรรมราชศึกษานั้นเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาคือการศึกษากับลูกๆหลานๆของเฮาที่บ่มีโอกาสได้ไปเข้าในโรงเรียนที่เปิ้นเก็บค่าเล่าเรียนแพงนะครับบ่มีทุนค่าใช้จ่ายมากมายก็มาเข้าศึกษาที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาโรงเรียนแห่งนี้คือการเล่าเรียนฟรีทั้งหมดนะครับบ่เก็บค่าเล่าเรียนแม้แต่บาทเดียวและนอกจากนั้นก็ยังมีทุนสนับสนุนในเรื่องของอาหารกลางวันนะครับต่างๆอุปกรณ์การเรียนการสอนทุกอย่างฟรีทั้งนั้นนะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ท่านได้เดินทางมาแล้วอย่างวัดพระสิงห์แห่งนี้มาร่วมสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติ13 กันในวันนี้ก็ขอเชิญนะครับในวันนี้โดยการประสานงานของท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุอานนท์ปัญญาปโชโตท่านเป็นเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่และในนามของศิษย์เก่าโรงเรียนธรรมราชศึกษาท่านพระครูสมุอานนท์ท่านจบจากโรงเรียนธรรมราชศึกษาไปนานหลายปีแล้วนะครับแต่ก็บ่ได้ลืมสถาบันเดิมของท่านมีเวลาและโอกาสจะก็ได้กลับมาช่วยการพัฒนาหาทุนหาอุปกรณ์นะครับสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาโรงเรียนธรรมราชศึกษาเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านขอเชิญนะครับได้มาร่วมกันในการสดับตรับฟังพระธรรมเทศนามหาชาติ13 กันนะครับจากนั้นสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับตอนนี้การเทศนะครับขอเชิญพี่น้องที่จะมารับเป็นเจ้าภาพการเทศเหลือ3 กันครับพี่น้องครับตอนนี้เหลือกันที่8ชื่อว่ากันกุมารกันที่10สักกบันนะครับแล้วก็กันที่11มหาราชสำหรับพี่น้องที่มีเอากุมารนะครับขอเชิญนะครับพี่น้องมาบูชาเหลืออีก2 กันนะครับเหลืออีก2 กันที่จะรับเป็นเจ้าภาพกันละ 3,000 บาทนะครับเขียนชื่อด้วยนะครับจะได้ประกาศอนุโมทนาตอนนี้ของคุณพี่รับกันที่8นะครับกันกุมารตอนนี้มีคุณพี่รับไปแล้วนะครับกันกุมารนะครับคุณพี่มี101พระคาถาสำหรับผู้บูชากันกุมารนั้นย่อมประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาครับครั้นตายได้เกิดในฉกามาพจรสวรรค์ในสมัยพระศรีอริยเมตไตรมาอุบัติก็จะได้พบศาสนาของพระองค์ได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์แล้วก็จะบรรลุพระอรหัตผลตอนนี้คุณพี่เจ้าภาพมีเจตนาศรัทธาแรงเหลืออีก2 กันนะครับเจ้าวาดที่ท่านครับไปเลยครับเชิญตอนนี้ก็มีท่านเจ้าภาพจะมาถวายหนังสือครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาไว้กับวิหารแห่งนี้ขอเชิญท่านได้นำไปถวายกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระเทพสิงหวราจารย์ที่กุฏิท่านนะครับที่สำนักงานของท่านได้ตอนนี้เลยครับครับพี่น้องสาธุชนที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้เหลือเจ้าภาพแถม2 กันนะครับที่ยังบ่มีเตื้อพี่น้องที่รับฟังจากต่างบ้านจะมีเจตนาศรัทธาจะรับเป็นเจ้าภาพในการเทศในวันนี้แถม2 กันนะครับพี่น้องศรัทธาที่เคารพครับกันที่10ชื่อว่ากันสักกบันนะครับยังบ่มีเจ้าภาพเตื้อเนอกันละ 3,000 บาทจตุปัจจัยทุกบาททุกสตังค์ที่พี่น้องร่วมรับเป็นเจ้าภาพผู้จากันเทศ
ในวันนี้นั้นจะนำเข้าสมทบในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาซึ่งมีทั้งนักเรียนบรรพชิตและก็คฤหัสถ์เรียนด้วยกันเนี่ยนะครับตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6นักเรียนล้วนมาจากครอบครัวที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการจะส่งลูกๆหลานไปเรียนโรงเรียนที่ใหญ่ๆแล้วก็ค่าการศึกษาค่าเทอมแพงเนี่ยนะครับบ่สามารถที่จะจ่ายได้ก็จะเอาลูกๆหลานมาเรียนที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาแห่งนี้ซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดพระพุทธศาสนาครับก็ขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวัดพระสิงห์วันนี้แล้วมีเจตนาศรัทธาจะร่วมบุญร่วมกุศลในการเป็นเจ้าภาพถวายพัฒนาในการเป็นเจ้าภาพในการเทศมหาชาติ13กันในวันนี้นะครับตอนนี้ได้แสดงพระธรรมเทศนาไปแล้ว5กันครับพี่น้องครับก็ยังเหลือแถม2กันที่ยังรอน้ำจิตน้ำใจจากพี่น้องจะมารับเป็นเจ้าภาพนะครับชื่อว่ากันสักกบันนะครับและก็กันมหาราชกันที่11สำหรับกันสักกบันกันที่10นั้นนะครับมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน43พระคาถานะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ที่บูชากันสักกบันนั้นจะได้เป็นผู้เจริญด้วยราภตลอดจนจตุรพิธพรตั้งที่อายุวันนะสุขภระตลอดกาลนะครับขอขอบคุณและอนุโมทนาครับคุณย่าเฉลียงงามสง่าร้อยตำรวจตรีวันชัยคุณวรนุชงามสง่า10ตำรวจตรีหญิงมนัสวีงามสง่านะครับร้อยตำรวจตรีวิสรุตงามสง่านางสาวพันประพรคำแหงฤทธิ์นางสาววรรณพรยมนารับเป็นเจ้าภาพบูชากันเทศกันกุมารกันที่8นะครับขอขอบคุณและอนุโมทนาครับจำนวนเงิน 3,000 บาทขอบุญกุศลที่ท่านเจ้าภาพที่ได้เอ่ยนามมาแล้วได้รับเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นทรวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านและก็ครอบครัวได้ประสบแต่ความสุขความเจริญสมบูรณ์พูนผลในสิ่งพึงปรารถนาตราบชั่วกาลนานครับครับสวัสดีครับคุณพี่ครับหนึ่งกันนะตอนนี้มีกันที่10กับ11จะเอากันไหนกันที่10สักกบันนะตอนนี้มีท่านมารับเป็นเจ้าภาพแล้วนะครับกันสักกบันนะคุณพี่นะเขียนชื่อให้ชัดเจนนะเดี๋ยวอาจารย์จะได้ประกาศอนุโมทนาตอนนี้มีท่านเจ้าภาพมีเจตนาแรงกล้ามารับเป็นเจ้าภาพกันสักกบันนะคุณพี่นะกันสักกบันอย่างที่ได้เรียนไปแล้วมีทั้งหมด43พระคาถาครับมีทั้งหมด43พระคาถานะครับกันสักกบันก็ตอนนี้มีท่านเจ้าภาพมารับเป็นเจ้าภาพแล้วนะครับกันสักกบัน43พระคาถาผู้ที่บูชารับเป็นเจ้าภาพกันสักกบันนั้นจะได้รับอานิสงส์เป็นผู้เจริญด้วยราภยศตลอดจนจตุรพิธพรทั้ง4อายุวันนะสุขะภระตลอดกาลการนี้นะคุณพี่นะจะเป็นการที่พระอินทร์จำแรงกายเป็นพราหมณ์มาขอพระนางมัตสีแล้วถวายคืนพร้อมถวายพระพร8ประการท้าวสักกะเทวราชเสด็จแปลงเป็นพราหมณ์เพื่อทูลขอนางมัตสีพระเวสสันดรจึงพระราชทานให้พระนางมัตสีก็ยินดีอนุโมทนาเพื่อร่วมทานบารมีให้สำเร็จพระโพธิญาณเป็นเหตุให้เกิดแผ่นดินไหวสถานท้าวสักกะเทวราชในร่างพราหมณ์จึงฝากนางมัตสีไว้ยังไม่รับไปตรัสบอกความจริงและถวายคืนพร้อมถวายพระพร8ประการนะวันนี้ท่านเจ้าภาพเอาชื่อมาให้อาจารย์จะได้ประกาศอนุโมทนานะเดินทางมาจากไหนลพบุรีเพชรบุรีพี่น้องจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับมารับเป็นเจ้าภาพกันที่10ขอขอบคุณและอนุโมทนานางสาวประภัสราเหมหง
เด็กหญิงสสิชาบรรจงทัศน์และคุณสิทธิกรเกตประกอบกับทั้ง3ท่านนะครับได้มีเจตนาศรัทธาแรงกล้ามารับเป็นเจ้าภาพกันที่10ชื่อว่าสักบันขอบุญกุศลที่คุณประภัสราคุณสสิเด็กหญิงสสิชาและคุณสิทธิกรได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญสมบุญผลผลในสิ่งพึงปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองตราบชั่วกาลนานขออนุโมทนาสาธุครับและขอให้ท่านเดินทางกลับยังจังหวัดเพชรบุรีโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับมีโอกาสได้มาเชียงใหม่ก็ขอเชิญได้มาแวะเยี่ยมทำบุญที่วัดพระสิงห์อีกนะครับขอบคุณและอนุโมทนาครับกับพี่น้องสาธุชนทุกท่านครับตอนนี้ก็ยังเหลือกันสุดท้ายนะครับกันสุดท้ายอีก1กันนะครับพี่น้องที่มีเจตนาศรัทธาจะรับเป็นเจ้าภาพชื่อว่ากันมหาราชนะครับพระราชาผู้ยิ่งใหญ่เพราะนั้นใครที่ได้เป็นเจ้าภาพในกันที่11นี้ชื่อว่ากันมหาราชนะครับมีทั้งหมด69พระคาถาสำหรับผู้ที่บูชากันมหาราชจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเมื่อจากโลกมนุษย์ไปจะได้เสวยทิพยสมบัติเป็นกันที่เทพเจ้าจำแรงองค์ทำนุบำรุงขวัญ2กุมารก่อนเสด็จนิวัตถึงมหานครศรีพีเมื่อเดินทางผ่านป่าใหญ่ชูชกจะผูก2กุมารไว้ที่โคนต้นไม้ส่วนตนเองปีนขึ้นไปนอนต้นไม้นะครับเราเทพเทวดาจึงแปลงร่างลงมาปกป้อง2กุมารจนเดินทางถึงกรุงศรีพีพระเจ้ากรุงศรีพีเกิดนิมิตฝันตามคำทำนายยังความปลื้มปิติปราโมทย์เมื่อเสด็จลงหน้าลานหลวงตอนรุ่งเช้าทอดพระเนตรเห็นชูชกพากุมารน้อย2 องค์ทรงทราบความจริงจึงพระราชทานค่าไถ่คืนต่อมาชูชกก็ดับชีพตักสายด้วยเพราะเดโชธาตุไม่ย่อยชารีจึงได้ทูลขอให้ไปรับพระบิดาและพระมารดานิวัตพระนครนะครับอันนี้เป็นกันที่11กันสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องสาธุชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านก็ดีมีเจตนาศรัทธาขอเชิญท่านรับเป็นเจ้าภาพได้นะครับติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ครับ088-252-4490ครับพี่น้องครับ088-252-4490พี่น้องสาธุชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านมีเจตนาศรัทธาจะร่วมรับเป็นเจ้าภาพการเทศกันสุดท้ายนี้จำนวนเงิน 3,000 บาทขอเชิญท่านโทรมาได้เลยนะครับ088-252-4490ส่วนพี่น้องที่กำลังเดินทางขึ้นมายังพระวิหารแห่งนี้นะครับมีเจตนาศรัทธาจะรับเป็นเจ้าภาพกันสุดท้ายรวมกันก็ได้ครับคุณพี่ร่วมกันนะครับมาร่วมกันละ 3,000 บาทในการเป็นเจ้าภาพถวายกันเทศในกันสุดท้ายนี้ชื่อว่ากันมหาราชนะครับเป็นชื่อว่ามหาราชพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ก็ขอเชิญนะครับพี่น้องสาธุชนทุกท่านครับในวันนี้เราได้มาร่วมกันสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติตั้งแต่เช้ามาแล้วนะครับตั้งแต่เช้ามาแล้วสำหรับการเทศมหาชาตินั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด13กันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเวสสันดรอันเป็นพระชาติสุดท้ายของพระบรมโพธิสัตว์ก่อนที่จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและออกบวชจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าผู้ที่บูชาการเทศใดๆนั้นย่อมมีอานิสงส์ผลแห่งบุญกรรมผลบุญและประโยชน์จากการทำบุญนั้นๆนะครับฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องสาธุชนทุกท่านส่วนท่านที่จะบูชากันเทศตามราศีปีเกิดของท่านก็ขอเชิญนะครับขอเชิญท่านบูชาได้ตรงนั้นจะมีต้นปัจจัยบูชากันเทศนะครับกันที่1ทศพรสำหรับท่านที่เกิดปีชวดครับพี่น้องครับ
ปีชวดนะครับพี่น้องก็เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศตอนนี้มาจากกรุงเทพมหานครเพชรบุรีรวมทั้งพี่น้องชาวต่างชาติด้วยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวต่างชาติ we would like to welcome all of you to come to join us for donate your money in the donate box นะครับ we would like to welcome all the guests from many countries some people from the China some people from United States most of them would like to join with us to donate your money you can add no limit of your money yes thank you very much พี่น้องสาธุชนครับตอนนี้ก็มีพี่น้องเดินทางมากันมากมายนะครับที่จะมาร่วมรับฟังในภาคกลางวันในวันนี้จะเริ่มตั้งแต่กันที่6เป็นต้นไปนะครับพี่น้องครับสำหรับกันที่2ครับเป็นปีท่านที่เกิดปีฉลูนะครับชื่อว่าหิมพานต์กันที่3ท่านที่เกิดในปีขานนะครับปีขานเรียกว่าทานกันส่วนกันที่4ท่านที่เกิดในปีเถาะกันที่5ท่านที่เกิดปีมะรงครับส่วนกันที่6นั้นสำหรับท่านผู้เกิดปีมะเสงนะครับซึ่งจะเทศในเวลาต่อไปนี้ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์สามเณรก็กำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่ครับพี่น้องครับหลังจากที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรฉันภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องศรัทธาประชาชนรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็ขอเชิญขึ้นมาบนพระวิหารแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมาสดับตรับฟังเทศมหาชาตินะครับตั้งแต่กันที่16เป็นต้นไปจนถึงกันที่13พี่น้องก็หลายท่านนะครับที่มารับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ขอบคุณและอนุโมทนาหวัดดีครับคุณแม่ครับหวัดดีครับคุณแม่จะมารับเป็นเจ้าภาพกันมหาราชร่วมกันใช่ไหมครับ 3,000 นะคุณแม่นะรวมกันเพียงที่ลงไปเลยนะครับคุณแม่เขียนไปก่อนนะครับตอนนี้ผู้มารับเป็นเจ้าภาพกันมหาราชหมดแล้วนะครับทั้งหมด11กันทั้งหมด13กันตอนนี้มีเจ้าภาพเต็มหมดแล้วนะครับกันสุดท้ายคุณแม่กำลังเขียนชื่อนะครับคุณแม่เขียนชัดๆนะชื่อนามสกุลเดี๋ยวจะได้ประกาศอนุโมทนาครับอันนี้คุณแม่สมทบครับสมทบได้ครับอันนี้คุณแม่มาสมทบนะครับคุณแม่มาสมทบในกันที่11เพราะนั้นเจ้าภาพหลัก 3,000 บาทครับสวัสดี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 ครับได้ครับเชิญเลยครับร่วมมาเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับร่วมมาเป็นเจ้าภาพได้ครับคุณพี่ครับคุณพี่ชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวจะได้รวมกันครับคุณพี่ก็บอกชื่อมาเลยครับเดี๋ยวผมจะได้เขียนหน้าซองได้ประกาศนะครับตอนนี้ก็มีเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ1กัน 3,000 บาทนะครับเอามารวมกันได้ครับได้ท่านมีเจตนาศรัทธาจะมาร่วมกันนะครับตอนนี้ก็มีท่านเจ้าภาพรวมมาแล้วทั้งหมดได้ครับเดี๋ยวท่านร่วมมาเป็นเจ้าภาพขอบคุณมากนะครับจากที่ไหนครับคุณพี่ครับครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกับตอนนี้ก็มีผู้มารับเป็นเจ้าภาพในกันที่11นะครับเจ้าภาพร่วมนะครับขอขอบคุณและอนุโมทนาคุณแม่พรพิสมนมีชัยพร้อมด้วย
บุตรชายแล้วก็บุตรธิดานะครับบุตรธิดาเพื่อนลูกชายรุ่นป่านร่วมบุญ900 บาทนะครับและก็นางสาวมยุรีปัญญาสิทธิ์ร่วมสมทบทุนอีก300 บาท300 บาทนะครับตอนนี้ก็มีการนี้อยู่แล้ว1,100 บาทนะครับ 1,100 บาทขอเชิญทุกท่านมาร่วมสมทบได้นะครับ 3,000 บาทตอนนี้การมหาราชมีแล้ว 1,100 บาทครับคุณพี่ครับใครจะร่วมสมทบด้วยเชิญเลยนะครับตอนนี้มีจากทางบ้านได้โทรศัพท์เข้ามาแล้วเดี๋ยวจะได้ประกาศอนุโมทนาเชิญท่านนะครับตอนนี้กันสุดท้ายกันที่11ชื่อว่ามหาราชขอขอบคุณและอนุโมทนาครับคุณกุลยาขอขอบคุณครับคุณกุลยาวินัยวัฒน์นะครับท่านผู้ฟังจากทางบ้านขอรับเป็นเจ้าภาพในการถวายการเทศน์กันที่11นะครับจำนวนเงิน 3,000 บาทครับ 3,000 บาทขอขอบคุณและอนุโมทนาคุณกุลยานะครับคุณพี่จะสมทบร่วมด้วยนะครับขอเชิญครับขอเชิญนะครับทุกท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลในการเป็นเจ้าภาพการเทศน์ตอนนี้ขอขอบคุณและอนุโมทนาคุณกุลยาวินัยวัฒน์นะครับจากผู้ฟังจากทางบ้านท่านได้โทรศัพท์มาก็ขอขอบคุณนะครับถ้าท่านได้มีโอกาสมาวันนี้ก็ขอเชิญนะครับกันที่11ครับคุณพี่สรารัตน์ขอร่วมอนุโมทนาบูชากันเทศอีก200 บาทครับขอขอบคุณคุณพี่สรารัตน์ไว้ณโอกาสนี้นะครับตอนนี้ขอเชิญทุกท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลในการเป็นเจ้าภาพก็ขอเชิญด้วยความยินดีนะครับพี่น้องสาธุชนที่เคารพทุกท่านครับในขณะนี้โดยพี่น้องที่รับฟังทางคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ขึ้น FM 96 เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ได้โทรศัพท์มาขอรับเป็นเจ้าภาพในการบูชากันเทศน์ในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับพี่น้องที่ฟังจากคลื่นวัดฝายหิน FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เช่นเดียวกันนะครับได้รับแรงใจจากพี่น้องทุกท่านนะครับที่รับเป็นเจ้าภาพในการเทศมหาชาติในวันนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับได้มาร่วมสมทบมาร่วมบูชาตามเจตนาศรัทธานะครับตามเจตนาศรัทธาของท่านได้นะครับตามเจตนาศรัทธาของท่านได้จะได้ประกาศอนุโมทนานะครับจะได้ประกาศอนุโมทนาสาธุกับท่านที่รับเป็นเจ้าภาพนะครับขอขอบคุณและอนุโมทนานางสาวประภัสราเหมหงส์เด็กหญิงสิชาบรรจงทัศน์และคุณสิทธิกรเกตประกอบนะครับท่านก็ได้มารับเป็นเจ้าภาพในการที่10สักบันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบุญกุศลที่ท่านรับในวันนี้ขอจงเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญสมบูรณ์ผลในสิ่งพึงปรารถนาตราบชั่วกาลนานครับท่านสาธุชนที่เคารพทุกท่านครับและก็ในช่วงเวลาต่อไปนี้จะได้เทศมหาชาติในกันที่6จุฬพลนะครับก็ขอเชิญทุกท่านได้ขึ้นมาบนพระวิหารแห่งนี้ได้แล้วนะครับหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ที่ได้กราบนิมนต์มาแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติท่านได้ขึ้นธรรมาสน์เทศต่อไปส่วนท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลในการบริจาคจตุปัจจัยไทยธรรมก็ขอเชิญครับสวัสดีครับท่านเจ้าภาพร่วมอีก1,000ครับขอขอบคุณและอนุโมทนาครับร้อยตำรวจเอกวรรัตน์นางมารีพันธ์แก้วมงคลพร้อมด้วยลูกหลานครับร่วมสมทบเป็นเจ้าภาพบูชาการเทศจำนวนเงิน 1,000 บาท
คุณบัวผันมุนราอีก200 บาทครับขอขอบคุณและอนุโมทนาเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้นะครับท่านสาธุชนที่มีเจตนาศรัทธาจะมาร่วมรับเป็นเจ้าภาพในการเทศมหาชาติในวันนี้ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญทุกท่านซึ่งในขณะนี้ทุกท่านที่ได้มาแล้วบนพระวิหารอยู่บนพระวิหารนี่ก็ดีนะครับหรือว่าอยู่รับฟังคลื่นทางพระพุทธศาสนาและจริยธรรมอยู่ทางบ้านนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับได้โทรศัพท์มาบูชากันเทศได้นะครับติดต่อที่088-252-449นะครับ088-252-449ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับกับขอร่วมบูชากันเทศนะครับคุณพ่อจดชื่อคุณพ่อด้วยนะครับตอนนี้มีคุณพ่อมาร่วมบูชากันเทศอีก300 บาทกับขอขอบคุณและอนุโมทนากับคุณพ่อบุญธรรมและคุณแม่รัชนีชัยกาศจากจังหวัดลำพูนนะคุณพ่อนะโอ้ขอขอบคุณและอนุโมทนาวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดลำพูนครับมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ครับขอขอบคุณและอนุโมทนาคุณประคองใจสิริคุณพันธิพาชิมิซึนางสาวสุพิชาใจสิริและมิสเตอร์ปีเตอร์เชงนะครับร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้อีก 1,000 บาทครับขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ด้วยครับแหล่งวิชาชาญวิทยาการรุ่งเรืองประเสริฐศักดิ์ศรีเป็นแหล่งฝึกฝนเยาวชนให้ดีช่วยชวนชี้นำทางสร้างตนธรรมราศึกษามุ่งหน้าช่วยทุกคนเสริมสร้างตนสร้างใจเพื่อไทยสถียรธรรมราศึกษามานาภาคเพียรด้านการเรียนการกีฬาก็น่าภูมิใจพวกเราล้วนมีสามัคคีธรรมเราจะบำเพ็ญต้องช่วยผู้อื่นให้มีสุขปราศจากทุกข์ยิ้มกระรื่นนายเคยคืนชิวตลอดยอดจริงๆลูกน้ำตาลก็ขอเจริญสุขสวัสดีกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททุกท่านในช่วงตอนกลางวันตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปเราก็จะได้เข้าสู่การสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจารย์เวสสันดรชาดกซึ่งเราได้มีการเทศตั้งแต่กันแรกคือกันทศพรกันที่2คือกันหินมาปานกันที่3คือตานะกันที่4คือวนประเวศกันที่5คือชูชกและในเวลาเที่ยงนี้เป็นต้นไปซึ่งเหลือประมาณ10 กว่านาทีที่จะถึงเวลาเที่ยงเราจะได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาในกันที่6ก็คือจุลพลถ้าออกเสียงสำเนียงเป็นตั้งเหนือเราก็จุลพลเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนที่จะมาฟังพระธรรมเทศนากันที่6จุลพลนี้ในช่วงเวลานี้ก็ขอน้อมเรียนเจริญพรศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ดีกินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วก็เปิดขึ้นวิทยุฟังไดเนอร์แล้วก็ที่อยู่ตั้งในวัดพระสิงห์ของเฮาในตอนนี้ก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมเนอะได้มาขึ้นฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกันศรัทธาญาติโยมได้พักกินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วก็คลายอิริยาบถไปทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็ปิกขึ้นมานั่งที่เดิมเฮาก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาแล้วก็มี
นักเรียนจากโรงเรียนธรรมราชศึกษาที่อยู่ในกันที่6ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญขึ้นมาฟังน้ำฟังธรรมด้วยกันเนอะซึ่งกันที่6จุลโปนเนี่ยโอ้ยังมีเจ้าภาพลักแต่เนอะไผ่ที่ใครเป็นเจ้าภาพกันที่6นี่คือกันจุลโปนเป็นว่าคนที่เกิดกันนี่เนี่ยจะเป็นการปูจากันปีเกิดปีมะเมียคนที่เกิดปีมะเมียก็จะได้ปูจาธรรมเนี่ยกันจุลโปนกันที่6เนี่ยนะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่เดินทางมาในขนาดนี้เราก็จะได้มาร่วมกันฟังน้ำฟังธรรมด้วยกันส่วนศรัทธาญาติโยมที่เกิดจะได้ไข่จะเติงไข่ให้ไข่หอมนี่นะก็ได้รับเจ้าภาพกันที่11เนอะโอ้กันที่11เจ้าภาพคือคุณกุลยาวินัยวัดเป็นเจ้าภาพกันที่11ละกันมหาราชเนาะโอ้คุณแม่ว่าได้หา คุณแม่สมทบตัวเนาะคุณแม่ชื่อว่าได้หาแม่แสงสุตินวงศ์เนาะโอ้คุณแม่มาจากที่ไหนฮะโอ้สันทรายแม่ย่อยมาห่วมทำบุญตั้งทำหลวงตัวแหมตั้งทำหลวงตัวแหมจำนวนตะไดหาคุณแม่100 บาทก็ขอปัตตาอนุโมทนาเนอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองวันนี้ได้มาทำบุญทำกุศลร่วมกับวัดพระสิงห์เฮาสถานาบุญตั้งหลายตีอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนาะได้ยินได้ฟังจากคลื่นวิทยุของการถ่ายทอดณที่วัดพระสิงห์แห่งนี้แล้วบางทีอาจจะหมุนไปขึ้นไปหมุนขึ้นไปหมุนขึ้นมาปะใส่ในขณะนี้ก็เป็นการถ่ายทอดสดเนาะก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้มาร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาตัวกันเนอก็ขออนุโมทนากับแม่แสงสุติวงศ์คุณแม่มาจากแม่ย่อยสันทรายมาขอฮับบุญเป็นเจ้าภาพห่วมแห่ม100 บาทก็ขอปัตตาอนุโมทนาเนอบุญกรรมบุญจูแตะคุณแม่มานั่งฟังธรรมแล้วปีติเกิดขึ้นก็ได้มาห่วมกินห่วมตาลในครั้งนี้พร้อมกันนั้นก็มีคุณแม่ครูธัญญาทองอินคุณครูกศน.ของวัดพระสิงห์แล้วก็เป็นครูสอนศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพระสิงห์เป็นนักปฏิบัติธรรมทุกวันพระของวัดพระสิงห์มานั่งฟังธรรมวันนี้โอ้ปิติเกิดขึ้นเนาะได้มาให้มาหอมในกันที่8แห่งจำนวน200เนาะ300 บาทเนาะก็ขอปัตตาอนุโมทนาโอ้คุณแม่ใจบุญมาละคุณแม่ชื่อว่าได้ฮะแม่เรือนคำนี่เนาะจันทคุณแม่เรือนคำจันทคุณมาจากที่ไหนฮะโอ้สันทรายแม่เรือนคำจันทบุญเนาะจันทบุญบ้านแม่ย่อยสันทรายเนาะสันทรายมูลเนาะโอ้อนุโมทนาเนอสาธุบุญกรรมบุญจูนะก็ขอปัตตาอนุโมทนากับคุณแม่เรือนคำจันทบุญบุญกุศลอุดหนุนมาติวัดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนี่มาให้มาหอมแหม100 บาทคุณแม่มาจากสันทรายมูลสันทรายนอกกึดจะได้ไข่จะเติงโอ้อีแม่มานั่งฟังธรรมทั้งแต่เจ้าละขอให้ขอหอมก็เปิ้นให้กำเตอะก็ขออนุโมทนาเนอะส่วนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ต่างบ้านต่างจองถ้าใครให้ใครหอมก็โทรมาหอมก็ได้เนอะ มาให้มาหอมมาโทรหอมได้เนอะเบอร์0882524788
นะ0882524490เนอก็จะได้ค่อยจะเติงจะหอมกี่บาทก็ได้โทรมาให้มาหอมเนาะจะได้จดเอาลายหมายเอาชื่อเจ้าศรัทธาไว้เนาะถึงเวลาเฮาก็จะได้ปัตตาอนุโมทนาแจ้งบุญแจ้งกุศลให้กับเทพบุตรเทวดาเทปาอารักษ์หรือใครที่อยู่ต่างบ้านต่างจองแล้วกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้มีจิตเจตนาศรัทธาบ่ได้มาแค่ห่วมกินห่วมตาลตัวโทรมาบอกอาตมาก็ได้เน้อท่านพระครูวินัยธรชัชวาลชวนะปัญโยติกำลังประชาสัมพันธ์เชิญชวนอยู่ในขณะนี้ก็เบอร์โทรก็081เนอะ0818828129นะหอมต่อใดก็ได้เอาบุญเอากุศลด้วยกันซึ่งในขณะนี้เราก็ได้ถ่ายทอดทางสถานีวิทยุ FM 96.00 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมซึ่งได้รับความสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพได้อำนวยการในการถ่ายทอดในขณะนี้คลื่นที่2ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากคลื่นวัดฝายหิน FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งมีหลวงพ่อท่านพระครูปริยัตยานุศาสตร์ด็อกเตอร์ซึ่งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็มีท่านพระครูวิสุทธิการเนาะผอ.ขึ้นวิทยุวัดฝายหินเชียงใหม่ได้มาถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้เพื่อที่จะให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนานี้ไปถึงยังศรัทธาญาติโยมที่อยู่ยังบ้านยังจองบางทีบ่ได้มาที่วัดพระสิงห์ก็อยู่ที่บ้านที่จองได้รับฟังการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเรื่องของการเทศธรรมในครั้งนี้เนี่ยคือเป็นที่รักษาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในการตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกซึ่งเราได้จัดเป็นประจำทุกปีเพราะในช่วงที่เดือนยี่เป็นต้นไปนี่จนไปถึงวันลอยกระทงเนี่ยก็จะมีการเทศน้ำเทศธรรมปื้นบ้านปื้นเมืองล้านนาของเราบุญปั่นบุญปั่นบุญยะธรรมโมเนาะวัดเล่โป่ง100 บาทเนาะโอ้ขออนุโมทนากับสมณศรัทธาหลวงปู่บุญปั่นบุญญธรรมโมวัดแม่โป่งโอ้ได้มีกุศลและเจตนาให้หอมสมทบกันปีม้าเนาะกันมหาโปนกันมหาโปนแห่ง100 บาทสาธุอนุโมทนาโอ้จะมีเจ้าศรัทธากว่านี่กำลังกันที่6เนาะประเดี๋ยวนี่จะเตะประเดี๋ยวนี้ละ ขออนุโมทนากับหลวงปู่บุญปั่นบุญญะธรรมโมวัดแม่ปงเนาะแห่งจำนวน100 บาทโอ้ตอนนี้ท่านนาวาโทเดี๋ยวขออนุญาตดูชื่อกำเนอจำหน้าได้โอ้ท่านนาวาอากาศโทอัคยศดิมานเหมินเนาะสาธุเดินทางมาละยัง
กำลังจะเข้าสู่กันที่หกกันที่หกว่ามีชื่ออย่างคุณแม่ได้จะพระพุทธประกาศตอนนี้คุณรัตนามะแม่รัตนามะดีวัน 3,000 บาทครับแม่รัตนามะดีวันแม่เดินทางมาเลยครับไม่รอนอกจะไม่เสีย 3,000 บาทโอ้เป็นกันดวลกันจีแต่เนื้อขออนุโมทนากับคุณแม่รัตนามณีวันจากแม่เฮียอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้ยินเปิ่นประชาสัมพันธ์ต่างสถานีวิทยุแล้วก็มาขอฮับเตออีแม่ขอฮับกำกันที่หกจุลโปนซึ่งจะได้เตะในสักครู่นี้นะแม่ก็เดินทางมาเนเดินทางจากบ้านจากจองมาตอนนี้ตันอยู่เนจะได้มากะมาเกณฑ์ถวายกับปิยพันธ์คือองค์เทศเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็รอองค์เทศอยู่องค์เทศยังมาเตื้อก็ศรัทธาญาติโยมก็มาอิ่มเอิบปีติเย็นดีกับกองบุญกองกุศลด้วยกันวันนี้ก็เป็นตีนาอนุโมทนาสาธุกับคณะท่านเจ้าภาพจุผู้จุคนซึ่งก็มีฐานะบดีผู้ใจบุญที่ได้มาขอรับบุญด่วนจากโทรศัพท์โทรมาขออีแม่ขอเตะกันที่หกจุลโปนปีเกิดปีมะเมียก็คือคุณแม่รัตนามณีวันจากบ้านแม่เฮียอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้มาขอรับบุญเป็นเจ้าภาพในกันที่หกนี้นะก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายในขณะนี้เราก็เข้าสู่การแสดงพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจาตุเวสสันดรชาดกซึ่งได้เริ่มมาตั้งแต่เวลา6 โมงเจ้าเป็นต้นมาในช่วงเวลา6 โมงเจ้าเขาก็มีการไหว้พระหับศีลพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ปรารภถึงการเทศน์ธรรมเนื้อมหาจาตุเวสสันดรชาดก13 กันหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่การฟังธรรมกันแรกคือกันทศพรในกันทศพรนั้นเพิ่นได้กล่าวถึงพระอินทร์ได้ประทานพรแก่พระนางพุทธดีก่อนที่จะจุติลงมาเป็นพระราชมารดาของพระเวสสันดรพระนางพุทธดีนั้นเป็นเทพอัปสรซึ่งสิ้นบุญจากการเป็นเทพอัปสรเพื่อจะได้จุติลงมาเกิดในโลกมนุษย์ท้าวสักกะเทวราชซึ่งเป็นสวามีหู้ข่าวทราบข่าวก็ได้ฮือปอนแก่พระนาง10 ประการฮือได้อยู่ในปราสาทของพระเจ้าสิริราชแห่งนครสีพีปอนอันที่สองก็คือมีจักขุดำดุจในตาลูกเนื้อปอนอันที่สามก็ขอให้คิ้วดำสนิทปอนอันที่สี่ก็ให้พระนางพุทธดีมีนามเก่านามเดิมว่าพระนางพุทธดีปอนต่อมาก็ให้โอรสที่ทรงเกียรติยศเหนือกษัตริย์ทั้งหลายและเป็นคนใจบุญใจกุศลขอให้ครันที่พิษไปจากสตรีสามัญคือแบบราบแบนราบในเวลาท้องคันทรงคันบ่ให้มีนูนเหมือนกับสตรีอื่น
ปอนต่อมาก็คือขอให้มีฐานงามอย่าดูดำและหย่อนยานและก็ขอให้เกศาดำสนิทให้มีผิวพรรณงามแล้วก็ปอนข้อสุดท้ายก็ขอให้มีอำนาจปลดปล่อยนักโทษนี่เป็นปอน10ประการที่พระนางพุทธดีได้ขอต่อพระอินทร์คือท้าวสักกะเทวราชมาในกันที่สองศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเป็นกันหิมปานในกันหิมปานนั้นเพิ่นได้กล่าวถึงพระเวสสันดรได้บริจาคทานจ้างปัจจัยนาคซึ่งประชาชนชาวสีพีเมื่อหู้ข่าวว่าพระเวสสันดรได้ทานจ้างปัจจัยนาคแล้วทำให้เจ้าสีพีนี้โกรธแค้นขับไล่พระเวสสันดรเพื่อไปอยู่เขาวงกฏพระนางพุทธดีได้จุติลงมาเป็นพระราชธิดาพระเจ้ามันตราชเมื่อเจริญชนได้16 พรรษาจึงได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้ากรุงสนใจแห่งศรีวิรัตนครต่อมาได้ประสูติพระโอรสนามว่าเวสสันดรซึ่งพระเวสสันดรก็ได้อภิเษกกับพระนางมัตสีจนมีลูกอยู่ด้วยกัน2 องค์ก็คือชาลีและกันหาภายหลังได้มอบจ้างปัจจัยนาคให้กับเจ้าเมืองกลิงคราชแล้วเจ้าบ้านเจ้าจองก็ปากันเนรเทศพระเวสสันดรออกนอกพระนครในกันที่3นั้นเรียกว่าตาลกันเป็นกันที่พระเวสสันดรได้แจกมหาสัตสดกทานคือการแจกทานครั้งยิ่งใหญ่ก็คือไผ่มาขอทานหยังแก่พระเวสสันดรบอกว่าจะขอจ้างขอม้าของัวขอสรรพสัตว์ทั้งหลายพระองค์จะมอบจะปันให้แก่ผู้ที่มาขอให้ทานเรียกว่าทานนักกันมาในกันที่4ที่ได้แสดงจบไปแล้วนั่นก็คือวณประเวทกันวณประเวทเป็นกันที่4กษัตริย์ก็คือพระเวสสันดรพระนางมัตสีชาลีและกันหาเดินดงบ่ายประพักสู่เขาวงกฏก็หมายความว่าพระเวสสันดรพร้อมกับด้วยพระนางมัตสีกาลีกันหาถูกเนรเทศก็เดินเข้าไปในป่าเขาวงกฏเดินถึงนครเจตราชทั้ง4กษัตริย์จึงแวะเข้าประทับพักที่ศาลาพระกษัตริย์ผู้ครองนครเจตราชเจ้าผู้ครองนครเจตราชจึงทูลเสด็จให้พระเวสสันดรได้ครองเมืองทัตตินีเนี่ยแต่พระเวสสันดรก็ทรงปฏิเสธเหตุที่ปฏิเสธนั่นก็เพราะพระองค์ต้องการที่จะแสวงหามกธรรมบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีเนกขมะบารมีไปจนถึงครบ10บารมีส่วนเจ้าผู้ครองนครเจตราชเมื่อได้รับการปฏิเสธจากพระเวสสันดรแล้วก็บ่จ้างเนี่ยจะใดก็เลยบอกว่าถ้าพระองค์จะไปปฏิบัติธรรมก็ให้เดินทางไปที่เขาวงกฏในระหว่างนั้นก็มีเทวดาทั้งหลายอันมีท้าววิษณุกรรมได้เนรมิตอาสมฮือกับพระเวสสันดรพระนางมัตสีกาลีชาลีกันหาณที่เขาวงกฏ
อันนี้เป็นเรื่องราวในกันที่สี่ในส่วนกันที่ห้านั้นก็กล่าวถึงเรื่องของพราหมณ์ชูชกพราหมณ์ชูชกนี่เป็นพราหมณ์ที่มีลักษณะขี้โลภตัณหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันบดีบ่งามจะอยู่กับตัวของพราหมณ์ชูชกอยู่ตลอดเวลาถ้าเอาไปเปรียบเทียบเหมือนอย่างกับตัวกิเลสความโลภความโกรธและความหลงพราหมณ์ชูชกนี่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงในธรรมกันที่ห้าก็ได้กล่าวถึงพระเวสสันพราหมณ์ชูชกเนี่ยว่ามีอาชีพอย่างเดียวก็คือขอทานหันไผก็ขอทานหมดปะคนนุ่งขาวห่มขาวก็ขอทานปะคนมานั่งฟังธรรมติวัดพระสิงห์ก็มาขอทานเหมือนอย่างศรัทธาญาติโยมเฮาในขนาดนี้นี่แต่อาตมภาพก็ปัจจัยเป็นพราหมณ์ชูชกมาขอทานเนอะแต่คือฟังกับศรัทธาญาติโยมว่าพราหมณ์ชูชกนี่ปะไผก็ขอทานจนได้เงินได้คำร้อยกหาปันนะบ่ฮู้ว่าจะเอาไปฝากธนาคารที่ไหนเอาไปฝากธนาคารกรุงไทยที่หน้าวัดพระสิงห์เพิ่นก็บ่ฮับเอามาฝากตู้เจ้าวัดพระสิงห์ที่กำลังนี่ก็บ่ฮับก็เลยเอาไปฝากกับเปื้อนของเปิ้นเปื้อนของเปิ้นก็ฮับฝากสตางค์อยู่ได้สักวางหนึ่งพราหมณ์ชูชกบ่มาเต้าบ่เดียวก็ลังตายไปให้กำปิกมาเอาสตางค์สองคนผัวเมียก็เลยเอาสตางค์ของพราหมณ์ชูชกน่ะจกจ่ายหมดเซเว่นอีเลฟเว่นที่ไหนมีนี่ก็ไปจ่ายหมดมาเดี๋ยวนี้เซเว่นอีเลฟเว่นนี่เอาอาหารตามสั่งมาขายตัวนี้ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายพราหมณ์ชูชกปีนจะลินปิกเข้ามาหาเปื่อนว่ามาทวงเอาสตางค์เปื่อนบ่มีสตางค์คือละเอาสตางค์ปันร้อยกะหาปณะจ่ายไปให้หมดละเนี่ยจะได้นี่สองคนผัวเมียก็เลยบอกว่าเฮาจะเอาอันอย่างมาใจนี่พราหมณ์ก็หันว่าลูกสาวคือนางอมิตตาซึ่งมีอายุในคณะนั้นก็ประมาณ16-17 ปียกคือเป็นเมียของพราหมณ์ชูชกไปเมื่อไปอยู่กับพราหมณ์ชูชกก็เป็นเมียติดีเนาะหุงหาอาหารทำกับข้าวกับป่าให้พราหมณ์ชูชกมาโดยตลอดจนพราหมณ์หนุ่มตั้งหลายที่อยู่บ้านใกล้พราหมณ์ชูชกหันต่างอิจฉาริษยาว่าเมียของตัวเก่านี่ยังบ่เหมือนกับนางอมิตตานี่เลี้ยงดูพอกอยพราหมณ์ชูชกนี่ฮักชูชกแล้วเมียเฮาอย่างบ่ฮักเฮาน่ะปากันไปด่าเมียของตัวเก่าเรื่องราวก็ตึกอยู่ตัดตินี่เฮาก็จะเข้าสู่กันที่6คือจุลปนซึ่งในขณะนี้องค์เทศได้มาถึงณสถานที่แห่งนี้โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ทีทเนศจากสำนักวัดช่างเคียนตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จะได้มาแสดงพระธรรมเทศนาในกันที่6นี้ซึ่งมีท่านเจ้าภาพคือคุณแม่รัตนามณีวันถ้าคุณแม่มาถึงแล้วก็เชิญมานั่งที่ซุ้มสืบโบราณชะตาปีเกิดคือปีมะเมียนะถ้าคุณแม่มาแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเพราะเราจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในกันที่6เป็นระดับต่อไป
จุจักกะปาปังติตังปริปุณนังก็มาสุดเสียงแล้วบัดนี้ก็มาถึงจุลปนแก้วปากเมื่อภาเวทนาสังดอนได้ไปปฏิบัติธรรมนะที่เขาวงกฎนาแล้วพามจุจกก็มาลำเปิงเธอยังสองกุมารน้อยเพื่อที่จะเอามาเป็นข้าทาสนะจ๊ะผู้พามเท่าก็เข้าไปยังป่าไม้ไปหลงอยู่ยาวนานจนมาปะใส่พามเจตบุตรนานะว่าเฮาจะไปตั้งได้พรามเจตบุตรนานะก็ซ้ำมาลงลายยังกำจุลายแห่งพามดีทำได้มีทัดทองอันเป็นกองแห่งนักปราชญ์บัดนี้จักได้อาราธนาลูกศิษย์พระทศพลตนองค์อาจเคินนั่งเต้นธรรมาสแล้วเตสนาธรรมระบำธรรมมีก็ขอใส่ไปเตือนน้อยแม้นว่าอิดไหนก็ขอยังแล้วเตสันปานใหญ่ยังทำอนุกรรมปิมังปัจจังอรทนังกะโลมาหาจัดเวสสันดรกันโดนโทนสืบสาน
ปกหอมบุญเดิมหาลากำลังหาบนายหมบหายมันเถิดโสนาโตหอมโตฟังละศรัทธาจงฟังละสมณะศรัทธาและมนต์ลาศรัทธาตังนาลาตั้งเด็กขาเย็งใจถัดลำแล้วแถวเท้าอันได้มานั่งเนตรนางนาตาเตวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแห่งห้องนอลาขอจงมาห่วมนาหอมเตตายังกุศลบุญตานติสมณะศรัทธาและมหามนละศรัทธาใดสังมาห่วมฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรเจ้านาจามหา
จัตตานามากันไหลลามเย่งใจนามานามาตั้งใจฟังธรรมมหาจารย์แก้วธรรมจุลปนกันทวนหกผ่องแผ้วนาเป็นธรรมสืบจัตตาปีเกิดปีสายมาเมียหาวานอานิสงส์นาเก่าจีบวัดได้35 ประกาศหาเนินนายผู้ใดได้ปุจจาธรรมการโจละปนเฮาเนียสกอดบัดตองได้เสียอกเสียใจจักเมผิวพันไว้สดใสแจ่มแจ้งได้กำเงินกำคำนาลาสายปานเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงต้อยกันนายและนาขอถวายความเคารพน้อมนบแด่องค์พระพุทธสิหิงเจ้าองค์หลวงพ่อโตอันประดิษฐานอยู่ในพระวิหารวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแห่งนี้ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รองอธิการบดีมจล.วิทยาเขตเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรด็อกเตอร์ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมราชศึกษาท่านพระครูปลัดเดชกิตติสัทโธท่านรองผู้อำนวยการตลอดจนถึงแตบไตไวยสาวครูบาอาจารย์ผู้มีพรรษายุการสูงกว่าเก่ากับผมด้วยความเคารพอย่างยิ่งขอสวัสดีกับน้องเนนนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาชั้น 3/3 และ 3/4 ทุกรูปเจริญพรโยมแม่รัตนามณีวันญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธากันเทศกันต้วนฮกกันจุลปนปีมะเมียพร้อมทั้งบรรดา FC แฟนคลับทุกเจ้าทีทเนศทุกรูปด้วยความเคารพหวังว่าญาติโยมพอออกไม่ออกศรัทธาท่านทั้งหลายคงจะจำกันได้ฮุบ่ได้ฮุตั้งแต่เตียวขึ้นวิหารหลวงพอมาเตียวพอหน้าโมกทุกเจ้าจุลปนอย่างมาขวายวันนี้
วันนี้ขอสุมาอภัยกับพี่น้องศรัทธาโดยวันนี้ย่ำรถมา100 สาวมีหมาจนหมามีไก่จนไก่มีแมวจนแมวจนหมดศรัทธากับกันว่าจะมาพอเจ้าภาพการเทศเป็นท่าว่าวันนี้เจ้าภาพการเทศมาควายแล้วตัวเจ้าก่อนนะตัวเจ้าสนะวันนี้ตัวเจ้ากับเจ้าภาพการเทศเฮากับมาเส้นเดียวกันนั่นน่ะไม่ออกตัวเจ้าก็ก่ายเส้นแม่ยะหันดาตะกี้อาตมาภาพได้ไปร่วมงานมหาบุญจุลกฐินสามัคคีที่วัดน้ำโจ้ดอนแก้วสารปีมาก็ได้ร่วมได้พุทธกึ่งพุทธกังไปร่วมทำบุญหอมตาลเปิ้นก็ด้วยความที่ว่าท่านสาธุเจ้าสุภาชัยผู้เป็นเจ้าหน้าที่ผู้กันเจ้ากำกึดในการจัดงานได้อาราธนานิมนต์อาตมาภาพก็เลยบอกก้นว่าวันนี้มาถึงควายน้อยเนอร์ท่านเนอร์เตี้ยงสาวก็พยายามย่ำรถมาให้มาถึงปรากฏว่าถึงก่อนลอดตัวไปมาถึงก่อนเจ้าภาพดีละว่าเจ้าภาพกันเต้เพื่อจะรอเดี๋ยวเพื่อจะถอนยอดออกบันไดศรัทธาญาติโยมพอออกไม่ออกศรัทธาเราท่านทั้งหลายวันนี้นอกจากโรงเรียนธรรมราชศึกษาผู้เป็นสถานบันศึกษาที่อาตมาภาพได้เฮียนมาตั้งแต่สมัยสมณเณรตั้งย้อนนับถอยหลังไปตั้งแต่ 4-5 ปีที่ผ่านมาครูบาอาจารย์ผู้เป็นเพื่อนเป็นฝูงของอาตมาภาพหลายท่านหลายคนก่อนได้มาเป็นครูบาอาจารย์สอนอยู่นี่ก็มีความรู้สึกดีอกดีใจที่บรรดาครูบาอาจารย์ก็บัลลืมได้ให้โอกาสแก่เก้ากับผมได้มาเทศนาธรรมในวันนี้ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายนอกจากธรรมราชศึกษาแล้วในวันนี้ก็ยังมีการถ่ายทอดสดออกทางสถานีวิทยุขึ้นจริยธรรมทางพระพุทธศาสนาขึ้น FM 96.0 และขึ้น 103.25 วัดฝ่ายหินก็ได้ถ่ายทอดสดโดยและในวันนี้นั้นอาตมาภาพสาธุเจ้าทีทเนศจิรวัฒนเมธีจากสำนักวัดจ้างเคียนตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ศรัทธาหลายท่านหลายคนพอหน้าค่าตาน่าจะจำกันได้อยู่สมัยไปเทศเมื่อหลังโรงแรมวัดพระสิงห์ก็มีอยู่หลายท่านหลายคนที่เป็นFC พ่องไป FC พ่องถ้าจะจำหน้าค่าตากันได้อยู่เนาะในวันนี้ อาตมาภาพพุทธเจ้าจะได้เทศนาธรรมกันจุลปนนี้เป็นพระธรรมเทศนาที่พรรณนาไปด้วยพระคาถาว่าได้35พระคาถาเป็นพระธรรมเทศนาผู้เกิดประจำปีเกิดของผู้เกิดปีมะเมียคนใดเกิดปีมะเมียก็มาปูจากันเทศเนอหรือว่าถ้าบ่ใจเกิดปีมะเมียก็ได้มาปูจากันทำก็ได้อาตมาภาพก็ลืมไปพ่องบางนี้ใครเบอร์ไปหน่อยแม่นพ่องมาแม่นหลายก็ขอสมาอภัยศรัทธาพี่น้องโตยณโอกาสต่อจากนี้อาตมาภาพจักได้หยิบยกสาธกพระธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันดรจาดกกันทวน6มีชื่อว่ากันจุลปนจักได้มาตัดเทศนาให้ท่านทั้งหลายปอมอกปอสมควรแก่กาลเวลาเพราะว่าถ้าเทศเมินไปกระเดียวกันอื่นเพิ่นจะมารอจุลปนมหาปนกุมารปันจุลปนนี้ในเนื้อเรื่องจะได้พรรณนาถึงองค์เท้าพระเวสสันดรได้เดินจ่อนเข้าไปในป่าแล้วจะได้เดินต่างเข้าไปสู่ยังการขอลูกขอเต้าการกุมารบันการมหาปนเป็นลำดับการสืบต่อไปต่อแต่นี้ไปศรัทธาทั้งหลายจงได้ปากันตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนาณวาระโอกาสต่อจากนี้เน้อเอาไว้จะอีประแขวนหน่อยได้ยินดังหน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจตัม
โพธโตพระมะนังโพเจนตัวปะไทยยาสัทธาญามาตุโนตุมปัญเจมวาปังกาเบ่งกาสันตินจาทัตตวานามมักเกธรรมเป็นตัวตังคินละหัตถังองค์เกมปิดตัวมังหาตันสาวัสโนกัสสังอาจิขันโตอาหะลำดับธรรมเทศนาส่วนว่าพระเจตบุตรผู้ใจงามยังโจจักกะพรำเท่าอิ่มโดยนามเข้าน้ำปอจันนาอาหารแล้วก็เหือตุ่มผ้าอันใหญ่อันเต็มไปโดยน้ำเพิงขาดใสเนื้อสุกแห้งใสว่าเศร้าเปิดจังเป็นเข้าใต้เข้าทงพระเนื้อโบใจจงใจกว้างจักบอกติงอยู่พระเจ้าจังกษัตริย์ตาก็ยกมือขวานามไปกว่าจีวาดแก่เจนนับรำจักบอกยังสานางามกอดสังยังแห่งพระเจ้าจังเวทสันดอนก็เก่ายังนามอาทิก่อนตันต่อไหวนาล่อลาจามังกาแล้วก็เก่าว่าดูลามหาลาพรามโบบอกว่าคำตันพรามหูใดจุงมันเดโกจักบอกเจงโหตีอาสันลมเขานั้นกลมงามเลิศแล้วนามเตียนยอมไปโดยหมู่แก้วและหินพาเชื่อว่าเขาคานตามาตานาพระยาเวทสันตาลาเจ้าจังโยเสฟสังกตัมปมโดยเมียตนเลิศแล้วกับตังสองแก้วอุดมในอาสะลมโบติใดตั้นจุงไปเข้ากว่าตำตั้งเนเตเอเตสังกุณนาอันว่านกตั้งลายงามเลี้ยงเสียงกองเสียงมีก้องวามเมาเขาเมหัวใจจมเจิดนักความเบิ่นได้แสนมาจุแดนจุดาวจับไปเป้าและไปตานวิเสียงหวานใจจ้าเหมือนดังเสียงน้ำขับทิพแห่งนางฟ้าอันโยในแหล่งลาเจิงว่านั้นตาว่าอุตาญานันแลดูลาตั้นพรำอันว่าป่าไม้เตนอนดงงามใส่ไผ่พองเต็มไปโดยใบยองเลียงลายเป็นคนตั้งไหลฝูงได้ไปลอดหันในป่าติดนั้นก็เฮ้อยินดีเป็นที่สนุกเดนำแสนหาแม่นคนอยู่เก่าก็เฮ้อยินดีอันสะโมอันว่าอาสะลมบทตันไทยอันอินตาติลาแต่งไว้ดงงามบอกว่าคำนำเข้าสู่เหมือนที่อยู่แห่งเทวดาทั้งหลายนั่นแหละพระเฮยนำยันหาเวสสันตันโลลาจาส่วนว่าเจ้าเวสสันตันลาพัญญาแก่นไทยอยู่ป่าไม้วงกฏมีใจจดการกำเปลี่ยนตุคำเจ้าเนื้อบัดสาวนำส่องใส่งามตั้นพรำไปรถหันในตีดันก็หากจักหันพระตาลงทำตนสักสวดอันอยู่กับโดยนางลาจัดเทวีกับเจ้าจาเลนับและกันหาลูกเต้ากลางดันเดาดงเลพาลาสีตนบนกวางศีลบอบมั่งอยู่ป่าวะนาตาเล่นโตตันกอดตันลงปันนาวิเศษเอานาเป็ดเป็นละสีถือขอเลี้ยาวเยินหมวดเกาจื้นเป็นสะดาย่อมือสาจมจอบใบนบนอบกองไฟเปลวใส่แสงบัดสาวนามโจคำเจ้าเป็นวัดแห่งละสีเจ้านั้นแหละพรำเฮยมหาพรำเมตุกาลาตั้นพรำนาม
โพหัวงอกกูจักบอกโดยดีมักว่างมีสองจำพวกมีติไกโบกขลนีวันนะมีปันลาดเป็นดังเขียดปาดจิวงามอะโพพากันหนึ่งอันว่าแปดตีนั้นเต็มไปโดยไม่ตันลันสะสู่ไม่เป้าอยู่ใหญ่ๆก็มีเต็มไปทุกตาปุ่มเป่งป่าเป็นนำลุ่งเรืองงามใจน้อยนับเป็นดังคนหักร้อยหักกองไม้ตั้งพองฝูงเป็นดอกมีข้างขอกมักกาสูงไก่ตาสุดหอมเหมือนดังไปจ้อไปตรงและรำเฮยนำโนราตันผู้เจ้าตันจุงเข้าใจฟังโปกขลนีอันผาเสดดอกบัวเกิดแต่อุบลแก่งจังก่อนสนกีบกันตั้งดอกป้านและดอกบัวเคลื่อนหล่นตกเนื้อแก้มพักโบมรถสันฟุ้งแก้มใบกาตักไปไหลซ้ำเกิดเป็นน้ำหอมหวานดูจังคันใจจ้าเหมือนโบกขลนีละฝากฟ้าอันอยู่แหล่งลาคงสักวันนั้นแหลบรำเฮยพระเมโดราพรำเท่ากูจักเก่าตีโยเจ้าอุดมเกิดอาสะลมเจ้าจ้างอันอยู่ในป่ากว้างพระนมไปเดียดไล่ไปทุกขอกแดนเดาขอกหิมะวามลมจอยไปจอยแม่บ่อนไล่ปัดแต่ไปไตทักษินาแล้วปัดไปหนปัดจิมมาใส่สองปัดเข้าป่องจำตั้งผักกันเดิงส่วนโปกกะละเนท่านานาเมตั้งหมู่ป่าฝ่าและเต่าน้ำงูเงือกทำและมังกรปูหอยนอนแทบฟังนาคน้ำข้างในวังป่าดุกยามไม่มากป่าน้ำหากยินดีอย่างมันมีปิดมากเต้นท่าผากในวังมีตั้งป่ากังและป่าข้าตื่นเต้นล่ายินดีก็เกิดมีในโปกขลนีตีนั่นแหละสากลนาอันวันนกทั้งหลายม้วนมากอยู่หานหลากหลายภาคการห้องขับขันเสียงบนมาพร้อมส่วนสันลาเขาเกิดมาสองคาบคือเกิดมาจากต้องสักปูนาและเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่สะเบิกกันเขาเกิดมามีวันนาไหลหลากเป็นดังตั้นหากใดตันมาปะกันทันลาเกิดกองแล้วล่องทองซึ่งกันโมตันตีก็จมชื่นยินเดนับสะสู้กับโดยนกกูตัวเป็นผัวเป็นเมียลองเสียงเชียสะสวะก้องตัวแปดตั้งวานและพรำเบยพรำมาเนดูกันลาตันพรำอันว่าพญาเวสสันตันลาแก่นไทยอยู่ป่าไม้แดนใดตันพรำก็ไปหากจักหันบัดยาตันจุงเข้าไปสู่ป่าดงตันก็ตัดลงพันนาวิเศษผูกเก้าเกตเป็นลัดสีตือคอลีเกี่ยวได้นำยังปลูกไม้เป็นเครื่องปุจจาจำมาวาสีท่านก่อนนุ่งดังเสือไลสนทีนอนเหนือเตทอละเนตันก่อนยออันจุลีนมัสการนำตามโบราณบ่เศร้าทุกคำเจ้าหากเป็นวัดแห่งเจ้าละเสตั้งไหลนั่นแลอ่านว่าที่อยู่เวสสันตัลลาโตนันสายอันพรานเจตบุตรบอกไว้ดวงงามส่วนโจจักะพรำนันใสมันก็ได้ยินคำแห่งพรานเจตบุตรนำออกเก่าต้อยบอกโอนตั้งไปมันก็เมนับหัวใจอันสันลาพรำใบบาปจักป่าสันไหลยังคำอันเปิงใจจึงเก่าว่าไว้ว่าโดกัลาเจ้าในพรานใจต่อเจ้าใจหม้อลันโกส่วนอันว่าเขาสะตูดไหลดวงใหญ่น้ำเพิ่งใส่จุอันว่านางใจวานเฮือนที่แปลงฮือปี้ปามามีตั้งเขาหนุ่มแดกงาและเขาก้อนน้ำอ้อยพันจืดจ้อยจังจินเป็นของกินแห่งคนเฒ่า
ปู่ก็จักไว้แก่เจ้าโอใจกว้างบอกหนทางแก่ปู่ปูเท้านำปู่ก็หูกุลแห่งเจ้าอยู่เหนือหัวและหลันห้อยตั้งสุดตัวเจตาพุทโธปราณเจตาพุทธได้ยินพรำเก่าไว้ว่าจะใจดำหามันก็เก่ากำว่าจะสะนองตอบเก่าขอบกำพรำว่าดูลาตันพรำปู่บองงามมีเป็ดแห่งเท่าปนแปลงเหลือคนเดินไพสนป่าไม่ก็หักบอกไว้จุอันตั้นจุงเร็วปันเตียวกว่าเดินไพล่าดงกายนำส่วนของกินอันเปิงใจป้อแบ่งพันหากแบ่งไว้หือตนกูเกือเขาสะดูก้อนย่อยกินได้ค่อยแห่งมามีตังเขาหนุ่มเด็กงาเขาก้อนน้ำอ้อยวันเจินจ้อยถ้านัดใจกูก็บ่เอานะในทงตันใดจักไว้แก่ตันผู้เดียวอันจักเตียวไปนาเข้าสู่ป่าไม้ตั้งไก่นั่นแลนามพรามหาเมดูกะลาตันพรำอันว่าหนทางเดินป่าไม้ปอไตใดตนเดียวผู้จักเตียวเข้าสู่ติดดาวอยู่เป็นเจนามเป็นหนทางเดปันลอดเกี่ยวซับสอดเกณฑ์เดนหลานเย็นเดจึงได้บอกแม่ผู้เจ้าออกมาจากศาลาตันเต้าปรากดันดาวหนอดงเขียวหนทางก็เส้นเดียวซื้อนักแลพระการหนึ่งเมเจ้าละสีอยู่เสพสานกลางป่ากว้างดงเลชื่อว่าจุตะละเสตนสักสวาเตียนยอมกินลูกไม้หากว่ามันเป็นของสานามทุกคำเจ้าบะโศกเศร้าหิงสากะตำเมตตาเป้าวนาทุกเมื่อใส่ใจเชื่อยินดีบวชเป็นจี10สั่งแป่งไฟข้างตั้งเตวนับผมบะเขียวสักเซนบะเดินเต้นโมหะเมตันแต่พรำพร้อมเขียวบะย้อมส่องเข่าแงเมหัวติดตามนะไปโดยฝุ่นบ่ซ้ำขุนพักกันใดตะลงสินใสสาโรดตันเข้าบวชก็สดใสตั้นใส่ใจเป็นพระเต็มองค์อาจบวชเก่าวาดเป็นจะดาจะมาวาสีนุ่งดังเสือลายที่ตวนเย้าหญิงล้วนประวานอนเหนือดินนาบ่มิสัตใบไม้ลวดปูดดินสัตหายินจนจอบใบนบนอบเหนือกองไฟมีเปี่ยวใสเหลืองหลากอันนี้ก็หาเป็นวัดแห่งเจ้าละเสตั้งไหลดูกันลาตั้นพรำจุงเข้าก้อยนะเจ้าจุงค่อยเข้าไปตัดหาขะคดตังเข็ดคดเข้าสู่ตีอยู่แต้วองค์ก็งามแล้วจุงถามตุกสันหลอกแดนเดาขอกมักกาส่วนวัดเจ้าละเสนาตนนั้นใส่จึงจักบอกเก่าแก่ต้นปรำบัญญาจะแลส่วนโจจะกะพรำปูทาจะเจือแต่ปรงพรำได้เย็นกำใสงามอันพรานบอกกล่าวเตโยตากษัตริย์แต่มันกดตาทามเวทวัดผาตักเสใจยินดีจมจืนนบน้อมยืนอันเจ
เลก็เมโลในญาภากาดังกล่าวมาเนและนาฟังลาสัทธาจงฟังลาเตตเอปาการมนังฟังธรรมมหาจาดเวทสันดรจะดกจุลปนกันเตเนบัดนี้กันเตสนัทธามก็ปาลิโยสานสุดนาสุอาตมามอนน้อยจากได้ขอเลิกนาไปขออำลาพักแก้วเจ้าอันงดงามข้าวาสลาตั้งครูบาสังฆะตนยังใหญ่สดใสเอกขอลาสัทธาเจ้าภาพกันเตศคุณแม่รัตนาบณิวานสัทธาหลวงลายเฮาเนนาเวลามันก็สันจากได้ขอเลิกแล้วไปวันนี้เวลาเมียน้อยขอศรัทธาจงเข้าอย่าจะไปฟังลับละตุเจ้าองค์เตศเตื้อเย้าใหญ่เนอสัทธาเจ้าอาจารย์กันมหาปนก็ได้มานั่งรอแล้วนาลา
อาตมาก็จักได้ขอเลิกลาลงขอมหาเนโสอันได้มานั่งฟังธรรมกันโจละปนเตเนขออวยพรฮือแก่เจ้าภาพที่มาเตือมกันเตดฮาวานี้ก็ขอจงได้ปันลำปานลอยภัยที่ยังบรรลุมาเติมกันทำหาวหานี้ก็ขอให้ท่านจงบัดหูกโหขอเจ็บแข้งเจ็บขากันผู้ใดมาเตือมก็จักหายว่าอาตมาวาดเล่นสถาบดายานขอเฮือได้อยู่ดีมีสุขกันจูคนและนาจนละวันนาปะปังเดินทิตังขีญาสังวันนานาวิเศษจางห้องเอ็ดยางนามจุลปนเวสสันตลาจาตะกะกัตหาอันพัทพัตตาวัดโดยภกัตหาว่าได้35ประกาศหานิทิตาก็บังกมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนากันที่6จุลพลแสดงโดยพระทีธนัตจะทีทเนศจากสำนักวัดช่างเคียนตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้แสดงพระธรรมเทศนาจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในการเทศธรรมกันที่6นี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ทีทเนศที่ได้มาแสดงให้แก่ศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟังพร้อมกันนั้นวันนี้มีท่านธานบดีผู้ใจบุญได้มาขอรับเป็นเจ้าภาพในการเทศกันที่6นี้คือคุณแม่รัตนามณีวันได้มาเป็นเจ้าภาพจะได้ถือโอกาสเจริญพรคุณแม่ได้เข้าถวายจตุปัจจัยไตยทานที่หน้าองค์เทศหลังจากนั้นก็จะได้ฮือตางคณะนักเรียนเฮาที่ให้หอมซองจตุปัจจัยได้นำเอาซองนี้ถวายบูชากันเทศร่วม
หลังจากถวายแล้วจะได้ปุจจาคืนมาไว้ที่ของกลาง สามเณรนะที่เป็นเจ้าภาพเอาไปถวายเลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์จรัญจะได้ปุจจาคืน สามเณรเอาบุญด้วยกันนั่นโอ้สามเณรเอาไปถวายเนอะจะได้กินข้าวลำหายหอมนะสาธุเนอะสามเณรประเคนละปิกไปจะได้ฉันข้าวลำเห็นหน่อยนะ ศรัทธาญาติโยมให้จะเติมการเต้นแฮมก็ได้เนอะเปิ้นว่าแม่นเลี้ยงแม่นล่างขี่จ้างงาขาวใบซิบใบซาวหล่อออกถุงเสื้อหล่อออกถุงเสื้อ เนาะเดี๋ยวก็ตั้งอกตั้งใจเตรียมน้ำหยาดใหม่ตาเนออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเฮามาทำบุญสืบชะตาปีเกิดของเฮาละโอ้ใจบุญนะเนอฟังปันปอนเตื้อโยมมาเติมกันแหมน้อยนะบุญกุศลโอ้อีกกับปอเลี้ยงปอล่างขี่จ้างงาขาวใบซิบใบซาวล่อออกถุงเสื้อล่อออกถุงเสื้อบุญว่าหอมละสาธุอนุโมทนาบุญเตเนอต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจเนอเอาปอนเนอแถวหน้าบ่มีแล้วเนาะอันตั้งหน้าได้บรรลุเนาะวันนี้เนาะคุณโยมที่รับฟังอยู่ทางบ้านในวิทยุแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่รับฟังอยู่ในพระวิหารหลวงตลอดจนถึงบรรดาญาติโยมนักท่องเที่ยวที่เข้ามาฟังธรรมในขณะนี้นะใครจะเตรียมก็ได้เนอะจะปิกแล้วนะขัดใจแล่รออยู่นะครับปอนเดอร์ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโตสัพเพปุเรนโตสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาไม่มีมหาสมณะศรัทธาอันท่านอาจารย์พระครูปริยกิจจาภิวัตรด็อกเตอร์เป็นเจ้ากองเงามูลศรัทธาพร้อมตั้งคณะครูนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/3 และ 3/4ภายนอกไม่มีศรัทธาคุณแม่รัตนามณีวันจากตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมกันนั้นไม่มีมูลศรัทธาผู้ใดมีจิตใจใสบ่เศร้าโอยตานได้มาเติมกันทำแห่มจำนวนทั้งสิ้นเกือบ300 กว่าบาทไปอันตั้งรุ่มที่บ่ได้มาเติมเตื้อก็ปั่นปอนก็เอามาเติมได้เน้อก็ไปปากันเป็นเจ้าเก่าเงามูลศรัทธาหากได้ปากันตกแต่งแปลงพร้อมได้มาปูจาฟังยังรัชพระธรรมเทศนาแห่งองค์สารีสัพพัญโญสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื้อมหาจาตุเวสสันดรจาดกกันจุลปนอันผัดดับผัดดาไปโดยพระคาถาว่าโดย35พระคาถาแม้นว่าจักได้แผ่ภายยายนาบุญนั้นไปหาแก่ยังเทวบุตรเทวดาโตนได้อวฟักรักษายังคิงเราสันหานโตนตัวมูลละศรัทธาตลอดจนถึงเทวบุตรเทวดาอันได้รักษาอย่างบ้านเมืองฝ่ายให้นากามเขตประเทศเราป่าพนาภัยเจ้าตีเจ้าฐานเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเก่านายใหม่อันบาค่ำขาดลาวีตนตัวแห่งมหาสมณะศรัทธา
และมหาโมลสัทธาเจ้าทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันเจ้าของมหาพลาอานิสงส์แห่งการฟังพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจาดกจุลปนนี้จงให้ได้ไปอุ้มปกยกปอกให้ได้อยู่ดีมีสุขอยู่ให้มีใจไปให้มีโจกมีลาภข้าแป้ข้าศึกสัทธลูมุปจะมีกับเจ้าจุเนื่องจุภการนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหนีสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีกายุโกอภิวาตานะสีนิสนิจจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏพันติอายุวันโนสุขังปะลังศรัทธาญาติโยมคณะท่านเจ้าภาพได้รับพรจากท่านพระอาจารย์ทีธเนศจากสำนักวัดช่างเคียนตำบลช่างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้ฮือศีลฮือพรแก่ศรัทธาญาติโยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้ถือโอกาสได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ฮือกับท่านเจ้าภาพตลอดจนถึงศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนวันเดียวนี้เราได้ฟังธรรมนี่กึ่งปันพระคาถาแล้วเนอะถ้าใครครบปันพระคาถานี่ก็ปณะ8 โมงเมื่อคืนมูจะครบปันพระคาถาเดี๋ยวนี้ได้กึ่งปันพระคาถาละก็ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ต่างบ้านต่างจองรับฟังอยู่ที่สถานีวิทยุขึ้นพระพุทธศาสนาจริยธรรมซึ่งได้มาทำการถ่ายทอดในวันนี้ให้กับพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตามบ้านตามจองในเมืองเชียงใหม่ของเฮาไปจนถึงอำเภอรอบนอกที่ได้รับฟังขึ้นวิทยุนี้แล้วก็มีกุศลและเจตนาเหมือนอย่างกับคุณแม่รัตนานี่ได้ยินเปิ่นทายทอดจากสถานีวิทยุประกาศเชิญชวนให้มาร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพโทรมาขอจองจะเอากันที่6เนี่ยนะตันบัดตันก็จะมาละนะมาตันพอดีเนี่ยเพราะว่าตันบุญตันกุศลแท้ๆนะอันนี้มาจากเสียงแห่งอากาศ รวดเร็วทันใจยุค 4G เนาะแป๊บเดียวก็อนุโมทนาบุญส่วนศรัทธาญาติโยมก็มากันแต่เจ้าตั้ง7 โมงเจ้า6 โมงเจ้าก็ไปตีหน้าอนุโมทนาบุญคือท่านพระอาจารย์ที่ทเนศเนาะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์คือเป็นสิริมงคลเป็นมังกละหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนอิริยาบถเจ้าภาพสามเณรที่มาร่วมฟังธรรมนี่ก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศจะมีนักเรียนห้องอื่นนั่นก็จะได้มานั่งฟังธรรมโดยแหมกับพี่น้องคณะศรัทธาที่มาร่วมทำบุญทำกุศลนี่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนก็จะหันได้ว่าแม้แต่พระสงฆ์สามเณรตนเป็นเมตตาก็มาทำบุญทำกุศลร่วมกับพี่น้องคณะศรัทธาญาติโยมเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ก่อนที่เราจะไปฟังในกันที่7วันนี้ได้รับฐานะบดีผู้ใจบุญได้มาขอรับบุญเป็นเจ้าภาพในกันที่7ก็คือท่านนาวาอากาศโทอัคยศนิมมานเหมินได้นำโยมแม่ได้นำแม่มาร่วมฟังธรรมเพื่อที่จะได้สืบชะตาเพื่อกับตัวเก่าในปีเกิดของปีมหาพลนี่
หรือว่าปีม้าหรือว่ามะเมียก็แห่งสักครู่หนึ่งจะได้เจิญท่านได้มานั่งตีซุ่มสืบโหราจตานี่ตอนนี้ก็คลายอิริยาบถให้ก่อนเนาะบางทีเขาก็นั่งกับเก้าองค์เก้าอี้นี่ก็มันนั่งมันจึงมันน้ำไปก็ยืดเส้นยืดสายให้พ้องเนอะศรัทธาญาติโยมนะนั่งแบบสบายสบายนะการนั่งฟังน้ำฟังธรรมสมัยตะก่อนเป็นจะนั่งกับปืนเนาะแต่บัดเดียวนี้ก็ยังว่านะหันนั่งกับปืนมันก็บ่ได้เหมาะนั่งเก้าอี้หันนั่งเก้าอี้มันก็บ่ได้เหมาะศรัทธาญาติโยมมันเป็นหน่องตังสุมาตั้งตีนห้อยเหมาะอย่างนี้นะตั้งนั่นก็เปลี่ยนอิริยาบถลุกขึ้นยืนเตียวพอห้องเตียวไปหั่นไปนี่ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ตั้งเหนือวิหารเนอะศรัทธาญาติโยมจะเข้าห้องน้ำห้องท่าไปปลดทุกข์ปลดเบาก็เจริญพรตามอัธยาศัยแห่งสักครู่หนึ่งประมาณสัก5 นาทีเราก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในกันที่7ตอนนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลตัววันนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้มาสร้างสมบุญสมบารมีในวันนี้นอกจากนั้นวันนี้มีเจ้าภาพสมทบในกันที่11เปิ่นได้โอนเข้าบัญชีของโรงเรียนธรรมราชศึกษาก็มีคุณแม่บุญสายจันดำคุณปรเมศจันดำได้สมทบเข้ามาแห่มจำนวน 1,000 บาทโอ้ได้ฟังจากการถ่ายทอดจากสถานีวิทยุก็เลยโอนเข้าบัญชีของโรงเรียนธรรมราชศึกษาแห่งจำนวน 1,000 บาทพร้อมกันนั้นก็ขออนุโมทนากับร้อยตำรวจเอกวรรัตน์และนางมาลีพันธ์เกี้ยวมงคลพร้อมลูกหลานได้สมทบในกันที่11มหาราชแห่งจำนวน 1,000 บาทพร้อมกันนั้นก็มีนางบัวผันมูลลาสมทบกันที่11แห่ง200 บาทก็ขอปัตตาอนุโมทนาวันนี้ก็เป็นตินาอนุโมทนาที่คุณโยมท่านสาธุชนได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพบ่ว่าจะปักจากที่ต้นที่ทางวัดเปิ้นได้ตั้งเอาไว้แล้วเฮาก็ยังมาขอรับบุญใหญ่ในการเป็นเจ้าภาพปีไหนก็จะมีแห่ข้างหนึ่งในหน้าเทศกาลประเพณียี่เป่งของเมืองเชียงใหม่แฮมบักกี่วันตั้งหน้านี่ก็จะมีการทำบุญใหญ่แฮมข้างหนึ่งก็คือประเพณียี่เป่งในเชียงใหม่ของเฮาก็มีการทำประตูป่าเนาะตามแบบเบ้าประเพณีที่เฮายึดถือกันมาประตูป่านี่ก็เปิ้นอุปมาเหมือนกับพระเวสสันดรเสด็จเข้าบ้านเข้าเมืองพระเวสสันดรเสด็จเข้าบ้านเข้าเมืองแสดงถึงความเป็นมงคลเป็นมังกละเปิ้นจึงถือหีดถือหอยในช่วงการตั้งธรรมหลวงประเพณียี่เป่งนี่จะแปลงซุ้มประตูบ้านพน้องประตูป่าอย่างศรัทธาญาติโยมมาหันในโขงสืบชะตาที่ในพระวิหารหลวงของวัดพระสิงห์ของเฮาในขณะนี้เนี่ยมีตึงต้นกล้วยต้นกุ๊กนะที่ธรรมาสก็มีป่าอุปมาเหมือนอย่างกับเขาวงกฏเป็นป่าเป็นเขามีต้นไม้นานาพันธุ์โดยเฉพาะทำกันที่7นี่เนอศรัทธาญาติโยมกันมหาโปนนี่เปิ้นฮ้อว่าเป็นกันตำลายาสมุนไพรต่างๆนี่เปิ้น
เปิ่นจะกล่าวในธรรมมหาโปนเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นปันชนิดปุนเนอร์เปิ่นห้องว่ามหาโปนตำรายาหลวงหายได้ฟังธรรมนี้แล้วก็จะได้ต่ำหายาตัว ก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมได้ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมกันนี่เนอะเจิญท่านนาวาอากาศโทอัคยศนิมานเหมินติซุ้มในซุ้มเลยเนาะเชิญคุณแม่ตัวเอาคุณแม่มานั่งสืบชะตาในซุ้มวันนี้คุณโยมนาวาอากาศโทอัคยศนิมานเหมินได้ตั้งอกตั้งใจมาขอฮับเป็นเจ้าภาพจำนวน3,000 บาทก็ขอบุญกุศลได้ปกปักรักษาคุณโยมในการทำบุญเป็นเจ้าภาพในกันมหาโปนนี้ถือได้ตัวเนอะคุณแม่เนอะเดี๋ยวจะได้ฟังพระธรรมเทศนาละนะก็คุณแม่มีโยมป่อมาตัวเนาะ อ๋อเป็นอย่างเดี๋ยวตีหันโอ้คุณโยมได้ยินประชาสัมพันธ์แต่เจ้านี่มาขอฮับบุญได้โอกาสกาลเวลาที่เราจะได้ฟังธรรมกันที่7นี่ละเนอจุลปาปังสุดเสียงไปแล้วเล่าปังเมื่อปู่พามเท่าได้เดียวบัดนี้มาลอดถึงเติงยังการมหาปนทวนเจตอันว่าอจุตละสีได้ลำดับป่าไม้ฮือแก่ปู่พามเท่าจาอันเตียวมาหาเจ้ามหาเวสสันดรขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีทนสักสวดได้แสดงธรรมเทศนาขอใส่ระบำธรรมกราบเก้าและกราบไป2 บัง3 บังอิดในก็ยังหันเตเสตุกรรมปิมังปัจจังอาลาตนานังกะโลมาขอยอมือ10 นิ้ววางกิ้วเกษาอาหังวันตาขับไว้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขอโอกาสนี้ถวายความเคารพในเมตตาปรมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแห่งนี้ขอโอกาสท่านอาจารย์พระครูปริยัติกิจจาภิวัตรด็อกเตอร์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมราชศึกษาที่เคารพอย่างสูงยิ่งตลอดจนถึงคณาจารย์ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์และน้องสามเณรทุกรูปขอโอกาสนี้เจริญพรยังมหาอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านซึ่งกันนี้หมายมีเจ้าภาพท่านนาวาอากาศโทอัคยศนิมมานเหมินเป็นต้นเป็นประธานเป็นเจ้าภาพและคณะครูนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษา
ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 และ4/2ทุกรูปทุกคนอาตมาภาพได้รับอาราธนานิมนต์จากทางโรงเรียนธรรมราชศึกษาเพื่อมาเป็นองค์เทศนาธรรมในเนื้อธรรมมหาจาตุเวสสันตรจาดกกันทวนที่7อันมีชื่อว่ามหาปณเป็นธรรมสืบชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียหรือปีสง่าก็คือปีม้านั่นเองบัดนี้จะได้เริ่มในการเทศนาธรรมก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายจงได้ตั้งจิตตั้งใจได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาเป็นลำดับต่อไปณบัดนี้นะมามีเสีลาวันตามีใส่กล่าวไว้พระติรัตนาทลายแก้วเสียงสองค์อาจแล้วสมดังความมาพระสงฆ์เพื่อเป็นมีมงคลสืบไปนะผู้ค้าอาตมามอนน้อยมอนน้อยจะขอเทวดาตาลาแห่งองค์สกลตัวเมืองคนโลกกว้างหักษายามหามนลาศรัทธาหนุ่มน้อยจุคอันรักษายา
ไม้แห่งห้องพระทรงอันรักษาเมืองคนแห่งห้องอันรักษายังนาก้อนพิงเจียงไม้เตนาต้องเจ้าแห่แต่ว่าใหญ่น้อยตนที่รักษาญาวัดประสิงห์วรมหาวิหารดังขอจุงได้มาปัตตาอนุโมทนาบุญนี้ตีมหามลลาศรัทธาหนุ่มเท่าได้รวมกันกตามา รวมมาย่อมือไว้สาส่งสักการะกุศลใหญ่น้อยตีลูกลาเลกูคนจากโอติศผลลับบนเสือไปหน้าหนอจูคนและนานะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกัจฉันโตพัลวันตันโจนโสอันจุนตันสาจุตังอิสิงตินสวนาตังพะละตวันโจสัมมนติอิสินาสหติลำดับธรรมเทศนามาถึงมหาปนกันดวนจิตปริเจตอันพระพุทธเจ้าหักเทศนามาส่วนว่าพรามผู้หาปัญญาบ่ได้มันก็ว่ายนาเข้าสู่ดงขวางโดยหนตั้งอันพรานเจตบุตรหากบอกมันก็เตียวซอกป่าอิมาวาน
ก็หันอาสะลมบทเจ้าอจุตลสีหักโยดในแก้วกูตนเดียวกันมันเตียวไปรอดก็หันเจ้ายอดอันโจรตาลัดสีหักโยดสร้างปะลับมีมันก็ยินดีใจก้มขับไว้วันตาเก่าเป็นคาถาว่าการจินุโขพลโตกุศลังกันจิพลโตอันามายังกันจิอุนเชนายามเป็นทาดังนี้เป็นต้นข้าขอยกมือขับไว้ปรามบาทไทยละสี่ความสวดสัตดียังก้อยใดบ่หอนใครเป็นใดต้นเลี้ยงตนในป่าโลกไม่กว่าแสวงเอาหัวมันแดงขาวเป็นเงาโคตรเก้าอันอ่อนกินหวานพากาศนึ่งเลือกและยุงบินมาสวานลิ้นลายลานเลือดดงโง่บ่ลงมาสอดแสวงต่อตอมกายเนื้อตั้งลาบ่ลาพกด้านกว่าและเลอเจ้าตามปันสีละจริงเก่าเฮรู้ข่าวกันเดวากุศลันเจวันโนพระเมดังนี้เป็นต้นโดลาท่านพระเมยเรามีความสุขเหลือและโยดดาวแต่กลางดงเราบอดลงพระญาติญาติอาบดาบตังวนเราเลี้ยงตนในเถื่อนโดยโลกไม่เปื้อนหัวมันเกณฑ์ตกวันบ่มพรากเจวิตหากเป็นไปอันโตตั้งสะยงในดงดีขบปวดเล่นรายลัวเลือดงงบ่ลงแสวงสอดบ่ต้องต่อตนเล่าวัดในดงเขาปากกว้างมีแลดจ้างเสือสิงเขาบ่หิงสากัดตำโตดเมตตาแล้วลวดหนีไปและปรามเฮยว่าโอนิวันสาปูกันเนโดลาท่านพรามนับดูปีเดือนนานมากเราอยู่ป่าไม้หากภาวนาก็หาพระพญาตก็บามาต้องปาดกาญาท่านพรามเฮ้ยมาโดยชอบเราจะขอบใจพรามต้านเตียวต่างไก่เป็นดังไกลเป็นดังใดเตียวเลิงตั้นเปิงไตต่างนั้นไปสองสามใดบาดยางน้ำในอ่างใสงามล้างตีนพรามตั้งกู้แล้วเข้ามาสู่ลงเราจากกันเตอดุลาพรามอันนี้มากับตองกินฝาดหมากหาดสมกินนานมากสร้างนอวานปานใจไฟแต่งน้อยใหญ่กินลามเราหากนำมาทุกสิ่งหวานยิ่งอ้อยเมืองคนต้านเตียวหนเดินเตดกินหือหายเหตุพักใจอิตัมปิปะนิยังสีตัง
ดูกะราท่านพรามเหยเมื่อนั้นโจรจากกะพรามมันได้ยินเสียงสารจมชื่นยกยอดยืนไว้ลันตีว่างคาแต่เจ้าโกต้านแต่งปูจาแขกแก้วกากอดลำแล้วจำเริญใจอาหารได้อาลาหลากหวานแต่มาเปิงใจเต้าว่าโดยมีแต่ผู้ขาจะใครหันหน้านอตาตนภาพดาวเมืองตายโลกผ่านยาสันใจอาข้าวจักเป็นนอเต้าบนเลืองเจ้าเมืองครับนี่จากครับตาพรากเมืองมาพระราชาชื่นจอยข้าน้อยไฟหุ่มหันตั้นยังรู้ต่างอันใดขอกล่าวเฮอรู้ข่าวจักไปแต่เตอเจ้าตาปละเสียจะกล่าวเฮอโลข่าวกำจาจริงกล่าวการถาวานะปะวังเอ็นเตปุญญาทังสีวิลาจัตโสตัสสนังดูการาพรันพรามตันมันนีดูบทจบบทประกอบโดยการบนวังหันขุนนอไทยวังใครใดสิ่งอันใดเล่าลำเปิงในใจรอดลอยวางไข่ใดนางยอดมะเอสีผู้กระทำวัดดีผ่านแผ่วแห่งนอกแก้วเวสันดรอันหนึ่งต้านจักไปวอนขอข้าคอยขอลูกน้อยต้านยิงใจชื่อว่าจะลีใส่ใจที่ราดนางแก้วอาจการหาต้านจักเอาไปเป็นข้าใจดีตอดหน้าตีนมือบ่อ่านต้านจักขอสามสลีงามหรือจะเจือลูกอ่อนเนื้อเปลี่ยนเมียตนต้านอยู่ในไพรสนป่าใบตกยากไรบ่มีสั่งเจอว่าเงินคำจังแม่ฝูงหมู่กะยิงใจพระบนไปเป็นเจ้าต้านมีบอกเก่าสักเหียต้านเต่ามีลูกเมียกับลูกเต้าอยู่ดันเดาเข้าคำพ้นแลโจจักะพรามผู้เฒ่าจากรายเจ้าละสี่เป็นกรรมดีวิเศษบอกใดเครื่องเกียรติโกธาวาอาโกทะโลปาผลโตนาหังญาจิโมมังกันโตคาแด่เจ้าละสีตนวิเศษต้านอย่าได้เกียรติพิจใจข้าบ่อ่อนเกยหันไพรอาธรรมจำปราครับเต้าจากเสียเมืองพิวตานยังรู้ยังตีอยู่เจ้าบุญเรืองเจ้าฟ้าจุงบอกข้าจักไปเด่นเตินโสตัสสะว่าจะนังสุตตาเจ้าอาจุตละเสได้ยินกรรมดีแห่งพรามเก่าแก่ก็ใครจากรรมนั้นก็มีแต่ลิเล
พระละสีเชื่อกำไรปูดเอาจริงกล่าวว่าโดลาพรามตั้นจงอยู่ยังเศร้ากับโดยเราคืนนี้ก่อนโกจักผ่อนสำแดงยังหนทางเข้าสู่ดงขวางป่าไม้เข้าสู่พระนอทายละเสยังพระลามิลายเหลือแลหือพรามเท่าแก่ตากินเจ้าละเสบอดเศร้าก็หือพรามเท่านอนคืนในวันลุ่งเจ้าตาวันส่องเข้าคำจริงนำพรามไปตั้งอยู่ติกลางโกมักกะยกมือขวาสุดศอกอันจักบอกโหนต่างเตียวนายข่าวเขียวแก้วโกจริงจ้ากับพรามปุว่าเอสะเลโสพรามเมปัปปันโตกันตมาตะโนดังนี้เป็นต้นดูกราพรามโดยอันนั้นสูงเปียงจอมหมอกตัดขังขอกดงดาชื่อว่ากันตะมานาปุ่นพอหินผากอกองกันพระจอมขวานเมืองมิ่งอยู่สร้างสิ่งปรเมกับสองสลีเลิศแล้วนางนอกแก้วละสีนีตั้นตะลงศีลดีวิเศษอยู่สร้างเพศเป็นจีถือขอเรวเรเกี่ยวมาหมวดเก้าไว้เป็นจะดานางเสือลายมาห่มหอยลายผักพ้อยเตรียมตนตั้นกระตำผลจัดใจคอยไว้เปี่ยวไฟเอ็นเตนิลาโดลาปรามไม่ต่างหลายเหลือแหล่มีดาวแก่กลางดงถ้าลงรูปงามจะจรพงสุกอ่อนปุนกินเป็นแต่เด่นสะอาดเพียงอากาศสูงเร็วเขาเขียวงามผ่านแผ่วเขียวดังแก้วเอ็นจันไม่สะเกียนอันบอบแผกไม่ทับแบกหูกว้างไม้ยางเขียวเป็นจ้อไม้สะคอเปลือกบางไม้รังมีกังป่าปุ่นดีลาดเดินดงลมจอยจงกิ่งกอบอวนอ่อนน้อมหันงามดังใจลำกินเหล้านั่งล้อมเฝ้ากันนั่นแลอุปัตเลตุมาปริญาเยโสนกต่างหลายก็มีมาสาวหากเหลือใจบินไปมาเสียวสอดบนยอดไม้สูงเร็วล่องเสียวทุกแห่งดังเสียงคำติบแต่งปุ่นฟังนกปนดกร้องดังเสียงเจือนถ้าว่าวตื่นตามหลังบินขันควางป่าไม้เต้นแต่ไกลอาลามนั่นแหละไม้ตั้งหลายอเนกเป็นดังลูกควักโลเลียคนไปก้นสนุกใจปั่นไฟแห่งผู้ใดเดินดงคนฝูงใดอยู่เก่าสุกลอยเต้าใจบ้าน
พระจีนนามันหนอดดาวหรือตัวดาวโตลัดนี้อยู่เป็นจีชื่นจ้อยกับต่างลูกน้อยสองคนด้านตะลงภาณวิเศษเอาเป็ดเป็นจีขอการรีแต่งไหวเกี่ยวลูกไม้พลานางเสือนาลายพักพลอยเอาห่มพลอยกะญาอยู่ปูจาไฟบอกขาดเตียนย่อมผ่าตัดนะเอาซาปัญยุเหล่ายอดฟ้าและพรำเผยอัมปาจัมปูปฏิทาจานิเจปักกาไม้ม่วงและจุมโปมากคิดดูเหลือหลากมีลูกมากเจือจานมากเดือหวานนักแก่ลูกแต่กะลูกแต่เก้าถึงปลายไม้ตั้งลายเลือและมีนักแต่ปอกการในดงดานทุกสิ่งจำเลินยิ่งปันปวงในดงลาลุวงทุกธรรมมีแม่น้ำกินหวานผิวใสงามเลิศแล้วเป็นดังแก้ววิตูลมีป่าสูนฟุ้งเต่าลอยเล่นเล่าไปมามีกลิ่นกันทาหอมยิ่งตวนทุกสิ่งเหลือใจไหลลงมาแต่ตั้งทัดแต่คางดอยคำอันว่าโบกกะละนีใหญ่กว้างมีแต่คางอาสะลมมาโดนลมเลี้ยงราบตากว้างอาบเย็นใจจางก็เต็มทุกปลายทุกขอกอุบลดอกเขียวงามเหมือนอารามแต่ฟ้าทวนน่าชื่อว่านันทวนุญญาณนั่นแหละดอกอุบลมีสามสิ่งเกิดพร้อมยิ่งดุดดีในสระโบกกรณีทุกขอบพงเป็นดอกบานงามพระจิตจามแก้มด้วยวางมีวันหน้าต่างหลายพันล้างอันขาวภายผ่องล้างอันส่องผิวแดงดังเลือดแฝงกันอยู่ตั้งเป็นกู้ย้ายกอดนั่นแหละเจ้าละสีนอกแก้วกล่าวยิ่งแล้วกองดียังโบกกะละเนเป็นเก้าพรามเท่าแต่งหุมหานที่นี้จักพันนามุจจลินอันยิ่งเจ้าจริงเก่ากัทธาว่าโคมาว่าตันตามปฐุมมาเสโสกันติเยหิจาดังนี้ดุราพรามดอกบัวขาวตั้งห้าขาวดังพาโคมาหันเหลือตาแต่การดอกปานเปื้อนจังก่อนพักตบจรตั้งพักคาบอันมีมากเหลือตาในดงนาจุกล้ำข้างแม่น้ำมุจรินกุมพิราจากเคและปากขามังกอดลาไปมาปาดุกตังเต่าน้ำขาคำเล่นตามกัน
ดูราพรามดอกบัวขาวงามมีมากเหลือใจหาที่สุดบ่ได้ซ้ำตัวฝั่งน้ำตุกปายในยามหนาวและยามร้อนบานเบ่งพร้อมสะเบิกการน้ำในวังเปียงหัวเขามีลายเผาปุ่นโดดดอกสารปีแย้มยอดลมปัดลอดเหล่าปลายงามปอใจทุกสิ่งพระจิตยิ่งปอตาแม่เพิ่งบินมาตุกสะลอกตอมดอกไม้เนื้อดงเต็มทุกปงปากกว้างเด่นแต่ข้างอารามดูราพรามริมวังสูงปากกว้างสองปางกลางมดจะลินได้แดนดินที่ไกลต้นไม้งามหากเหมาะไม้กลมก็มีเหลือแหล่แก่ฟอยแต่กลางดงรามไม้ตองลางเป็นดอกบานตุกขอกหอมไกลอังโกราไม้ผาจิตงามเป็นหยุ่มมีไม้ใบพุ่มแฝงการไม้หมักตันและปาลิจาดไก่อาวาเต้าบุญเปียงไม้กากะติงตุ่มน้ำมีจุกรำอาลาโมจลินงามแง่แดนเต้าแต่ริมวังในหิมวันตุกขอกไม้ขัดมอกนาดน้ำไม้ยางพรายดำเป็นหมู่ไม้ยางปลายขาวอยู่แฝงกันมีต่างไม้โมกมันและหมากพองเป็นแถวทองอยู่ในปลายและปรามเฮยดูราท่านปรามอันว่าหนทางอันนี้พอผู้เดียวเตี้ยวไต่ใดแม่นจักไต่ไปสู่ยังอาสะลมแห่งเต้าอุดมเบสสันตลลาดแม่นจักกากาเตียวมาเป็นอันซื่อนักหนาบอกกดขอดคนได้ไปรอดยังแก้วกุฏิก็บ่มีความอดอยากเขาก็อิ่มปากต่อเต้าติกาอาหารนาบอกกันอยากบ่ลำบากในใจเจ้าตนได้หนอเต้าอยู่ในด่านดาวดงรีกับเทวีและลูกน้อยอยู่แดนอ้อยดอยคำตั้นตะลงธรรมศีลวิเศษอ่านอยู่สร้างเพศเป็นจีขอกันลีแต่งไว้เกี่ยวโลกไม้นำมานุ่งเสื้อลายนะผืนใหญ่นอนร่มไม้เนื้อดินยินใจดีทุกเมื่อใจเจ้าเชื่อวันนิพพานก็มีแลพรามเฮยตัมมะทังปะกาเสนโตสัทธาอาหาอิตังสุตตวาพรามนาปันตงเอสิงกาตวาปัตตกินังดังนี้เป็นเก้าพระเจ้าวาภิกขเวดุกะลาภิกขุตังหลาย
ายตนถัดลงสินสายอันสาโลดส่วนวัดเท่าก็โจรจังกะพรามได้ยินกำงามแห่งเจ้าละสีเก่าได้โลข่าวตั้งไปมันดีใจบอดน้อยกับโดยพระยอดซอยละสีพรามมีใจหุ่มกว่าเดินแนวป่าดงคามมันก็กระตามปาทักศีลเวียนรอบตวนสามรอบตามประเวณีย่ออันจุลีขับไว้จะใจเก่าสาธุการมีใจบานชื่นจ้อยกล่าวอำลายอดซอยละสีพระยาเวสันตราบวชเป็นจีอยู่สร้างหนตาตั้งแดนกายมันก็เตียวไปจัดใจเข้าสู่ที่พระเงาทายกะตามธรรมก็มีวันนั้นแหละนามาวันนานิทิตังหิญาอันเตสนายังธรรมมหาปลอันพระดาพดาไปด้วยประกาศอันนับว่าได้80ประกาศนิทิตาก็บังกรมสมเลสเดชสาธุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนาในเนื้อมหาจาตุในการที่7กันมหาปณจำนวน80พระคาถาซึ่งผู้ที่เกิดในปีสงะหรือปีมะเมียได้กราบพระราชนานิมนต์องค์แสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระอาจารย์นิชวัตรวิริยาจากสำนักวัดเมืองขอนอำเภอสันทรายตลอดจนถึงได้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มาปรารณาครับเป็นเจ้าภาพในการแสดงพระธรรมเทศนาในช่วงตอนบ่ายของวันนี้กันเจ้าภาพที่ฮับเป็นเจ้าภาพเก่าของกันมหาพลกันที่7มีทั้งหมดอยู่80คาถาก็คือท่านนาวาอากาศโทอัคยศนิมมานเหมินซึ่งเป็นเก่าเป็นประธานตอนนี้ก็ได้อยู่ในซุ้มประลำกลางโคงสืบชะตาตอนนี้ก็ได้สืบชะตาราศีของท่านนาวาเอกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั้งศรัทธาญาติโยมแล้วก็นักเรียนนักศึกษาทุกผู้ทุกคนนะครับซึ่งในวันนี้มีคณะนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1และก็ปีที่ม4/2รวมกันเป็นเจ้าภาพในโอกาสนี้ขอเจริญพรคณะท่านเจ้าภาพท่านนาวาอากาศโทอัคยศได้เป็นตัวแทนได้เข้าถวายการเทศน์ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุคลื่นพุทธศาสนาและใจธรรมจังหวัดเชียงใหม่ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันตลอดจนถึงขอเจริญพรคณะครูนักเรียนตัวแทนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1และก็4/2ได้เข้าถวายจตุปัจจัยสมทบในส่วนนี้ทางโรงเรียนต้องขอปูจาคืนเพื่อเอาไว้ใจในกิจการงานของโรงเรียนธรรมราชศึกษาครับขอเจริญพรท่านครูประจำชั้นในนามของตัวแทนนักเรียนทุกคนนะครับพนมมือขึ้นนะครับตอนนี้ครูประจำชั้นอันเป็นที่รักของเราทั้งหลายกำลังได้ถวายการบูชาธรรมมหาปณที่เราได้ให้ได้หอมกันสาธุขอให้ได้บุญทุกผู้ทุกคนเนอะครับต่อไปก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมที่จะติดกันเทศนะครับองค์แสดงพระธรรมเทศนาจากสำนักวัดเมืองขอนท่านใดที่ได้ฟังแล้วเกิด
ความละเมาเอาใจฟังแล้วนึกถึงป่ามหาปนอันเป็นป่าใหญ่นะครับอาจารย์ฟังแล้วไข่ตวยพรามจูโจกไปแอวตวยป่ามหาพลเขาวงกฏอย่ามางามแต่งามว่าครับเพิ่นบอกว่าในการฟังพระธรรมเทศนากันนี้ถ้าหากว่าญาติโยมได้ฟังที่ฟังท่วนแล้วเนี่ยจะรู้ว่าต้นไม้ต้นใดนะที่เป็นยาพ่องสามารถนำมาปรุงรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้พระอาจารย์ครับฟังแล้วเหมือนอุปมาอย่างสวนนันทวันบนสวรรค์จันดาวดึงนะครับสวยงามครับต้องขออนุโมทนาบุญญาติโยมทุกท่านแล้วก็ตลอดจนถึงองค์แสดงพระธรรมเทศนาท่านพระอาจารย์นิชวัฒน์วิริยาก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนธรรมราชศึกษาเหมือนกันกันที่เจ็ดที่ประจำจ้าตาปีเกิดอย่างไรครับผู้ที่เกิดในปีมะเมียครับหรือปีสง่าพระอาจารย์ครับครับผมครับคงบ่มีการเตือนแล้วเนาะต่อไปญาติโยมของท่านทั้งหลายทุกท่านตลอดจนถึงขอราชนิมนต์สามเณรที่เป็นเจ้าภาพได้รับพรโดยพร้อมกันขอราชนิมนต์ครับยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหนตุดีและอจนัยวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิธีอันวิเศษเหตุว่าเป็นงานตั้งธรรมหลวงติดมหาจาตุของโรงเรียนธรรมราชศึกษาณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารณที่นี่วัดสันนี้แต่ดีหลีบัดนี้ใหม่มีเก้าเงามูลสถานาวาโทนาวาอากาศโทอัคยศนิมานเหมินพร้อมด้วยครอบครัวก็ได้สนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมมายังมัตุปะปุปาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้เหรียญลำเตียนจตุปัจจัยไตยวัตุตานทั้งหลายมวลฝูงนี้มาทัปนะถวายตนตัวแห่งเราบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็มีธรรมะเมตตาอายหน้าปฏิฆะก็ฮือได้รับเอาแล้วเบื้องหึงแล้วสิยังกรรมกรรมภาธนาเม้นว่ากรรมกรรมธนาของสมณสถาและมูลสถามีมากน้อยประการฉันใดสมิจันตุจุงปันอุดมโสมสระจุยังจุปการนั้นจุงจักมีภวสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวันตารโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานะสิลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอกราบพระราชนิมนต์ท่านพระอาจารย์นิชวัฒน์วิริยานะครับได้ลงจากธรรมะแก้วแล้วก็ได้ประน้ำพระพุทธมนต์กับทางคณะท่านเจ้าภาพซึ่งในวันนี้หมายมีท่านนาวากาศโทอัคยศนิมานเหมินพร้อมภรรยาของเพื่อนพร้อมกับภรรยาตลอดจนถึงคณะครูสมณสถานนักเรียนสถาทั้งหลายนะฮะได้รับน้ำพระพุทธมนต์ได้พร้อมกันพระอาจารย์ครับในการต่อไปเป็นการที่8นะครับเป็นการที่8การนี้เป็นการพิเศษญาติโยมที่ได้ติดตามรับฟังครับผมพระองค์แสดงพระธรรมเทศนานี่มาจากที่ไก่ขนาดไหนครับลูกวัดโลกโมลีมา องค์แสดงพระธรรมเทศนาในการนี้เนี่ยที่ว่าพิเศษก็คือว่าครับเป็นไอดอลนะเป็นไอดอลของสามเณรนะฮะเรียกว่าเป็นสามเณรธรรมะทองไอดอลก็คือต้นแบบพระอาจารย์ครับวันนี้ได้กราบพระราชานิมนต์ท่านพระอาจารย์ชีนวัฒน์ญาณสิทธิวาทีจากวัดโลกโมลีมาแสดงพระธรรมเทศนาครับเป็นกุมารบัณฑ์มีทั้งหมดอยู่101พระคาถา101พระคาถาครับพระอาจารย์เป็นของเจ้าจตาปีอย่างครับผมผู้ที่เกิดในปีมะแม่ครับพระอาจารย์ปีมะแม่ปีมะแม่ตอนนี้เข้าสู่กันกุมารบัณฑ์อันเป็นปีประจำเกิดของปีมะแม่ครับซึ่งในกันที่8นี้มีคณะท่านเจ้าภาพอันใหม่มีคุณย่าเฉลียงงามสง่าร้อยตำรวจตรีวันชัยนางวรนุช10ตำรวจตรีหญิงมนัสวีร้อยตำรวจตรีวิสรุตงามสง่านางสาวพัน
ประพรนะฮะคำแห่งฤทธิ์นางสาววรรณพรยมนาตลอดจนถึงอันมีคณะครูนักเรียนนะในชั้นม .4/3 และม .5/1 ครับและก็ญาติโยมทั้งหลายทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและใจธรรมจังหวัดเชียงใหม่ 96.0 เมกะเฮิรตซ์นะครับและก็ท้องวัดฝ่ายหิน 104.5 คณะศรัทธาที่ได้ฟังวิทยุนะครับถ้าเกิดอยากจะได้ร่วมสืบชะตาบูชาธรรมกันกุมารบันก็น้อมเชิญเจริญพรเนอร์มาติเบอร์อย่างท่านพระครูติดต่อสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนธรรมราชศึกษานะฮะญาติโยมทั้งหลายทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังอยากจะร่วมบุญบูชากันเทศนะในแต่ละการตลอดจนถึงเมื่อเจ้าถ้าไปได้ฟังพระอาจารย์จะมีแห่งการหนึ่งก็คือกันนกรกันที่13กันที่13ครับแปลว่าเป็นการรวมปีครับผมครับที่หมายเลขโทรศัพท์080-252-4490ครับ088ขออภัยครับ088-252-4490 088-252-4490สามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้อันนี้เป็นเบอร์โดยตรงของโรงเรียนธรรมราชศึกษาครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้ก็เพื่อที่จะหาทุนทรัพย์ในการบำรุงการศึกษาของโรงเรียนธรรมราชศึกษาตลอดจนถึงส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการศึกษาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไว้สาพระอาจารย์ครับญาติโยมที่ติดตามรับฟังซึ่งในตอนนี้อาตมาภาพพระครูสมุนนท์ปัญญาปโชโตและท่านอาจารย์พระมหาพนมกรจิตเมธีกำลังดำเนินรายการร่วมกันนะเป็นกู้เป็นกิมญาติโยมที่ได้ฟังเป็นครั้งแรกที่ได้เปลี่ยนสถานที่จากปกติอยู่ในห้องส่งวันนี้ออกมานอกห้องส่งพระอาจารย์ก็ในอู้กัน2 คนครับวันนี้ว่าแม่พี่น้องซึ่งศรัทธานักหนาป่าปานครับมาหันหน้าเมื่อกี้ไปวัดหมู่บุญศรัทธาถามอันนี้ท่านอานนท์มันก่อครับแม่ละอยู่ใส่เหมือนกันตะกี้เนี่ยเสียกำลังใจหมดอย่าบ่เหมือนเสียงสักน้อยเสียงไปอย่างพอตัวแตะไปแหมอย่างครับนะตอนนี้องค์แสดงธรรมครับตอนนี้องค์แสดงพระธรรมเทศนาก็ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ละพระอาจารย์ซึ่งในการที่8นี้มีชื่อว่ากันกุมารครับพระอาจารย์ครับในการนี้มีใจความเป็นประมาณใดครับหลังจากที่พราหมณ์ชูโชคได้รับคำแนะนำว่าต่างไปสู่ศาลาของพระเวสสันดรผ่านเขาวงกฏนี่เป็นอย่างไรได้กำหนดกฎหมายกฎเกณฑ์ว่าไปต่างนั้นต่างนี้ก็ได้เดินทางไปซึ่งการเดินทางของพราหมณ์ชูโชคก็จะปรากฏในการกุมารบันจนไปถึงการที่ได้ขอลูกถึง2ของจากพระเวสสันดรครับผมครับส่วนในรายละเอียดของการแสดงพระธรรมเทศนากรรมเดียวท่านพระอาจารย์ทีนวัตยานณสิทธิวาทีจากสำนักวัดโลกโมลีก็จะเป็นผู้แสดงแถลงไขให้ญาติโยมท่านสายชนทั้งหลายได้ฟังในเนื้อหาต่อไปครับก่อยฟังไปตั้งใจฟังเนอเอาบุญเอากุศลใจกันในวันนี้หมายมีคณะท่านเจ้าภาพนะคุณย่าเฉลียงงามสง่าร้อยตำรวจตรีวันชัยนางวรนุชงามสง่า10 ตำรวจตรีหญิงมนัสวีงามสง่าร้อยตำรวจตรีวิสรุตงามสง่านางสาววรรณประพรนะคำแห่งฤทธิ์นางสาววรรณพรยมนานะถ้าเป็นเจ้าภาพตลอดจนถึงคณะครูนักเรียนชั้นม .4/3 และก็ 5/1 ครับตอนนี้ก็รอนักเรียนอยู่รอนักเรียนอยู่ญาติโยมที่จะติดตามรับฟังในการถ่ายทอดสัญญาณทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนถึงคลื่นวัดฝ่ายหินสามารถโทรศัพท์เข้ามาร่วมบุญในการบูชากันเทศได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์088-252-4490ครับผม088-252-4490ติดต่อสอบถามได้พระอาจารย์ศรัทธาญาติโยมจะในวัดพระวิหารก็ก้อยอยู่ใต้กันเนาะเป็นกู้เป็นกิมไปทีนิกนะเป็นกู้เป็นกิมคือครบถึงปันพระคาถาเนาะวันนี้เป็นคู่ดูโอคู่ปัน5เป็นเพิ่มราคาแล้วท่านพระครูครับกู้15,000กู้15,000หมอญาติโยมที่ติดตามรับฟังเนาะฟังกันไปจนครบ13กันจักได้พลานิสงส์จักได้เกิดร่วมชาติในพระศรีอ่านหรือพระศรีอริยเมตไตรอริยเมตไตรอันจะเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในอนาคตการต่อจากพระพุทธโคดมของเฮาครับซึ่งใน
กันที่8เรียกว่ากุมารกันกุมารเนี่ยมีพระคาถาทั้งหมด101พระคาถาครับผมมันบอกว่าผู้ใดที่ได้ฟังก็ดีได้ปูจากันกุมารนี่ก็ดีจักประสบผลสำเร็จนะในสิ่งที่พึงปรารถนาคันเมื่อได้จุติตายจากเมืองคนแล้วจะย่อมทำมือตัวนั้นไปบังเกิดนะในกามโพชรสวรรค์ในสมัยโลกสวรรค์ครับผมในสมัยของพระศรีอริยเมตไตรจากได้พบพระพุทธศาสนาและได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์อาจารย์ครับอันนี้เป็นอานิสงส์ของผู้ที่ได้ฟังธรรมในกันที่8นี่นะฮะซึ่งในช่วงนี้ก็รอคณะครูนักเรียนตลอดจนถึงคณะท่านเจ้าภาพเนาะพระสงฆ์องค์เน้นที่มาแสดงธรรมนี่ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนธรรมราชศึกษาครับพระอาจารย์ครับฟังแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจภาคภูมิใจเป็นการส่งเสริมพระอาจารย์ศิลปะวัฒนธรรมจารีตที่ทอยของคนเมืองล้านนาครับบ่เสียแรงที่ได้สอนพระอาจารย์ครับสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาอังกฤษและเกี่ยวอย่างก็เตะทำเดี๋ยวท่านนิมนต์พระอาจารย์ทีนวัฒน์เนาะเตะเป็นภาษาเวอร์ชันอังกฤษนิมนต์ครับสักน้อยหนึ่งนะครับเตะเป็นภาษาอังกฤษเลยเนอะครับหนึ่งเป็นสามเณรธรรมะทองเนี่ยนะครับเราคิดว่าคงจะพร้อมแล้วนะครับในการแสดงพระธรรมเทศนาในการต่อไปขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านได้ตั้งจิตอันเป็นกุศลสดับรับฟังพระธรรมเทศนาอันมีชื่อว่ากันกุมารจำนวน101พระคาถาเป็นลำดับต่อไปกุมาลมาลาอ่านว่ากันกุมาลบานใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจ้างออกไปบวชเป็นฤาษีไปก็ทำพระมจารีสินเสพสร้างตีในป่ากว้างดานาคีลีสี่องค์ตันนาเท้าก็มาบวชเป็นพระฤาษีอยู่ในดงลีเถื่อนธรรมก็มีพรามเท่าคนงานนั้นมาขอเอา2กุมารหน่อเน่าเนื้อเป็นตาลพระเวสสันตาก็มาทอดพระเนตรหน่อเลงยังสัพพัญญตญาณอันใสผ่องแผ้วได้ตานาแล้วทั้งสองหน่อเจ้ากุมารก็ออกมาร้องร่ำให้หนอวอนขอบุพามเท่านี่นอก็ได้เขียนตีดังอันน่าเอ็นดูและสังเวช2กุมารหน่อยนั้นยิ่งถูกปู่พามเท่าลากบุบตีไปต่อไปนี้ลูกน้อยจะพอ
นาภายมีแต่ป่าดงไผ่เถื่อนทองที่เราทั้งสองปีน้องก็มาเจ็บน้องบุมปองตีจุก็จักจำเป็นน้องตีปองก็จักเป็นเลือดดังจากมีภัยนั้นมาเล็งและพอบัดนี้ก็จะขออาราธนายังตนลูกศิษย์พระมุนีทนสักสวัสดขอได้โปรดแสดงธรรมเทศนาเพื่อใส่ละบำปาไปและกามาเก้าสองบังสามบังอิดไหนก็ยังหันก่อนขออาราธนานุกรรมปิมังปัจจังอาราธนานังกะโลมาเจโสเตเจ้าเจพระเศษตังขมันนีแสนโลภไว้โกนพระธรรมกรรมสอนเจ้ามีไว้ปกห่มเกล้ามงกุลพระอริยสังฆเจ้ากำจุดต่อจุเยสุขใจตัวแน่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกลาขจัดภัย
นะมามีเสลาเสวันแต่ใส่เก้าหัวพระเตลัตตนทัลายเกวเจ้าเสียงสาองค์อาจเฮือแล้วเสียยังความประสงค์เปื้อเป็นมีเองมงคลสืบไปไปนาขอได้ขจัดปัดเป่าเสียงยังสัพสันเนียดจังไรโยนาเจมนุษย์ในโลกและเดียวสุขเจริบานอาตมามอนจะแก้วถอยไข่แจเรื่องพระคุณแม่มันดามิตรบุตรโลกน้อยคนในโลกสงสลายปานลายลอยบรรลุที่ถอย
พระคุณแม่แดปอยปอแม่เวนา อยู่อย่างนาถาแสนเวทนาอดโอยอยากกันจับหลังพองเตเลวลายิ่งกว่านั้นยังบุตรเข็นข้าปอแม่ดาได้ทรมานเจนนาลาเสียแข้งเสียขาเสียชีวิตนวิญญาณมีมาบ่น้อยโอมหอบเอาเจ้าลูกน้อยใส่ในโอมะกวายโยกโยโยกงาโยโอว่าเจ้าอ่อนแจ้ว่าโลกเคยโลกงาเจ้ลูกน้อยแม่อย่าได้กายเป็นแห้งเป็นกาสัตว์ตัวมิงาอย่าได้จ่าสวกกอมอย่าได้คบเปคบนาปิตาแม่ดาหัวและ นา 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 นา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยจักโกเปงัจจุนตันตาปัสเสนังกาเทนตามักเกนังกันตวาเยวันจันตุรัสสะโปกรณีเตลังปัตวาจินเตสัตตโวสันทาฟังละโสโตจะนันสัมโพเทสันทั้งหลายงานสัมโมงันว่างาสะลมโพแห่งปรัญญาเวสันตันลาอันไก่มาตัดละเท่าใดจูจังกำพระมันก็ไปยืนอยู่เตหนทางอันไก่งันเจ้าอาจุตาละสิสายหากบอกเสียงโตก็เสียงหนทางเท่านั้นแล้วมันก็ไปถึงฝั่งแก้วปุกรณีงานมีเสียแจงจันตุลาเสมอกันมันก็ลำเพิงในใจว่างานจะนายว่านี่ก็หากว่าเป็นการละวันอันคำตะวันตกต่ำลำดอยไปแล้วงันว่านางแก้วราชสีงันเป็นแม่สองสะเลเป็นน้องจังมาสู่ห้องสาลันจะเลมาตุกามโมนามาจึงอันว่ามาตุกามผู้หญิงตั้งหลายนิยมเมีกำตันเนบลุติสลันตันยมบันดาลันเนื้อให้จากลาภแห่งญาโจกวันนิปุกตั้งหลายดันเสวาในวันปุกเจ้านางหนุ่มเนารัญจามาเตงันเป็นแม่สองสันเลเตียวเข้ากว่าป่าไม้ป่าดงไปโกเนียไปเข้าสู่เตโยตาเวสันดานจังเวงวอนของเอาลูกแก้วกันได้แล้วก่อนจังรีบดันนี่แต่งันนางลัดเจมาเตบ่มาลอดจังนำเจ้ายอดนิปัญจะแดงอันตาเวโตและโตมานั้นพรำจริงเกินสู่งำดอยก้อยอยู่พรำเข้าปูนานอนเห็นมาปอนมาโมนเป็นเตสนุกุลกลางคืนแน่แน่ตั้งปันนาละติงกลางคืนนั้นมาลอดนางแก้วยอดกันยานอนในสาลางานลูกน้อยเมื่อยามเด็กข้ากลางคืนนางมันเตเฟืองฟันหลากเนมิตอ่างปุนกัวเงโกปูลิโซนางฝันว่ายังมีใจผู้หนึ่งดำเนื้อมันกำเหมือนเมียเข้ามาสู่กุฏิกางกาดนุ่งผ้ายอมฝาดสองพื้นหนึ่งนุ่งไปในพื้นหนึ่งสบายไปนอกตาดอกไม้แดงสองหัวพอเล่งดูหยาบมือเดินแอบเลื่อมแก่นตาเข้ามาสู่ศาลานั่งแล้วก็มาคำลำนางแก้วมาเต
ยับเอาเกษีหมวดเก่าจังเอาเจ้าเต้านอนไงควางเอาสองตาแม่นางตั้งกูแล้วตาเนาสองแขนนางแก้วนี่กว่าโยกวันพาหัวโอมันปองโจกเอาหัวใจนางประเสริฐนางร้องไห้เกิดติ้งใจกันมันเถิงเอาวัตถุตังงานได้แล้วยามเมื่อเลือดนางแก้วพงไหลตกมันก็โยกเอาแขวนนางเหี่ยวหิวกว่าเขาป่าไม้ไปป่าและแน่สาปัมปูชิดว่านางมันเตยังลามบอนตันตื่นจืนนางแก้วตื่นกะจังฝันนางบอกเคยฝันหันแหลกนางตกใจมากนางแน่นางปัญญามาขานิ่งในใจว่าโอ้นอกำปันอันนี้เป็นอันหยาบเป็นบาปลายนักหนานางปัญญาการนิ่งใจรู้ลอเถิงเต้าย้อนปูตาว่ากำปันดินนาไผ่ปอยจังเกรู้ที่แต่แก่กูนางนิจาปันดังกูจังโลลอดไผ่บ่ลูเต้ายอดเวสันดรนางจริงลูกจากที่นอนตนมันแล้วห่มผ้าให้ลูกแก้วบวงอ่อนจริงไปสู่พระเวสันดรญาเวียงสงัดยามเตียงกลางคืนนั่งก็ไปยืนตีต่อยก้อยตีเป็นประตูสาลาเพื่อสัญญาให้เจ้าตื่นเพื่อใครรู้แจ้งจืนกำฟันนั้นแลบางอาสัตโตเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้างันอยู่นั่งเฝ้าปาวนามาได้ยินประตูศาลาดังกังโกกังกากยินเสียงหลากแต่นังนาพระมหากษัตริย์ตลาดตมยศยิ่งเต้าจริงเป็นจาลานาดูว่าไผ่มาต่อยประตูกูนิจาพิว่าผีกำลังว่าต่อยไปบนกันว่าคนกำลังว่าต่อยตามกลางสติละฉันกำลังว่าต่อยไปตามเจ้าก็มาพำรู้ว่าเสียงคนนอประตูสะพนจริงถามว่าไผ่มาต่อยประตูกูนิจาเมื่อนั้นนางมัตติมากันตอบคำมัตติมาแลประโยชน์ห่วงเฮยเมื่อนั้นพระจอมเงาจริงเจนจาจิมเจ้าเทวีว่าพันเตดูกาลานางมาเตแต่วันหัวเตติดเรามาบวชสังปนวดปวันนากูยังกำกาธิกาทุกสิ่งนางน้องมิงจำเอาบันนี้นางนงเล่าปล่อยมาสู่ที่อยู่ห้องกูสาลามิกาว่านางมามังกำกาธิกาเสียแล้วและนางเฮยนางมาเตจิงไว้พระบาทไทยปวดตนวางการแด่พระนอโตสะพนเป็นเจ้าข้าน้อยเข้าสู่สาลามใจว่าจักมาแปลงตนเอื้อมข้างกำพระเจ้าจังเปลือกตัวงามโดยกิเลสกรรมจ้องจากแต่ขอฝันลายนักเกแต่ดิเล
ข้ามาเตฟันหลากเนมิตหากปุนกลัวจริงมังหาประโยชน์ขอพระเปเจ้าจุงก็อ่อยบอกกาดีโมละอาสัทธาเปน้องจุงก้อยโอใจละฟังไปไข่หันไข่โฮไข่อูไข่เขียนไข่ห่ำไข่เฮียนวิจาเอกอ่างเฮ่อใจปัญญาฝ่าฟันสรรสร้างอุปสรรคต่างมนุษย์บักโกงไผ่กินพิษศีลพระพุทธสุจริตสู้จีวีถึงจักอยากไรฮักในศักดิ์ศรีหวังผลความดีสืบไปหน้าขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงปรากฏบังเกิดมีแก่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกผู้สุปฏิปันโนทุกท่านอันเป็นที่เคารพยิ่งสุดชีวิตขอกราบถวายความเคารพนอบนบมาในเมตตาปรมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอารามาธิบดีแห่งวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตัตตินีพร้อมทั้งพระสงฆ์สมณเณรทุกท่านอันเป็นที่เคารพยิ่งเจริญพรเจริญสุขมายังบรรดาคณะท่านเจ้าภาพและท่านสาธุชนญาติโยมผู้สดับรับฟังอยู่กลางวิหารหลวงวัดพระสิงห์ตัตตินีก็ดีญาติโยมผู้สดับรับฟังทางด้านสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์และ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าหินอยู่คณะนี้ก็ดีพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจารย์เวสสันดรลำดับลำดาไล่เรียงมาถึงกันท่วน8คือกันนี้ชื่อว่ากันกุมารหรือว่ากุมารบันกันท่วน8กันนี้เป็นการตีกัดอกเหมือนกันบะแป้กับกันมาทีเพราะเป็นการที่พระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์จะต้องบำเพ็ญสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งอันที่ว่าทำได้ยากยิ่งนี้มีทั้งหมด5ประการด้วยกันอย่างแรกคือทำได้ยากอันที่ว่าทำได้ยากคือทำใจท่านสาธุชนญาติโยมพี่น้องอย่างที่2ฮือได้ยาก
คือฮื้อของอันเป็นที่รักสุดหัวใจอย่างที่สามอดได้ยากก็คืออดทนอดกั้นต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนั้นโดยเฉพาะความโกรธเป็นอาทิอย่างที่สี่คือละได้ยากละความเห็นแก่ตัวและอย่างสุดท้ายอย่างที่ห้าชนะได้ยากนั่นก็คือชนะใจตัวเก่ากันนี้ไล่เรียงลำดับลำดามีข้อคิดอุปมายกความให้ญาติโยมท่านได้หันอย่างว่ากันกุมารบันนี้ตามเนื้อธรรมที่ได้ปรากฏในพระคัมภีร์บทแสดงพระธรรมเทศนาที่อัตมภาพได้ยกบรรญาติโยมท่านผู้สดับได้รับฟังไปในเบื้องต้นนางอมิตตาใครจะมีตาสีตาสาคนฮับใจก็เลยบอกผัวเท่าตัวเก่านามว่าชูชกนับได้ว่าเป็นพราหมณ์แปลกประหลาดขึ้นชื่อว่ากะเลวราชก็ว่าได้ว่าอ้ายเหยน้องเองก็เป็นนางงามคนหนึ่งที่มาอยู่นี่หาใช่จะเป็นข้อความอดความทนก็บ่ใจนั่นก็เป็นเพราะความประสงค์ด้วยความกตัญญูต่อพ่อและแม่อย่างน้อยๆก็คงจะเป็นบุญนำพาวาสนานำทรงอดีตถ้าจะถวายของแห้งโดยเฉพาะดอกไม้แห้งโยมจำไว้เนอะจะไปถวายมันจะเหมือนพราหมณ์ชูชกได้เมียเท่าก็ย้อนว่าอดีตปางก่อนตาลดอกไม้กับตุเจ้าเนี่ยเป็นดอกไม้เหี่ยวดอกไม้แห้งไม่เป็นไรหรอกถวายไปเถอะระวังให้ดีเถอะอันถวายไปเถอะเนี่ยนะแล้วจะหูเรื่องนะพวกพราหมณ์ชูชกก็เชื่อฟังตั้งหน้าเดินทางจากเมืองกาลิงกลาดเข้าสู่วงกฏปปตกิรีเข้าหาตึงป่าน้อยป่าใหญ่เจอตึงพรานเจตบุตรเจอตังพระฤาษีบอกหนทางทีนี้มาถึงกันนี้ก็เป็นการที่ผู้พราหมณ์ชูชกคอยที่จะเข้าไปขอการหาจารีกับพระเวสสันดรแต่ทีนี้ผู้พราหมณ์เข้าชูชกถึงมันจะเป็นพราหมณ์กะเลวราชหาสิ่งดีสิ่งงามกับตัวไม่ได้แต่มันก็เป็นพราหมณ์ที่ฉลาดมันหูของบักเก่าโบราณหูคติเชื่อกรรมคนเฒ่าเพิ่นบอกไว้แม่หญิงถือว่าจะเป็นผู้มีเมตตากรุณาเพียงใดในโลกก็ตามแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แม่หญิงบ่สามารถอาจจะฮื้อได้แม้แต่น้อยถ้าไปถามหามีกระลูกกุยแล้วน่าจะฮื้อนั่นก็คือลูกแม่นก็แม่ถ้าสมมุติลูกตุ๊มาขอแม่จ๋าขอลูกหน่อยได้ก่อปะท่อบ่ได้เข้าแล้ววัดโลกโมลีนี่นะบ่เจ้เข้าเพราะอะไรอย่างนะเปิ้นบ่เข้านะเปิ้นจะลวดจังลวดนี่ไปเหี่ยอยู่ดีอยู่ได้ไปขอลูกเปิ้นอันนั้นว่าขอลูกไปเลี้ยงนี่ก็ยังว่าอดใจนะอันนี้ขอลูกไปเป็นขี้ข้าในปะท่อมันนักแก่พ่องการว่าถ้ามีอะไรอย่างกับมือนี่ให้ระวังตัวให้ดีเถอะเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายก็ลำดับลำดาพิจารณาว่าตอนนี้พระนางมัทธียังอยู่ไปเถอะรอก่อนเวลาเมื่อเวลามาคบไขว้ว่ามันขวายมันสายมาแล้วป่านนี้พระแม่มัทธีคงจะไปเสาะหาหัวมันและลูกไม้ละ
ก็เลยจรลีเข้าสู่ที่พักอันเป็นอาสมบรมนิเวศของพระเวสสันดรเพื่อเข้ามาขอลูกทั้งสองกับพระเวสสันดรคือกันหาและจารีแต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมันมีนิมิตอุทาหรณ์จะว่าอุทาหรณ์นี่บ่ถูกต้องบอกว่าลางสังหรณ์ตั้งแต่ตะคืนละคือพระแม่มาทีฝันร้ายมันแปลกนับแต่เกิดเป็นคนมาบ่เคยฝันอย่างอี้กำเตื้อฝันว่ามีคนห่างใหญ่สีผิวดำทะลงผ้าคาดสีแดงทัดดอกแดงต่างหูในมือนี่กำมีดมาตยเข้ามาสู่ตนแล้วก็เอามีดที่ถือมานั้นกกยังแขนซ้ายและแขนขวากรีดเอายังหัวอกจกเอายังหัวระไทยคือหัวใจควักเอายังนายเนตรคือแกนตาทั้งสองข้างแล้วแล่นเข้าสู่ป่าไปนับเกิดเป็นคนมาบ่เคยฝันอย่างอี้กำเตื้อสะดุ้งตื่นตั้งคืนมันรับบ่ลงละอีแม่เนี่ยอย่างใดมันมีภัยแล้วในป่าที่จะเก่งกาจสามารถอาจรู้อนาคตดวงชะตาได้ก็คงจะมีผู้เดียวที่จะเปิ่งได้ในตอนนี้คือพระบรมโพธิสัตว์พระเวสสันดรพระเวสสันดรกำลังภาวนาอยู่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่มันเสียงไผ่พระแม่มาทีมาถึงประตูศาลาก็เอามือนี่ต่อยประตูนะก๊อกก๊อกก๊อกพระเวสสันดรเปิ้มเจ้าคนใจง่ายเปิ้นเนี่ยอะอย่างเปิ้นคิดเปิ้นไตรตรองเปิ้นนึกถึงกรรมบักเก่าโบราณเปิ้นจึงออกในธรรมพี่กำลังว่าต่อยไปบนคนกำลังว่าต่อยตามกลางสติละชานกำลังว่าต่อยไปลมไผ่มาต่อยประตูกูนี้จ้าอีแม่เขาจำดีๆเนอะเน้นตัวนะลูกเนอะผีกำลังว่าต่อยไปบนอันนั้นก็แก๊กก็แก๊กตั้งบนเลยนะอันนั้นเปิดประตูในวันพวกในเตรียมตานหาเข้าเถอะสัตว์เดรัจฉานกำลังว่าต่อยไปลุ่มนั้นถ้าจะเป็นหมาเป็นแมวขยักเข้าถ้าว่าต่อยตั้งกลางนี่อันนี้นี่คนพิจารณาว่าอันนี้มันต่อยตั้งกลางไผกลางค่ำกลางคืนป่านชะนี้มาหาเนี่ยใดข้าแต่พระปิเจ้าข้าน้องเองแม่มาทีอติมาในคืนนี้หาใช่จะเป็นเพราะกรรมอารมณ์จ้องจักแต่ด้วยเหตุที่ว่าข้าน้องฝันบดีพระเจ้าข้าน้องฝันร้ายการว่าฝันร้ายน้องก็อยู่ตั้งนอกห้าน้ำต้องเข้ามาตั้งในเล่ากำฝันเรียบร้อยด้วยอนาคตังสยานที่ได้บำเพ็ญมาก็สามารถอาจรู้ความว่าวันพรุ่งนี้จะมีพราหมณ์ชูชกเข้ามาขอลูกทั้งสองกันหาจารีเอาไปเป็นตาสีตาสาคนฮับใจแต่เหตุนี้จะบอกแก่พระแม่มาทีบัดได้ด้วยเหตุว่าแม่มาทีเป็นแม่ขึ้นชื่อว่าแม่ย่อมรักลูกรักใดเล่ารักแท้เท่าแม่รักผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหวห่วงใดเล่าห่วงเจ้าดังดวงใจที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครากูมาละบ้านการใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าก็มาโยกเยิน
nhỏ tanแผ่นดินดานอันแน่นแน่ก็ปอมาไหววันกองฟ้าก็มาโลวันแน่ลสนานเนืองนานเวสันดรตานาตาก็มาตอดพันเนตรเลงหันสปัญโยตัญญานั้นเลิศแล้วก็มากำแขนสองลูกแก้วหยาดน้ำต่อเตตานส่วนว่าสองกุมารน้ก็มาสะเอิญอ่อนหายเพราะว่าเกิดเติงหาพระแม่ออกงาทติยังอยู่ป่าไม้ไปตางแม่เมื่อแม่จังไปป่าน้ำไม้แม่ก็แม่สั่งไว้ว่าอย่าได้ละสาอย่าได้ไก่กาไก่ตาจากห้องขอเจ้าเป็นแน่นอนอยู่กับพ่อไปแง่เนอส่วนว่าพ่อก็มารับเอากรรมาเชียกลับมาทีแล้วหัวดังอีมาบัดเดียววันนี้จะได้ว่าโลกแก่พระ
ส่วนว่าพระปิตาผ่านเพลกันแม่มาเตมาลอดนาเลขอพระปอแก้วจุงก้อยบอกกางามแม่อย่ามีความโศกเศร้าขอพ่อแม่เป็นเจ้าจงก็อยู่เตกาว่าก่อยอยู่ก่อนเตินนะปากไม้ดานดงพรายสะเล็ดสะแลงอ่อนอ่อนหอมกายสุรปิญญาไอ้ไข่กี่ตามดอกตาเหินหน้าฟ้าและดอกขายอมบานดอกเปล่าดอกแงเกตกาวสันทาดอกลากิบานแบ่งซอยไม่ต่างจุมเปจุมปากาบมาเยก็มาหอมโตนาอีดงโซเลญาก็มาลงไปอาวัดแก้วแม่ก็อยู่กายตาว่ากันหาเฮ้ยกันนะขจายมาเว้ยเว้ยลาเปอยู่เพหาเจ้าคำก็มาคำมานี่แล้วลา
กวนละดิงบดีนานฟงเลนก็มาเบนแลนตอมปุงหมูเหลือบยงยามก็มาบินแลกกายโชแต่เมยอยู่ข้างน้ำมาก็ยังยัวลงมาเป็นโตข้ากับคำแอธามบัดใจน้อยเหตุใดปัดภาคจากพญอดซอยแม่มาเตลาเลนกุมมาลำปังดินเดดังเขียสังวานานาจะห้องเหตุยังกุมาละบันอันปาดาไปโดยกาเทวดา101ประการตาก็บังกมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนาในกันที่8อันมีชื่อว่ากันกุมารมีพระคาถาทั้งหมด101พระคาถาซึ่งผู้ที่เกิดในชะตาปีมะแม่ที่ได้รับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ติดตามรับฟังอนุโมทนาบุญด้วยกันซึ่งในวันนี้องค์แสดงพระธรรมเทศนาได้กราบพระราชนิมนต์ท่านพระอาจารย์ชีนวัตรญาณสิทธิวทีจากสำนักวัดโลกโมรีมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาซึ่งในโอกาสนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับสมณศรัทธาและคณะศรัทธาที่ได้ร่วมบุญด้วยกันครับครับขออนุโมทนายังบุญของคณะศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพเก้ากันที่8กุมารบันหมายมีคุณย่าเฉลียงงามสง่าร้อยตำรวจตรีวันชัยคุณโยมวรนุชงามสง่า10ตำรวจตรีหญิงมนัสวีงามสง่าร้อยตำรวจตรีวิสรุตงามสง่าคุณโยมนางสาวพันประพรคำแห่งฤทธิ์แล้วก็คุณโยมนางสาววรรณพรยมมนาและนอกจากนั้นหมายมีก็มีศรัทธาร่วมปูจากันก็คือคุณโยมประทีปแก่นกระจ่างและคุณโยมปรัสลาแก่นกระจ่าง200 บาทและก็ขออนุโมทนายังคุณโยมอรสาเมืองแก้ว500 บาทที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมในการปูจากันที่8กันกุมารบันและนอกจากนั้นก็มีคณะนักเรียนคณะครูพ่อครูแม่ครูแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของชั้นม4/3แล้วก็ม5/1เป็นประธานในการฟังธรรมร่วมกับ
คณะสัตยาญาติโยมที่ในพระวิหารนี้ก็ตอนนี้ก็ขอนิมนต์ขออาราธนาขอเจริญพรยังป่อครูแม่ครูชั้นม4/3แล้วก็ชั้นม5/1ได้เป็นตัวแทนเป็นผู้แทนในการถวายชัยทานปูชากันเทศขอเจริญพรขอทุกท่านทุกคนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโดยพร้อมกันในการรับฟังพระธรรมเทศนาอันมีเนื้อกุมารบันโดยได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ทีนวัตยาณเสถิวาทีจากสำนักวัดหลกโมลีมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาตลอดจนถึงญาติโยมพระอาจารย์ครับที่ได้ติดตามรับฟังจะติดกันเทศฝากน้อมเจริญพรเนอที่นาธรรมะในช่วงนี้เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้เติมกันเทศเนาะพระอาจารย์ครับตอนนี้ญาติโยมก็ได้มาเติมกันเทศปูชากันธรรมกันที่8ครับม่วนละเมาเอาใจครับเสียงปิดวิวนะมันจะเหมือนจะขาดฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์สุขของเวนยศาสตร์ของเปิ้นตานแต่ตานว่าตานของอันเป็นที่รักครับตานลูกถึง2 คนทราบซึ้งใจถึง4 พระองค์ทราบซึ้งใจในกันหาจารีมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่แม้ว่าจะบ่ได้เต็มใจที่จะไปกับพราหมณ์ชูชกก็ยังข่มจิตข่มใจเดินทางไปกับชูชกด้วยความกตัญญูกตเวทีเมื่อศึกทราบซึ้งใจในพระแม่นางมัททีแม้จะห่วงหาอาวรณ์ในลูกเต้าถึง2แต่ตระหนักในหน้าที่ความเป็นอุปถากในพระเวสสันดรที่ออกบวชออกแสวงหาพระหลากมาพระหลากไม้นะครับผลหมากหากไม้ผลหมากหลากไม้มาดูแลพระสวามีและก็ลูกน้อยทั้ง2ทราบซึ้งใจถึง4 พระองค์ฟังแล้วก็เป็นใจอ่อนใจไหวนึกถึงภาคภูมิใจในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของเวนยศาสตร์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายซึ่งในความเชื่อของคนละนามันเฮาส่วนหนึ่งนะเพิ่นบอกว่าถ้าใครให้ลูกหลานเชื่อฟังนะผู้เป็นบิดามารดาให้ฟังธรรมกันนี้นะฮะจะได้ให้มีลูกอยู่ถ้อยฟังกรรมในโอกาสนี้นะเมื่อคณะท่านเจ้าภาพคณะครูนักเรียนได้ถวายการเทศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ขอกราบพระราชนิมนต์องค์แสดงพระธรรมเทศนาได้ปั่นป่อนกับญาติโยมที่ได้เป็นเจ้าภาพขอราชนานิมนต์ครับกันที่แสดงจบลงไปโยมบางคนอาจจะน้ำตาหมอกคอเบ้ากระเดถ้าฟังกันต่อไปนี่เตรียมผ้าเจ็ดหน้าเนอเพราะตนที่แสดงกันท่วน8คืออัตมภาพเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์กันต่อไปแห่งกรรมหนึ่งคือท่านพระอาจารย์บดิกาชันนรงค์จันทสโลวันนี้ได้หันครูบาอาจารย์มานั่งต่อหน้าฟังลูกศิษย์เทศขนขิงลุกนะ ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายนะตั้งใจรับปอนเนอร์ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโจติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานะสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุขอกราบพระนิมนต์ท่านอาจารย์พระธินวัตยาณสิทธิวัตถีได้ประพรมน้ำพุทธมนต์เป็นโจกปัญจัยให้กับญาติโยมที่ได้ติดตามรับฟังครับอันนี้ทับหน้ามาเนาะทับหน้าครับทับหลวงกำลังจะมาแห่งทับหลวงกำลังจะมาเมื่อกี้ลูกศิษย์ครับพระอาจารย์ครับผมตอนนี้อาจารย์มาครับ
ซึ่งอาตมาภาพเองก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พระบดิกาชานรงค์จันทสโรท่านเจ้าวาดวัดตุ้งเหมือนน้อยเหมือนกันหันครูบาอาจารย์มาเนี่ยบางทีลูกศิษย์นี่ขนคิงลุกอย่างที่พระอาจารย์ทีนวัดว่านะฮะแม่นครับว่าเป็นกำลังกำลังใจประการหนึ่งครับแม่มากดดันกับโมโหนะตื่นเต้นนะพระอาจารย์ฟังแล้วขนคิงลูกจะถูกก็จะพิษกันอย่างใดกันนะแต่ด้วยความเป็นอาจารย์พระอาจารย์ก็เมตตาลูกศิษย์สม่ำเสมอซึ่งในกันต่อไปครับที่มีชื่อว่ากันมัตสีมีพระคาถาถึงหมด90พระคาถาซึ่งในปีนี้ผู้ที่เกิดปีสันหรือปีวอกนะฮะก็จะบูชากันนี้ซึ่งได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านอาจารย์พระบดิกาชานรงค์จันทสโรท่านเจ้าวาดวัดตุ้มมือน้อยอำเภอสันทรายมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาโดยได้มีคณะท่านเจ้าภาพครับอาจารย์ในกันนี้นะครับการมัตสีนั้นเป็นการที่9มีอยู่90พระคาถาด้วยกันเจ้าภาพ9ในวันนี้ก็คือแพทย์หญิงวรลักษณ์และคุณโยมอัชราสัพพจาตุระนะเป็นเจ้าภาพของกันที่กันมัตสี90พระคาถาด้วยกันศรัทธาญาติโยมแล้วก็มีนักเรียนจากโรงเรียนธรรมราชศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2และ5/3ครับ5/2กับ5/3ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในส่วนของโรงเรียนธรรมราชศึกษาครับนะครับศรัทธาญาติโยมคลื่นตั้ง2คลื่นบ่ว่าจะเป็นคลื่น 96.0 เมกะเฮิรตซ์ของวัดบรมธาตุดอยสุเทพแล้วก็คลื่น 104.50 วัดฝ่ายหินที่ฟังธรรมต้องการจะเป็นเจ้าภาพร่วมในการมัตสี90พระคาถาก็ได้น้อมเชิญเจริญพรที่เบอร์ที่ท่านพระครูอานนท์เนาะเบอร์ที่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านสามารถจะร่วมบูชาการเทศได้หมายเลขโทรศัพท์0882524490 ซึ่งสามารถโทรศัพท์เข้ามาติดต่อสอบถามได้ครับพระอาจารย์ซึ่งวัตถุประสงค์ของการแสดงพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจารย์ในการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อที่จะร่วมนำจตุปัจจัยนี้เข้าสมทบทุนนะครับในการกิจการนักเรียนนักศึกษาจากในโรงเรียนธรรมราชศึกษาเพื่อเป็นการบำรุงการศึกษานะครับครับราชการครับอาจารย์ครับเสียงม้วนนะครับเสียงม้วนครับอาจารย์เสียงกัดเสียงเย็นครับในที่นี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้ติดตามรับฟังแล้วก็ได้โทรศัพท์เข้ามาติดต่อสอบถามร่วมบุญบริจาคจตุปัจจัยนะเป็นทุนการศึกษาสมทบเนาะเข้าในโรงเรียนธรรมราชศึกษาหรือว่าท่านไหนคนไหนจะเข้ามาร่วมด้วยตัวเก่าก็ได้นะที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่พระวิหารหลวงเลยตอนนี้ก็ได้จัดปรำผังเต็นท์มณฑลพิธีสืบชะตาในเนื่องในเตศมหาจารย์นะครับซึ่งในการนี้เป็นการพิเศษแห่งการหนึ่งนะพระอาจารย์กล่าวถึงเรื่องของนางมัตสีนะครับเนี่ยคือญาติโยมที่ได้ติดตามรับฟังนะฟังไปว่าในใจความเนื้อความของกันมัตสีนี้เป็นกล่าวถึงเรื่องอะไรอย่างความรักของแม่นะครับพูดถึงความรักของแม่ที่ได้พลัดพรากจากกันหาและจารีไปครับมันบอกว่าอานิสงส์ของผู้ที่ได้ฟังทำกันที่9เนี่ยกันมัตสีเนี่ยที่มี90พระคาถานะครับจะได้พลาอานิสงส์คือจะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติและเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวทั้งนี้ประกอบด้วยรูปโฉมงมงามนี่นะเป็นคนที่คนตั้งหลายนะหุมคนตั้งหลายฮักมหุบอกว่าจะไปในที่ใดแห่งหนใดนะครับก็จะมีความสุขทุกแห่งอันนี้เป็นพลาอันนี้ส่งของการฟังเทศมหาจารย์กันมัตสีครับเพิ่นมีห้องขวัญมาซีเดี๋ยวนะมีห้องขวัญตัวครับเดี๋ยวท่านพระอาจารย์เพิ่นจะห้องขวัญให้ญาติโยมเพิ่นจะเอาขวัญญาติโยมทั้งหลายมาฉะนั้นศรัทธาที่มาอยู่นี้ก็จะได้รับการห้องขวัญไปตัวร่วมกับนางมัตสีเพิ่นเอาไว้ไหนฮู้ก่อนครับครับผมเอาไว้ในถุงย่ามพระอาจารย์ครับแล้วญาติโยมจะติดตามทลามตามตัวไปวัดนะครับฟังเสียงพระอาจารย์ม่วนไปกินไปตานกับพระอาจารย์สร้างบุญสร้างกุศลเสียงพระอาจารย์เป็นหวานครับผมฟังแล้วยังก็เอาเข้าจิกินได้ล้ำหมดนี่ยังห้องป้อนะครับญาติโยมที่ได้ติดตามรับฟังนะฮะในคลื่น
พระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ตลอดจนถึงคลื่น 104.5 นะอนุโมทนาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะซึ่งใน1 ปีทางโรงเรียนธรรมราชศึกษาก็จะมีกิจกรรมอย่างเนี้ยเป็นการสืบสานงานประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามครับศรัทธาญาติโยมที่พระวิหารในสถานการณ์ในตอนนี้นะครับกับบำเพ็ญวิริยะปารมีตัวเนอร์บางลมบางท่านนี่ตั้งแต่เจ้ามาละโดยต้องการพลาบุญกุศลต้องการความสุขความเจริญกะตั้งแต่เมื่อเจ้า6 โมงมาถึงปัจจุบันนี้ก็ขออนุโมทนาเนอร์กับวิริยะปารมีของศรัทธาญาติโยมซึ่งในการนี้ก็มีทางคณะท่านเจ้าภาพโดยการนำของแพทย์หญิงวรรักษ์และคุณอัชราสัปปะจาตุระครับผมเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานร่วมกับคณะครูและนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 และ 5/3ครับผมบอกว่าทางคณะท่านเจ้าภาพขึ้นมาหรือยังถ้าเจ้าภาพได้มาก็คงจะได้คือตัวแทนของคณะครูและนักเรียนเป็นผู้ประเคนนะครับเครื่องกันเทศในเราจากนี้ไปนะครับเอาทุกท่านทุกคนจะได้ร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาในกันที่9มีชื่อว่ากันมัสสีเป็นลำดับต่อไปตั้งใจฟังเนอร์ศรัทธาญาติโยมเจ้าหน้าที่อาราธนาครับกุมมาลาปะปะนิทิตังกะตะปุณลานังก็มาสุดเสียงไปบ่เสร็จมาดนี้ก็มาถึงห้องเหตุการณ์มาที่ลาปังเมื่อนางเต้าเมในมาถลงแสนโศกาบ่แล้วยามเมื่อปัดสองลูกแก้วอันปากไปแล้วยามเมื่อละเดินดงสอหาหัวมันควายแล้วโอ้ก็พอตัวตังโคเปื้อสอหาพาละมันโดมาเลี้ยงผัวตนและลูกเต้าเพื่อได้ลูกไม้หัวมันเต็มกระชังโอ้พระอาทิตย์ก็ปอลงแลลงเกิงต้นไม้จะได้บ่มีแสงพอลงแรงละห้อยพลับเลี่ยมเขาน้อยเลี่ยมาน้อย
เขาสุริยเมตนามิทอนฝูงหมูนกน้อยนกงานกมาบินสอดซอยลาเขาขอก็มาเสาะหานอนก่อนรวมห้องขันเทียงลงคบคำอยู่ไว้วอยฟงโมนกเก้าเจ้าเด่นนอของขอจุจะลุยดอยบางกองเป็ดป่องลงพอเต็มตัวป่าดงลีบ้านนี้หมายมีสถาแพทย์หญิงวรลักษณ์คุณอัจฉราสัพพจตุละมาเป็นนาคาพร้อมกับด้วยนักเรียนหนุ่มน้อยจากห้องม.5 ทับ 2และทับ 3โรงเรียนธรรมราชศึกษานี้ต่างตนก็มาเป็นเก้าในการฟังธรรมขอลูกศิษย์พระทศพลตนองค์เขินนั่งเต้นธรรมาสแล้วเตสะเนธรรมระบำธรรมมีก็ขอใส่ไปเตือนน้อยกันว่าสถานยิ่งจะให้ใหญ่น้อยเขาได้ฟังแล้วย่อมสั่งธรรมใหญ่ยังทำอนุกรรมปิมังปัจจังอรทนังกะโลมาขอยกมือ10 นิ้วต่างพวงมาลาดอกไม้ถวายความเคารพนอบนบไวสาพุทธปิมปาสารูปเจ้าที่ตั้งประดิษฐานอยู่ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารแห่งนี้ขอถวายความเคารพนอบนบไวสาไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอารามาธิปติวัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่นี่ที่เคารพนับถืออย่างสูงตลอดจนถึงครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรจุตนจุองค์
ขอเจริญความผาสุกมายังคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายที่ได้ปากันมาร่วมกันฟังน้ำฟังธรรมในงานตั้งธรรมหลวงฟังเทศมหาจาตุเวสสันดรจาดกสืบโหราจตาประจำปีเกิดที่วัดพระสิงห์แห่งนี้เขาได้จัดตั้งขึ้นโดยคณะครูนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาเป็นเก้าเป็นกันลำดับลำดามาถึงกันมาทีกันท่วนเก้ามีเก้าสิพระคาถาซึ่งมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหมายมีแพทย์หญิงวรลักษณ์และคุณอัชราสัพปจาตุระพร้อมกับโดยคณะครูนักเรียนชั้นม.5/2 และม.5/3 ของโรงเรียนธรรมราชศึกษาของเฮาที่นี่เป็นเจ้าภาพได้นิมนต์ตนตัวกระผมอัตมาพระใบดิกาชาณรงค์จันทสโรเจ้าอาวาสวัดทุ่งหมื่นน้อยตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มาเทศนาธรรมในวันนี้เป็นการอนุรักษ์รักษาไว้อย่างที่ท่านพระอาจารย์ทั้งสองที่เป็นพระอาจารย์พิธีกรเพิ่นได้สาธยายให้ญาติโยมได้รับทราบว่าเป็นการอนุรักษ์รักษาสืบสานเพื่อละอ่อนเยาวชนได้สืบสานได้หูได้หันได้ประพฤติปฏิบัติสืบกันไปบ่ให้สูญหายการแสดงธรรมพระธรรมเทศนาในวันนี้หรือว่างานตั้งธรรมหลวงนี้เพิ่นถ่ายทอดโดยถ่ายทอดทางสัญญาณวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่และ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินได้ถ่ายทอดเสียงให้พี่น้องคณะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองได้สดับรับฟังร่วมกับพี่น้องศรัทธาที่อยู่ในบนพระวิหารหลวงแห่งนี้ได้สดับรับฟังอนุโมทนาสาธุการร่วมกันก่อนที่จะได้เทศนาธรรมจะได้ใส่กับเก้าตามแบบเบ้าโบราณเหก่อนเนาะขอศรัทธาพ่อแม่พี่น้องตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ได้สดับรับฟังเป็นลำดับต่อไปโอ้โตโหโตฟังลาฟังลาตาเจ้าสามัญนะศรัทธาและมูลศรัทธาตาลาตาเด็กขายิ่งใจถ้าลามแล้วแถวเท้าตีปากันมานั่ง
ธรรมนี้ก้อยโอแสลาวฟ้าไปอาตมามจากลาวจากยังเรื่องอานิสงส์การฟังเทศน์มหาญาติเจ้าที่ต่างวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนี้ได้จัดการงานมาเป็นการอนุรักษ์และนอรักษาการฟังเทศน์มหาญาตินั้นแน่เยาวชนรุ่นหลังได้หันสืบสร้างบ่ได้แก่การนาหายสูญไปจึงได้หวมใจจัดการจัดงานฟังธรรมเวสสันดรดังโดยคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนธรรมราชศึกษาได้เป็นก้าวเป็นกันขอตานตั้งหลายจงได้อานิสงส์เหมือนกันจูคนใหญ่น้อยจูงได้แก่กาดนาค
จากโมภัยญาวันแลนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปานาตังรัญญามหาปาทวิงอุณนาเตตวาพระมานันสปิญญาปุนเตสุทินเนโสญาวาพระมาโลกาเอกาโกลังหันลังจะตังอโหสิลัมดำธรรมเตชะนามาถึงมันที่กันทวนเก่าอันพระพุทธเจ้าแหกเตสานามาสวนว่าพัญญาสัมปัญโยตัญญาอันพระเสดอันพระโพธิสัตว์เจ้าตุลำเลิศหากพาธนาเอาปิญญาปนเตโสในเมื่อพาญาเวสันตาลาตนพันแผ่วอันปราศาเธอโลกแก้วเป็นตาแผ่นดินด้านนั้นนาสังขญาว่าได้240,000ก็แม่ล่องกองไว้วันไปมาโกลาหลเป็นอันหนึ่งอันเดียวทะแลบต่อเต้าถึงพรหมโลกอาโหสิก็เกิดมีปันทวีไหววาวาโดยอันโลคังลาดเป็นตานแก่พระมานาจารย์ผู้เท่าอันคมเต้าเข้ามาขอนั้นแลเทวดาตั้งหลายมวลโมอันทวันนาโยหิมาปานได้ยินเสียงแสนแห่ภัยแห่งแก้วแก่นไทยสองสาลีอันพระพุทธจำกว่าเข้าป่าไม้ดงดานเทวดามีหัวใจปานดังจังแตกล้อนไหลและกังวลเป็นโกลาหลมีแมกจริงออกปากจันจาที่ว่านางมันที่นมเนาเข้าโซแสลาเมื่อยามวันหลอนบอกหันสองโซพันพี่น้องในแห่งห้องแสลานั่งผ่านยาก็จังได้ถามหาเล่ากันนางหูข่าวว่าพาญาเจ้าลูกเต่าเป็นตาลก็จังแล่นไปตามรอยตีนอันใหญ่น้อยข้าคอยเล่นไปหานางพาญาก็จังได้ลำบากเศร้าเวยทุกข์ยากเหลือใจเทวดาพาสาลายกันดังนี้แล้ว
จริงบางคำเทวาบนแซมตนวิเศษว่าสู่เจ้าจงไปไก่กำเป็ดเป็นเนื้อเนตรแซมตัวมีโลเปิงกว่าเครื่องแคบเนี่ยเป็นดังจังกันแกบแต่ดีตนหนึ่งเป็นดังแลชะสีมีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือคงอาจเอาคนและตนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองโยนแปวแปบตัวกาหยาบเลืองไปนั่นเนืองไขว่แขวงตันตีแรงแนงมาทีจังดันกีลีเที่ยวต่ออย่านาย่องเตียวมาแดดเตออันทาเตตาโยเตวาบนตาเตวาบนแซมตนสังสวัสดิ์ก็รำเอาวาดปาลิยาแห่งเทวดาทั้งหลายมวลโมอันทวนนาโยหิมมาปานได้ยินเสียงสารพิลาบสะอื้นอาบน้ำตากวนการลุนาบ่ใจน้อยแห่งยอดซอยส่องสาลีคือชาลีงามเลิศแล้วกำตังนางหลอกแก้วกันหาเทวดามีใจจมจืนเทวาบนแซมตนตื่นจมบานก่อมาเนลามิเป็นเนื้อเจียงคานสามสิ่งใหญ่ลำยิ่งเปิงโกนางหัวปองเครื่องแคบยาเป็นดังจังกันกาบแต่เดีมาทีพิโคส่วนนางมาทีเยาวายอดนางกาดิ่งลอดกำฟันปูนาสจันเป็นโตดฟันให้โสดแต่ดีลีกวนกูมาทีหาได้ยังลูกไม้แล้วหัวมันกูจักปันเมื่อสู่ในแก้วกูสาลาลีบเตือนนางบัดที่มีตนอันสั่นหลอนอยู่ใจนางก็ลองล้ำให้ไปมาเข้าโซแสลายดยิงนางจริงปงทงลงกาเสาอันใส่ลูกไม้ห้อยแบไว้เพื่อจังชันนางก็แม่เล็งหันพระนั่งทำตนป้อบ่ไว้หน้าลอดยันจ้าบ่หันซองผู้ตาลูกแก้วนางมาที่พันแพ้วก็สำร้องไห้ทานานาจาน้ำตาไหลอาบนาพระโสภาเจ้าแฝพิตานบ่ปากจิ้มข้าเมื่อยามวันกันปอนไว้ที่คืนนี้แลลุงใส่แฝปุ้งเรื่องไรข้าเตียงจังตายมรณะใจข้าขาดเป็นพี่ย้ำพอดีผูกเจ้าแต่พระเจ้าแหกจังหันบ่อยาจาเลนาธามหาสันโตเมื่อนานพระมหาสันเจ้าก็แม่กะนิ่งในใจว่านางมาทีสลีนอเนาหักลูกเต้าเหลือข้าแน่จังตันขาดโศกา
อันหยาบจังกำแลบนางพาญาให้สิเนหาใหญ่จริงตันถอยใส่ลายกำว่ามึงนางจงมานี่กูจังแก้วจีมึงฟังกำไปหลังอันคนเล่าไว้ว่าจังปังจักนี่เสียเถื่อนเพราะว่าจังปูเพื่อนบ่มีลายแก้วคนใจรวมลูเมียมีจูก็เพราะว่าผัวใจดีและเธอสิจังนี่เสียดอยเพราะว่าดอยนั้นบ่มีหูเปียวปากทำแปดจังนี่เสียน้ำก็เพราะว่าน้ำนั้นบ่มีเพื่อต้มสาลมจังนี่เสียคู่ก็เพราะว่าคู่นั้นใบนกจังนี่เสียต้นไม้ก็เพราะว่าต้นไม้นั้นบ่มีลูกหลวงลายกว่าทันลายจังนี่เสียเหล่าเพราะว่าเสือคงเท่าไตเตียวจงและเจ้าหงจังนี่เสียสละก็เพราะว่าสละนั้นบ่มีโบแม่ยิงจากนี่เสียโพก็เพราะว่าผัวขี้ลายหาเข้าของบ่ได้ยิงร้ายหากดูโอแควนเมียใกล้แก่นแหน่งในเพราะว่าผัวบ่จ้างเบี่ยงใบคงควายกำโบราณคนตั้งหลายเก่าไว้ก็แม้ได้แก่ตนกูนี่แหละนางเอ้ยพี่ขับเวดูแลเพียงโคตังจังฟังนิยายอันเก่าอันจักเล่าห้องแห่งนางมาที่แก่นไทยลองรำให้พอเล็งแห่ก็บอกหันสองพูดแต่พี่น้องในแห่งห้องแอสโลมนางย่อมือประนมระบาดมรณะติ่งใต้ดินสะสายยันตั้งต้นปันเป็นพี่ยามนั้นผ่านละสีใจสั่นใจเจ้าปั่นไปมานางน้องแก้วเต้ามรณาจารเนตน้ำตาตรงสะโสส่วนพระเวสสันดรต้านเต้าก็รีบผุดลุงไปย่อหัวนางผาดยาขึ้นแปดไว้เนื้อตากให้ลำลางเมียมีเกิดโกสิงทานอมาจาว่าโอ้ที่กูนี้น่าตายเสียแต่และนอว่าอันมาตายละปีไว้นี่จะกันแนงเมื่อตายในนาก้อนหลวงใหญ่กว้างโกปีจังแต่งสร้างเวมานปราสาทงามวิลาศบวรแต่งแม่เรือนนอนเนื้อแผ่นแทบต้องแตนปานเทวีปองโรจีสลอดใส่ตรงสอดขันควาง
เจือเป็นวางตั้งหีดงามปานนี้สุพันแค่ปานใบขันแนวนี้จังจ้างขีดไล่ลวงลายดวงดอกเกี่ยวกอดเบเบอร์สอดปีนตอเป็นพระแมนดังนี้แล้วโกปีจังแต่งไฟมาแก้วแลนตามดินพ้องปลาบินเลี้ยวแลนบอกไฟโลบจังแสนเสียงค้างบอกไฟโลบมากวางแลนเป็นสายบอกไฟโลกว่าภายเสียงส่งบอกไฟโลบไปจงจำบนบอกไฟโลบแลดโยนป่าเปิบแลนพาเพิบด้วยกันเป็นพระแมนดังนี้แล้วไฟมาแก้วแยกเป็นเปลวควรไฟเขียวติดจอฟ้าปานดังกาจังบนลมเกี่ก้อยปั่นเก้าแปนดังจากแม่ยกเอาหอพระสัตเจ้าหอพระสัตนาคาแม่เหาะเหินมือบนกระตำกันสันนี้แล้วจริงจังเป็นโบราณนั้นทรงสาการนั่งปัญญามาแต่ก่อนและน่าใส่ใจเปียกูพี่ผู้เป็นผู้ว่าจริงแม่ก้มหัวเรียกร้องว่า32ฟูนางว่าลูกก็ลูกแม่เตอะเมียยิงเสมอตาควันนางจะไปละดงนาเถื่อนทองขวัญนางอย่าไปละผาเตศนาตดันโด
ขวัญนางอย่าไปอยู่ป่าตั้งป่ามันและนอป่ากที่ด่านดงดอยหินนาลืบแน่นขวัญนางอย่าไปกัดกางแมาเมามัวโกเปโพเป็นผู้จากอยู่กับภัยเนินได้การบ่หันแน่นางน้องทจากอยู่จะได้เดเต้าเจ้าก็เอาน้ำต้นกันตีมาลอเมียน้อยนอแสใจน้ำก็แม่สาโลกนามาเทกามก็ได้สติตื่นขึ้นมาธรรมหาสันโตเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าก็บอกแก่นางนอนเอาและเจ้ามาทีแต่มันมีแต่ก็เอาตามพระราชาเจ้าแหกโอยทันโวตาปากาลินาโดยภากาดังกล่าวมานี้แลนะโอ้ทโอเมนาโท
อเอาพระพุทโธเป็นติตังกับตังพระธรรมพระสงฆ์เจ้าเป็นสารณะก่อนสิ่งนาอาจจักแล้วสมดังกำแพทนาแก่มูลละศรัทธายิ่งใจโน้มเท้าตีแปกันมานั่งฟังธรรมตั้งแต่เช้าโอ้สมใจเจ้าโกโคคนมานั่งฟังธรรมนี้จงได้โกศลได้มาบันดลผลบุญใหญ่กว้างพัฒนาอันใดอย่าได้กากาดนาวจุงได้เสพสร้างธรรมอย่ามีเคราะห์บาปเวรเป็นกรรมจงมีพระธรรมปกครองห่อหุ้มไปปกห่มทุกปนรอดภัยสัพพะขอจงย้ายถอยนี้โจกใจอันดีจงไหลหลังเข้ามังมุนต้นนาเต้าเหมือนกันโกโค
คนวันแลนะมันเทปัมปังนิทิตังขีญาสังวานนาวิเศษจาห้องเหตุยังบัดทีกันทวนเก่าอันแผดาไปโดยกาว่าได้เก้าสีประกาศนิทิตาก็บังกมสมเร็จแสดงสาธุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนาในกันที่9อันมีชื่อว่ากันมัดสี่มีทั้งหมด90พระคาถาผู้ที่เกิดในปีซันหรือปีวอกโดยได้กราบพระราชนิมนต์ท่านอาจารย์พระบดิกาชานรงค์จันทสโรท่านเจ้าอาวาสวัดตุ่มเมืองน้อยอำเภอสันทรายมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาและกับพระเจ้านั้นไม่มีคณะท่านเจ้าภาพครับเจ้าภาพเก่าของกันที่9กันมัดซีก็คือแพทย์หญิงวรลักษณ์และคุณอัชราสัพพจาตุระเป็นเก่าเป็นประธานในการมัดซีและนอกจากนั้นยังมีคณะครูคณะนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาของจันมออย่างท่านพระครูครับผมครับในการนี้มีสมณสถาและคณะสถาโดยมีคณะครูนักเรียนชั้นม.5/2 และม.5/3 ครับเป็นเจ้าภาพเจ้าสถาม .5/2 ครับม.5/3 นะครับเป็นเจ้าภาพในฝ่ายของโรงเรียนธรรมราชนะครับผมครับซึ่งในการนี้เป็นกันมัดสีเพิ่นบอกว่าผู้ใดนั้นได้ปูจากันมัดสีจะได้พระนิสงส์คือจะสมบูรณ์ได้ทรัพย์สมบัติและเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวทั้งนั้นก็จะประกอบไปด้วยรูปโฉมที่มีความงดงามกว่าคนทั้งหลายตลอดจนถึงว่าจะไปในที่สะหนต่างใดก็จะมีความสุขไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งครับพระอาจารย์ครับผมเป็นการที่ได้เล่าเรื่องราวของกู้บุญกู้ปารมีของพระเวสสันดรก็คือนางมัตสีซึ่งได้ร่วมสร้างปุญญาปารมีทนทุกข์ทนยากมาด้วยกันถึง4อสังไขยกับแสนมหากัปในครั้งที่เปิ้นได้ปรารถนาเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยของพระเจ้าพุทธทีปังกรในตอนนั้นพระนางมัตสีเกิดเป็นสุมิตาสุพรามณีได้เห็นปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสของสุเมธดาบสได้ตั้งจิตอธิษฐานขอร่วมเป็นกู้บุญกู้ปารมีของสุเมธดาบสถึง4อสังไขยกับแสนมหากัปในจาติเป็นห่วมจากกับพระเวสสันดรเกิดเป็นพระนางมัตสีได้เสวยทุกขเวทนาอันเกิดจากความเสียสละของเปิ้นก็คือการได้สูญเสียลูกตึง2ตึงใจตึงหญิงแต่ว่าหลังจากที่ทราบความจริงในการเสียสละของพระโพธิสัตว์เจ้าก็ได้ลวดอนุโมทนาในกองบุญกองปารมีของพระมหาสัตว์เจ้าอันนี้แสดงถึงความเสียสละของพระตึง4พระองค์ก็คือพระมหาเวสสันดรพระนางมัตสีและกันหาจารีศรัทธาญาติโยมครับในช่วงนี้ก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาในกันมัตสีที่อยู่ณบริเวณในพระวิหารหลวงร่วมบุญติดกันเทศในโอกาสนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุครับนึกถึงน้ำจิตน้ำใจของมานางมัตสีนะครับเนาะอยู่กลางป่าคืบก็เป็นป่าซอกก็เป็นป่าลูกถึง2หายไปบอกว่าหายไปไหนถ้าเป็นเฮาเป็นตั้นก็คงจะนึกถึงสัตว์ป่าเอาไปเรียบร้อยแล้วแม่นะพระอาจารย์ยิ่งใจชีวิตอยู่ในป่าต้องการหากินนาหัวเผือกลูกไม้ผลไม้หักไม้ถ้าเป็นเฮานี่พระอาจารย์ผมจะเอามาแม่ห่อไปตัวไปกินในป่าครับแสวงหาลูกน้อยถึง2ถึงตลอดคืนจนกระทั่งว่าได้สลบตายไปครับในโอกาสนี้เมื่อญาติโยมได้ติดกันเทศปูจากันเทศในการมัตสีแล้วนะฮะ
จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในโอกาสนี้ญาติโยมก็ได้เข้าประเคนกันเทศบูชากันเทศเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วในนามของคณะท่านเจ้าภาพโดยมีแพทย์หญิงครับแพทย์หญิงวรลักษณ์และคุณโยมอัชราสัพพจาตุระเป็นเป็นประธานในการนี้ในการนี้ก็ได้อาศัยปครูของโรงเรียนธรรมราชศึกษาเป็นตัวแทนในการถวายปูจากันธรรมกันที่9ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในโอกาสนี้เมื่อได้ถวายการเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วเราท่านทั้งหลายทุกท่านที่อยู่ที่นี่และก็อยู่ทางบ้านจะได้ร่วมกันฮับปอนเป็นลำดับสืบไปศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฮับปอนเนอยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภมังกะละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายให้ว่าเป็นวันตั้งธรรมหลวงฟังเทศมหาจารย์เวสสันดรจาดกสืบโหราชตาประจำปีเกิดณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแห่งนี้วัดสันนิแท้ทีรีบัดนี้ไม่มีท่านเจ้าสมณะสถานและมูลสถานตั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารพร้อมกับโดยพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรจุตนจุองค์โหนแห่งห้องภายนอกไม่มีมูลศรัทธาคุณโยมแพทย์หญิงวรลักษณ์และคุณอัชราสัพพจาตุระพร้อมกับโดยคณะครูนักเรียนชั้นม.5/2 และม.5/3 ของโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้พร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานน้อมนำมายังวัตถุปุพาราจาดงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนพร้อมกระตังจตุปัจจัยไตรยตานเครื่องปูจากันเทศพร้อมก็โดยมูลศรัทธาผู้ที่เกิดปีวอกปีลิงปีสันได้มาห่วมกินห่วมตาลในทีฆากาลบัดนี้ยามนี้ตนตัวเราก็มีธรรมะเมตตาอ่อยหน้าปฏิกะหะฮับเอาแล้วแม่นกรรมกรรมพาธนาไม่ด้วยประการสันใดดังอันกดีขอเฮือปานโดมสมสราพุทธีไปชุนอย่างจูปการเพื่อได้อยู่กินอยู่ตานอยู่ดูแลกัมจูปุจายังทาวาระพุทธศาสนาขององค์สลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าไปเสี่ยงจีราการนั้นยืนยาวนานนับนั้นจูงจังมีใจยะทุภวังใจยะมังกลังใจยะสุธีภวันตุเตสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะอาภิวาธนาสิริสันติจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุครับในการมัดสีก็จบบรมวลลงไปแล้วต่อไปนะก็จะเป็นการที่10นะครับครับเข้าสู่ส่วนปลายของมหาจารย์มหาจารย์ใกล้จะจบพระอาจารย์ครับผมครับอย่างที่เพิ่นบอกว่าบุคคลใดได้ฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกครบถึง13กันบุญญาปรมีอานิสงส์จะได้เกิดกับตัวกับตนก็คือ1จะได้ไปบังเกิดในยุคของพระศรีอานนะครับได้มีโอกาสฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุธรรมนะจนถึงขั้นที่สุดเนาะอาจารย์ในโอกาสนี้ขอกราบลานิมนต์ท่านพระอาจารย์นะครับได้เมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์กับญาติโยมที่ได้นั่งฟังพระธรรมเทศนาครับครับผมต่อไปก็จะเป็นการที่10เนาะการที่10ครับซึ่งในการนี้มีชื่อว่าการสักกบันครับมีทั้งหมดอยู่43พระคาถาด้วยกัน43พระคาถาเป็นปีเกิดของผู้ที่เกิดปีรากาปีละกาปีไก่ครับพระอาจารย์ศรัทธาญาติโยมในที่ต้องการจะปูจาธรรมเนอกันที่10สั่งกันสักกบันก็ได้ที่หมายเลขอย่างท่านพระครูสามารถที่จะบูชากันเทศนะแต่เจ้าอาจถ้าบ่ได้ฟังนะฮะมาฟังในช่วงตอนเย็นของวันนี้ก็มีแห่งการ1ที่เป็นการรวมทุกปีก็คือกันนครกันที่13สามารถร่วมบูชากันเทศได้หรือติดต่อสอบถามมาตามหมายเลขโทรศัพท์088 252 4490
0882524490นี่สามารถติดต่อสอบถามร่วมบริจาคจตุปัจจัยเพื่อนะครับปัจจัยในกิจการงานของโรงเรียนธรรมราชศึกษานะครับซึ่งในการสักการะนี้ได้กราบพระราชนิมนต์ท่านอาจารย์เอกบดินทร์อติพัทโทจากสำนักวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเมื่อตะกี้พระอาจารย์แสดงพระธรรมเทศนาแฮมณโอกาสที่ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์แฮมตนหนึ่งครับผมแสดงพระธรรมเทศนาซึ่งในโอกาสวาระนี้ก็เจริญพรญาติโยมที่ได้ติดตามรับฟังในรายการสารธรรมยามบ่ายก็ดีหรือในรายการทุกๆรายการที่อาจารย์และอาตมาภาพร่วมกันดำเนินรายการมาก็เจริญพรญาติโยมที่อยู่ในพระวิหารเนอร์หน้ากับรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับวันนี้ก็มีคณะท่านเจ้าภาพสมณสถานและคณะสถานอันใหม่มีท่านอาจารย์อย่างเอ่ยอาจารย์พระมหาอำนวยเนอร์ท่านเจ้าในวันนี้ครับผมท่านพระอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรนะครับพร้อมด้วยคณะนักเรียนชั้นม.5/4 และม.6/1เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพระอาจารย์พระอาจารย์อันจำศรัทธาญาติโยมนี่ได้กว่าครับนิไผ่พวกเนี่ยคุณโยมประภัยเนาะครับแม่ประภัยไปแหมนะต้องแสดงตัวตนจำหน้าได้แต่ที่จำชื่อไม่ได้พระอาจารย์ครับผมครับศรัทธาญาติโยมถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนอะต้องการจะมาร่วมบุญร่วมกุศลมาอยู่ในสถานการณ์จริงฟังวิทยุแล้วบันแล้วใจมันบ่อิ่มใจก็ขอน้อมเชิญเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มาที่พระวัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่สนามที่พระวิหารหลวงครับตอนนี้โทรศัพท์เข้าท่านประคุณแล้วรับหน้าที่ไปก่อนเนาะในช่วงนี้ต้องขออนุญาตเวลาสักเล็กน้อยประกาศอนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านที่ได้มีกุศลเจตนาร่วมบุญในการบูชากันเทศอันใหม่มีคุณแม่สายบุญจันดำนายปรเมศจันดำร่วมทำบุญบูชากันเทศ 1,000 บาทและก็ใหม่มีร้อยตำรวจเอกวรัตน์และนางมารีพันธ์แก้วมงคลพร้อมด้วยลูกหลานจำนวน 1,000 บาทอันใหม่มีนางบัวผันมูลล่าจำนวน200 บาทใหม่มีคุณแม่กุลยาวินัยวัดจำนวน 3,000 บาทมาต่อจากนั้นใหม่มีคุณประทีปคุณปรัสลาแก่นกระจ่างจำนวน200 บาทตลอดจนถึงใหม่มีคุณอรสาเมืองแก้วจำนวน500 บาทใหม่มีป้อทองแม่บัวเร็วแสงร่วมทำบุญอันนี้ในปีมะโรงนะและปีแปะจำนวน100 บาทตลอดจนถึงไม่มีน้องรีออนแฮม100 บาทซึ่งในโอกาสนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านสาธุชนหลายทุกท่านตลอดจนถึงในการที่10นี้ก็ไม่มีคณะท่านเจ้าภาพนะต่างไปนอกไม่มีนางสาวประภัสราเหมวงศ์เด็กหญิงสสิชาบรรจงทัศน์นายสิทธิกรเกตประกอบอันนี้รับเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานในการเทศกันที่10การสักบันผู้ที่เกิดปีกาในวาระโอกาสนี้ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านได้ร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาในโอกาสนี้ถ้าคณะท่านเจ้าภาพอันไหนมีนางสาวประภัสราหิมวงศ์ถ้าเดินทางมาณวัดพระสิงห์หรือที่บนพระวิหารหลวงนี่ขอเจริญพรได้นั่งด้านหน้าเนอะนั่งที่ด้านข้างคงจะตาพอมีเก้าอี้คือนั่งครับเป็นเจ้าภาพร่วมกับท่านอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรครูประจำชั้นนักเรียนในชั้นม.5/4 นะฮะแล้วก็นักเรียนชั้นม.6/1ในวาระโอกาสต่อจากนี้ไปขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนหลายทุกท่านได้ร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาเป็นลำดับต่อไปมัตติปาปังขอป
ปุ่นนางสูญเสียงบัดนี้ก็มาเถิดสักกะบันกันวิเศษปางเมื่อพระอินตาเตเต้าโอก็มากายกะเป็ดหน้าเป็นพามได้เข้ามาขอเอานางนงคานมาที่หนุ่มนากับพญาเวสันตลาโตโอแก่พระอัมปายเต้าโอก็เอาน้ำต้นกันที่มาหล่อองค์มือหนอจีพามอินตาเทรานาตาโอก็ได้คืนนางนอนหนาวแก่ตานาตาโอเวนะสานดอนนะบัดนี้ก็ออกมาขออาราธนานิมนต์ลงศีลนะพระพุทธอนตนผ่านแผ้วคืนนั่งธรรมาอาจแก้วแล้วโอก็อ่อยเตสนาธรรมสาธุสาธุธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาลาตานังกะโลมายกมือ10 นิ้วต่างดอกไม้พวงมาลาไหว้องค์พระพุทธปฏิมาสารูปพุทธเจ้าขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่คณะครูบาอาจารย์พระสงฆ์เถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ขอเจริญพรคณะศรัทธาปออกไม่ออกทุกผู้ทุกท่านและธรรมเทศนากันนี้เป็นธรรมมหาจาดกเป็นโครงการของวัดพระสิงห์วรมหาวิหารร่วมกับโรงเรียนธรรมราชศึกษาซึ่งบัดนี้ก็มาถึงกันท่วน10แล้วมีเจ้าภาพชื่อว่านางสาวประภัสราเหมหงส์พร้อมด้วยเด็กหญิงสสิชาบรรจงทัศน์และนายสิทธิกรเกตประกอบคณะครูโรงเรียนนักเรียนม5/4และม6/1กันสักบันนี้เป็นการท่วน10ซึ่งสักบันก็มาจากชื่อของ
ท้าวสักกะเทวราชหรือที่เฮาฮู้จักกันในนามว่าพระอินทร์ตั้นก็ได้ล่ำเปิงในใจในที่เกิดว่าพระเวสสันดรนั้นได้ฮือตาลสองหน่อแก้วคือลูกทั้งสองคือกันหาและจารีและก็เกิดกลัวในใจว่าจักมีไผมาขอพระนางมัททีซึ่งจะทำให้เป็นอุปสรรคในการป้อมเปงบารมีของพระเวสสันดรก็โดยว่าพระนางมัทสีนี้ได้เป็นผู้อุปถากดูแลรับใจเสาะแสวงหาลูกไม้และหัวมันทุกคำเจ้าองค์พระอินทร์นั้นจึงได้แปลงกายเป็นพราหมณ์ผู้เฒ่าเพื่อที่จะมาทูลขอในภายหลังนั้นพระอินทร์ก็ได้แสดงองค์ให้ทรงทราบและก็ถวายพระนางมัททีคืนให้พระเวสสันดรพระธรรมเทศนากันนี้ได้อู้ถึงปอนที่พระอินทร์ได้ถวายให้กับพระเวสสันดรข้อที่หนึ่งนั้นก็คือทรงได้รับอภัยโทษจากการที่โดนเนรเทศออกจากเมืองไปข้อที่สองได้สามารถที่จะช่วยคนที่โดนโทษประหารได้ข้อสามไฟฟ้าประชาชนนี้ได้เป็นที่พึ่งพาเปิ้นได้ข้อสี่มั่นคงในพระมเหสีอย่าลุ่มหลงในแม่หญิงคนอื่นข้อที่ห้าได้สืบสันติวงศ์ข้อที่หกมีของบริจาคทานบ่หมดบ่เสี่ยงข้อเจ็ดมีอาหารทิพย์พอเพียงทุกลุ่งเจ้าข้อแปดได้สำเร็จเป็นพระโพธิญาณธรรมเทศนากันนี้เป็นธรรมผูกปีเปิ้งก็คือปีเล่าหรือว่าปีละกามีทั้งหมด43ภกถาเปิ้นว่าอานิสงส์สำหรับคนที่บูชาธรรมและฟังธรรมเทศนาผูกทุกวันนี้ก็จะเจริญด้วยลาภยศพร้อมด้วยจตุรพิธพรตั้ง4ประการคือมีอายุวันนะสุขะพละตลอดกาลขอบัดนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้อดใจก้อยฟังไปน้อสุนันตุโหนโตฟังลาฟังลาสัตตาตังลาตังเด็กหญิงใจหลวงหลายใหญ่น้อยแปลงใจนิ่มเรียบร้อยแล้วก้อยนิ่งได้ฟัง
ปางเมื่อพระสิทธาตได้นิลาจากวังลังก็บ่มีใจหวั่นไหวไฟกับตั้งปิมปานอนนึและบุตรลูกเต้าราชเต็มองค์เต้ามาลาลาไว้ตั้งฝูงนางใจและนาฏสโนกลมมาวังใน60,000 ห้องตั้งมาโหลีลมปาดก้องกองเครื่องโดนตีมงพระไทยใครปนเสียจากโลกีก็เสด็จถึงอนุมานาทีพระก็มาตัดมุยลีเกตเกลาดวงพระไทยใสบ่เศร้ามุ่งสู่ตั้งดีปั๊มเป่งตุ้งกาลกิริยาได้ถึง6 ปีจึงได้ทลัดเป็นพระมุนีโลกไว้แล้วพระเงาไทยก็เสด็จเที่ยวโพดฝูงโจรมาส่งสารปิมปานาน้องทุกโศกต้องใจโตก็บ่มีความผาลมในพระสิทธาตเจ้าลูกมาเมื่อเจ้าบ่หันพระนอลาจำว่าโอยน้องพระปีไทยมาละน้องไว้บ่ได้เลวจ้านางก็โลตามนาห้องห้ำหายอุ้มหอบเอาละหุ่นราชแล้วลำวอนคลางว่าละหุ่นลูกน้อง
เจ้ายอดบุญโคพระก็มาละวางเสียปังเป่าจ้อยบ่หันแต่แม่ก็ล่างหันแต่ลูกน้อยลูกน้อยอันบ่ฮู้ที่ถ้อยเรื่องกับคนลาหุนลูกน้อยเกิดมาบ่ได้หันหน้าป้อของโตจักไปเรียกร้องเอาคนที่ไหนได้เดและมาเหมือนป้อเจ้าพระป้อนี้ละไปแต่เจ้ายามคอนรุ่งราตรีมาแสนต่ำก้อยความผิดน้อยหนึ่งแม่ก็บ่โศกีโตดแม่เต้าพงทุลีแม่ก็บ่ได้เป็นลากี8 ปอบอกเกยว่าจากกระแทกแดกโตปาดย่อต่อโจทันได้มาอยู่ภาษาทรวมมาสอนร่วมห้องฮักกันแป้งกันการเบื่อหมางจงจังก็บอกเคยได้ฝันเกี่ยวข้องปล่อยว่ามาละปิมปาข้าเจ้านาดน้องตีหักแม่นี่หนอนาเดียวหัวอกแม่นี้เหมือนไฟแสนเปลวสมเสลียวเฮยพระมอนคาจักพอไผ่ไหนคนไหนต่างพระเจ้าฟังยามเมื่อคันนี้ตึงกลางป่าไม้ดงพายเขาเคพาถ้าลงเมืองก็จักได้ตุกยากยากเกิน
นจักมีภายในมาอุปถากพระเจืองจังเหมือนดังน้องนาดปีปามยามเมื่อพญานเกิดในอัตตาจักมีไผ่มาเย้ายาและมารักษาอยู่ไกลมีแต่ดงป่าไม้จักได้เป็นเปื้อนผู้ทอนฝูงสัตว์สิ่งร้ายในพรายสิ่งของจักมาวิ่งวอนลองลั่นสนั่นกองจักมีภายในไปเป็นเปื้อนป้องกลางแห่งห้องอารยามปิมปานานน้องพิลาภให้วอนหาปูนเวทนาปิมปาบ่ใจน้อยอุ้มหอบเอาระหุนลูกน้อยแล้วก้อยบ้านเต้ากาบินละพับติหันก็ปอโศกมองเงาพระสลีปิมเป่านิสีจากห้องไปพระนวลน้อมที่ฝั่งแม่น้ำอาโนมาการได้เป็นพานแล้วถึงอาลาหันตาขอโพดเอาปัจจาสัตตาโลกลาขอปิกมาเอาละหุนกำพาปิมปาน้องนี่บวชปาลุนวันนั้นแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสั
สัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตสุอัญญมัญญังสัมโมตานิยังกะทังกะเทนเตสุลำดับธรรมันเตสนามเถิงตึงตันยังสักบันกันทวนสิมอันลำเลิศอันพาเสดด้วยตาณปาลมีในเมื่อขันติญากาสันละสีทั้งสององค์อันยังพงเจียนจาสาตุการจมจืนตานซึ่งกันไปมาดังอันในกาลยามนั้นนามพญาอินตาตนวิเศษรู้แจ้งเหตุหอละไทยว่าวันนี้โสดเต้าผู้สร้างโปติสมปานเต้าพรหมินเวสันตละลาดหือสองน้อยนาดเป็นตานแผ่นดินด้านไหววันล่องสานนันกองถึงพรหมมีตานีในกาลบัดนี้ยังมีใจผู้หนึ่งมีเจือจาดถอยจ้าเข้าไปสู่นลาภเวสันดรแล้วขอเอานางแก้วลาจามาทีผู้ประกอบด้วยอิทธิลักษณะงามแง่มีวันปฏิบัติต่อผัวตนจังละหนอตาสะปุนอยู่ในแก้วกูดงเขียวแต่คนเดียวในป่ากันว่านายนางนอลามาทีแล้วจากดากาศแก้วนี้ไปจากพระจอมใจเวสันตละลาดลาจามจังมีภัยมาอุปันถากด้วยลูกไม่มากหัวมันกวนกูคนสวรรค์ลงสู่จากฟ้ากายกับเป็ดเป็นพรามเข้าสู่อารามพระละสีเลิศแล้วขอเอานางแก้วลาจามัททียังยอดป่าละมีอันผาดนามเอาแล้วกูบ่ฮือนางแก้วนงคานฮือเป็นสาทานแก่ผู้ใดแล้วก็จะคืนนางห่อใจน้อยนาดแก่พระเวสสันตละลาดละศีลแล้วจากรีบหนีคืนสู่ในที่อยู่เมืองสวรรค์และนาพญาอินตาลำเปิงสันนีแล้วจึงลงมาสู่ในแก้วกูอารามในกาลายามนั้นลัสมีพระสุริยาลังสีเลื่องหลอดวงกฏยอดเขาอยู่คันทรวันนั้นแลตามทางประกาศเซนโตสัทธาหาตาโตลันติยาในกาลายามนั้นวิวาสเนสุญาสาสุขมะนังปันติสักโกพระมะเนนาวันเนนาปะโปมเนสังอาทิสาธาภิกขเวดุลาภิกขุตังหลายเมื่อเสียงไรที่คืนนั้นลงสายฟ้าปุ่งขึ้นมาพระโสลิยาพายผ่านขึ้นเรื่องเรือพื้นดินบนพญาอินตนวิเศษกายกับเป็ดเป็นพรามเข้า
สู่ศาลางามแห่งเจ้ายืนอยู่สองหน้าผากฏหันแก่สองจอมทันแก่นไทยเข้ามาไกลเมื่อปาธรรมยามกันอินตาสังกะพรามยืนอยู่แล้วสองนางนอแก้วตั้งสองเฮาจักปองคอเอานางงามเปื้อนป้องเหมือนดังแห่งห้องจูจากาพามเต้ากำงามว่ากันจิโนโพโตอันให้ซึ่งพละศีลความสัสดีมีบ่ขาดแก่พระบาทนาสีอันจะลือสภาวะหาตุกเวตนาบ่ใดยังมีแก่เต้าไทยอันจะลือเจ้ายังเลี้ยงชีวิตตนด้วยอันขุดหัวมันและลูกไม่ก็หากได้ปอสันอันจะลือเหลือบและยุงบินยะใหญ่ยังบ่มาไต่ต้มตนสันไปสนหยาบจ้าคือจ้างแลดลาเสือมีตังลาจ้าสีและเสือคงโหดบ่มากะตำโตดแก่เจ้าอันอยู่เฝ้าภาวนาอันจะลือเอวังบุตเตสุในเมื่ออินตามสักกะพรามเก่าดังอันเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าจักบอกเล่าเจียนจามกับอินตาสังกะพรามพระจิงเก่ากำงามว่ากุศลันเจมวันโนพรหมเมอะโทพรหมเมอะนามายังอะโทดังนี้ดูลาพรามเรามาอยู่อารามป่าเศร้าสุขมากบ่ได้ลำบากด้วยโลกามอันเฮามาเลี้ยงตนในป่าด้วยอันลาแสวงหายังมูลพลามีมากหัวมันหัวจากก็หากปอสันสัตว์ดงตันใหญ่น้อยเขาบ่มาต่อยตอมตนงูสิงสนในป่าเขาบ่มาล่าคบกินสัตว์บนดินในป่าเขาบ่มาล่าลาวีด้วยไม้ทีเล่าไฟเอื้อหมูนกเนื้อจึงบ่เบียนเฮาและพามให้พระมหาสัจเจ้าสำแดงกาญิกาตุกบ่มีแล้วตนนอแก้วจากสำแดงเจตสิกกาตุกดูลาพรามเรามาอยู่ป่าไม้จากนับใด7 เดือนนี่เสียเลือนมาสู่ตุกอันนี้ยังหลายกว่าตุกตั้งหลายและในกาลวันวานนี้ใสก็ได้หันพรามผู้หนึ่งแล้วบัดนี้สัมมาหันแขกแก้วเฮาทวนสองมีผิวละอองผ่องแผ้วงามเงื่อนแก้วรัตนะมือหัตถาถือมาด้วยไม้เต้างามแต่เล่าโสภาเจนแล้วตีนูดุกานีปิญาลานีพระมหาสัจเจ้าก็นำเอายังลูกไม้ตั้งหลายมายังย้ายส่องหน้าแห่งอินตาเจ้าฟ้าสักกะพรามแล้วก็จากกำงามอ่อนอ้อยเป็นบาทถอยเจิญพามว่าพระเมดุลาตันพรามจุงกินตามใจอย่าเลือกกิ้วตั้งเปลือกก็หากเป็นยาน้ำอันนี้
นาก็มาเย็นสายจะจิ้วอันนางมาที่หากไปตักติ้วแต่ตามาพระมหาสัจเจ้าจากกรรมสักพามเต้านั้นแล้วตนนอกแก้วจึงทำเหตุอันมาว่าอาตาตะวังวันเนนาเกนาวาปนาเหตุนาวาดุลาตันพรามตันอาสาไลซึ่งกุลอันใดเป็นเหตุจึงแสวงเตดเตียวมาถึงศาลาเฮาอยู่แล้วเข้ามาสู่ดีงามอันเฮาถามตั้นจุงกล่าวฮือหูข่าวอันมานี่เติมอันตาสักโกเมื่อนั้นสักพรามจักบอกอาการตามที่ตนมาสู่พระมหาสัจเจ้าสักพามเท่าจึงกล่าวว่ายะถาวาลีวะโหปุโลสาปกาลังนาคิยติดังนี้ข้าแด่พระบาทข้าน้อยนาจากอุปมายังสายสตาแห่งพระมหาราชเจ้าอันลือตัวเต้าทรณีเป็นดังน้ำนาที5 เส้นไหลละเล่นลงมาแม่หนึ่งชื่อว่ากงกาเย้ายานกว้างกว่าตาตั้งหลายมึงก่อนภายเต้นแอนจ้างน้ำแล่นจมฟองป่าเนืองนองเคล้าคืนแล่นเต้นตื่นตีหางแม่หนึ่งชื่อว่ายมมุนามวางสะสวยไหลลุกแต่ตาตั้งอนุมาฝูงปูป่าเนืองแน่นจักเคแล่นพระพลอยนาคน้ำลอยวางบิ่งป่าฝ่าจิงเป้าตามน้ำใสงามเลิศแล้วเหมือนดังแก้วประพามแม่หนึ่งชื่อว่าอาจิลวดีงามฟองฟังฝูงป่าหลังไหลตามตัวเติบงามตุ้มตัวน้อยหนุ่มจมเจยตัวใหญ่เลยแฝงฟังเสด็จหลังตามฟองแม่หนึ่งชื่อสาลาผู้น้องไหลหลากน้ำฝางหากหอมกันไหลพายพันกุ้งฟังสาลาผู้พร้อมพลังป่าดุกป่าขังไว้ออกวังเป็นเส้นป่าสะเด็ดเต้นไปมาฝูงปูป่ามีต่างแดงดำด่างเลือลายขาวเขียวลายวิเศษป่าตุกเตศภาษาสัตว์นานาหลายสิ่งแม่หนึ่งชื่อมหิวิ่งวัดวังปูผาพังกิ่งเกลือนไม้ไหลเลื่อนลงโดยปูป่าหอยกุ้งนิวลาสอดสิวจมฟองต่างเนืองนองจมจื่นปีติตื่นเย็นใจอันว่าแม่น้ำเย็นใสตั้งหามไหลบ่ขาดก้อยสุดตีสะน้ำมีหลายหลากพันป่าหากหลายลำหากอาสาไหลน้ำงามตากว้างเป็นตีอยู่สร้างและดื่มกินน้ำก็ไหลลิ้นละลาดบ่พอแห้ง
ขาดสักยามมีนางนอเนากัญญาตุกเวทล้อมให้อ้อมเป็นบริวารเต้าหันโปติญาณเวสันตละลาดสร้างสมปานอาจเป็นละศีลสมควรดีเปิงแล้วจิงกาดแก้วมาสู่ในที่อยู่เมืองคนแล้วก็เป็นคนเป็นคนเท่าขอเอานางนอนเอามาทีกันได้นางสมสลีดังนั้นแล้วเต้าตนแก้วอินตามก็เอาคืนฮือพญาเป็นดังเก่าแล้วเต้าก็ถวายปนส่วนอันว่าพญาอินตาเจ้าฟ้ากันว่าฮือกำสอนแก่พระนลาเวสันดรด้วยปอน8 ภาการเต้านั้นแล้วตนแก้วก็เสด็จขึ้นสู่ภาษาตีนั่งแก้วเวใจโยนอันเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแหละนะอิติบุตตาภกาลีนาก็มีด้วยภาการดังกล่าวมานี้แหละนะสักกะปะปังเนธิตังขีญาสังวันนาวิเศษจาหงเหสักกะบาลอันผ่านดำผ่าดาด้วยกาถาว่าได้43 ภากาถาก็บังกรมสมเลสเดชสาธุสาธุสาธุพี่น้องสาธุชนทุกท่านได้สดับพระธรรมเทศนาในกันที่10ชื่อว่าสักกบันอันประกอบไปด้วยพระคาถา43 พระคาถานะครับ ซึ่งเทศโดยพระเอกบดินทร์อติพัทโทวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับลำดับต่อไปอาจจะได้ขอเชิญท่านเจ้าภาพในกันที่11ในกันที่10ในวันนี้นะครับท่านเจ้าภาพในกันที่10ครับเดี๋ยวสักคำนะครับขอรายชื่อท่านเจ้าภาพจะได้มาเชิญประกาศเชิญท่านได้ไปถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับในกันที่10นี้ท่านเจ้าภาพรักก็คือนางสาวประภัสราเหมหงส์นะครับเด็กสิชาบรรจงทัศน์และคุณสิทธิกรเกตประกอบพร้อมกับโดยคณะครูนักเรียนชั้นม5/4 ม6/1ครับขอเชิญท่านเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่องค์แสดงพระธรรมเทศนาในกันที่10นี้นะครับกับขณะนี้ท่านเจ้าภาพก็กำลังถวายจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศในกันที่10นี่นะครับก็ขอพี่น้องศรัทธาสาธุชนที่อยู่ในพระวิหารแห่งนี้แล้วก็พี่น้องสาธุชนที่อยู่ต่างบ้านที่รับฟังจากคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมและก็คลื่นวัดฝ่ายหินนะครับได้อนุโมทนาบุญด้วยกันและลำดับต่อไป
ท่านจะได้ฮือพรแก่หมู่เฮาทั้งหลายขอกราบนิมนต์ครับขอเชิญทุกท่านรับพรพร้อมกันครับยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังโหนตุสัมปติชามิดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสรีสุภมังกระคาถาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้นาใหม่มีคณะศรัทธาสมณะศรัทธาพร้อมด้วยมูลหลาศรัทธาที่ได้เอ่ยนามมาแล้วก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมยังธรรมเทศนากันหนึ่งเป็นธรรมมหาจารย์ชื่อว่าสักกบันซึ่งประกอบไปด้วย43ภาคาถาซึ่งก็ได้สำเร็จบรมวลไปแล้วบัดนี้นาตันตั้งหลายก็ขออุทิศนาบุญกุศลนี่นาเพื่อเจ้าอุทิศไปเฮือยังเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นว่าเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่7 เจ็ดขคูณเป็น9 9 เจ็ดขคูณเป็นแดนแสนเจ็ดขคูณเป็นขนาดติปัฏฐมูลหลาศรัทธาได้ประมาทประมาทได้บุบได้ตีได้ยีได้ย่ำด้วยเจตนาก็ดีบ่เจตนาก็ดีขอจงได้มาปัตตาอนุโมทนาสาธุการรับเอาบุญกินบุญทานติมูลหลาศรัทธาได้น้อมอุทิศเฮือนี้แล้วขอให้จงได้หายเป็นวิปโขอโหสิกรรมอย่าให้ได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่กาอันจักหามหนทางขึ้นสู่เมืองฟ้ามหานิรปานและยังบ่เต่าแต่นั่นมูลหลาศรัทธาจักหวังไปเป็นภรวะปัจจัยไปนาให้ได้ถึงเมืองฟ้าโขงสวรรค์ภรวะผลบุญตันหันต่อหน้าคือสมบัติอันมีในเมืองคนและเมืองฟ้าแม่นว่าบุญสมปานของมูลหลาศรัทธายังบอกแก่กาเตือยังได้ต้องเตียวไตลุ่มฟ้าโลกีนี้ขอให้จงได้มีกายอินทรีย์งามผิวผ่องพ้นจากห้องเหล่าพยาอาปาทาหลายยิ่งพยาธิมักสิ่งหลายประการขออย่าได้มาปานแวดเข้าให้อยู่เตียงเต้าโภคาปริโภคะคือจุเย็นเป็นเครื่องเกิดกับตนจงได้เป็นญาณอุดมมงคลติดตามตนตัวมูลหลาศรัทธาไปจุตนจุหนจุแห่งนั่นจงจักมีแต่งแต่ดีลีนาบุญนี่นามูลหลักศรัทธาได้ข้อเก่งมาให้เป็นตานจงได้มารวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะจงได้มากำจัดปัดเป่ากิเลสมารซาตานบันดาลเอาแต่ความสุขสงบมาสู่จิตสู่ใจสู่สถานที่อยู่ที่อาศัยเพื่อได้ห่างไกลจากกังวลอันตรายตั้งหลายตั้งปวงเพื่อได้พ้นเสียยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรตั้งหลายตั้งปวงจงได้สลีลาดกาดกาออกจากตนจากตัวออกจากขอบจากครัวของมูลหลาศรัทธาให้นำมายังจกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามนั้นจงจักมีแต่งแต่ดิลีมันว่าตันตั้งหลายจักปาถนาเอาสิ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วใส่ขอเดชะปารมีในการสร้างกุศลคุณงามความดีนี้จงได้กำจูอุดหนุนให้ได้สมความมุ่งหมายปรารถนาไปทุกสิ่งทุกประการสมดังพุทธกถาบรีของสรีสัพพโญสมาสัมพุทธเจ้าว่าสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอโลคยาปรมาราภาสันตุทีปรมังทนังวิสาสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังสาธุกับพี่น้องท่านสาธุชนทุกท่านที่กำลังรับฟังการถ่ายทอดการเทศมหาชาติตั้งธรรมหลวงโดยคณะครูนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารในขณะนี้นะครับตั้งคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ FM 96เมกะเฮิรตซ์นะครับโดยเมตตาบารมีธรรมของพระ
เดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพและคลื่นวัดฝ่ายหิน FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์โดยได้รับความเมตตาจากท่านดร.พระครูปริยัตยานุศาสตร์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองท่านพระครูวิสุรัตน์วัดผู้อำนวยการคลื่นวัดฝ่ายหินเชียงใหม่นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เมตตาในการถ่ายทอดการเทศธรรมมหาชาติหรือการตั้งธรรมหลวงของคณะครูนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาในวันนี้นะครับพระธรรมเทศนากันที่10ที่ทุกท่านพี่น้องสาธุชนทุกท่านได้สดับตรับฟังไปนั้นชื่อว่ากันสักกบันมีคาถาทั้งหมด43คาถานะครับสำหรับท่านที่เกิดปีรากาซึ่งแสดงธรรมโดยพระเอกบดินทร์อติพัทโทวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโดยคณะท่านเจ้าภาพซึ่งมีนางสาวประภัสราเหมหงส์เด็กหญิงสสิชาบรรจงทัศน์และคุณสิทธิกรเกตประกอบนอกจากนั้นก็มีคณะครูนักเรียนชั้นม5/4 ม6/1ซึ่งมีท่านอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรอาจารย์มณีรัตน์ล่าก้อนและอาจารย์สิริธรได้นำคณะนักเรียนชั้นม5/4และชั้นม6/1ขึ้นมาเป็นเจ้าภาพร่วมสดับพระธรรมเทศนานะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับที่สดับตรับฟังในพระวิหารวัดพระสิงห์แห่งนี้และก็รับฟังจากทางบ้านนะครับอยู่ที่บ้านบัดนี้การเทศธรรมมหาชาตินั้นได้ดำเนินมาถึงกันที่10แล้วนะครับก็ยังเหลือแถม3กันด้วยกันก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านที่อยู่ในพระวิหารวัดพระสิงห์แห่งนี้ตลอดจนท่านผู้ฟังที่อยู่ต่างบ้านก็ได้ช่วยกันสดับตรับฟังนะครับเพื่อเกิดอานิสงส์ของการฟังธรรมเทศน์มหาชาติในฤดูกาลนี้คือจบสุดซอยถึงกันที่13นะครับบัดนี้นะครับกันที่11นะครับ